ประเดี๋ยวไปอุดหนุนตามพ่อค้าแม่ขายด้วยเนอะมีแผ่วทองคำพวกนั้นมาขายนะเนาะเล็ดใส่แกนแหวนใส่ก้อยสร้อยสังวานพระเลี่ยมทองมีฮั่นหมดอ่ะ แต่มันเลี้ยนของแท้เนอะงามเนอะดีบอดีหลงนะเหมือนของจริงเลยนะรับรองไม่ด่างไม่ดำแต่ว่าจำนำไม่ได้ไปชมอะไรไปเสื้อข่าวพี่นานเมืองมาพี่นานเมืองตาใจตาขายไล่ล่องการแม่นไข่หมานเนาะขอบคุณพี่น้องศรัทธาที่อุดหนุนในด้านจันท่านสาธิตนะที่เพิ่นประกาศเป็นเจ้าภาพเพราะว่าจะเป็นโฮงตานกาเนี่ยโฮงตานหลากหลายแล้วก็เพราะจะเจ้าภาพต่างๆเนาะด้วยความอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันก็มาขึ้นมาหันตั้งแต่หู้จักกับท่านอาจารย์ท่านพระอาจารย์สาธิตนี่ท่านมีความทุ่มเทนะในการอบรมกรรมสั่งการนี้เพิ่นไปมุดนะสดามีความมันเจริญพรมันเจ้าล่ะมันนอนไปเนาะนอนไปเดี๋ยวตัวลุงก็จะมานอนเหมือนกันนะพอดีว่ามันติดงานที่เมืองลีนะที่วัดเมืองลีก็งานครูบามไปก็ได้แต่เหมาะนะทีแรกจะมาตัวท่านมหานั่นนะแต่ว่าติดงานกฐินที่เมืองลีก็เลยมาวันนี้มาตัวท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมวันพรุ่งนี้ก็จะไปดอยสะเก็ดแต่เหมาะนะที่ตุลุงแดงวัดแม่ห้องไคร้เอาเลิกนั่นเอาเข้าไปเอารถเหลืองมาบุกเดียวเต็มลำรถพี่น้องดังใดอย่านี่เจนเนอกินข้าวน้ำข้าวไงกันแล้วกาข้าวต้มมีอยู่นึกองทัพนั้นเดินด้วยท้องนะญาติโยมหรือว่าศรัทธาญาติโยมจะมาทำเป็นเนาะมาไปจะร่วมบริจาคให้หอมก็ดีนะทานกฐินหรือว่าจะได้ทำบุญทานตั้งที่ดินไว้ให้กับวัดกำวาโยมสุภาวรนะฮะบุญเลืองอุทิศบุญกุศลถวายทานไว้ภายภาคหน้าเป็นยอดปัจจัยจำนวนแบบ100 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาแล้วก็คุณโยมสมนึกมุตตูนะร่วมทำบุญถวายทานจำนวนแบบ100 บาทบทต้นนั้นฮะญาติโยมทั้งหลายมีเพิ่มเติมก็คุณเยาวลักษณ์อุดสมนะอันนี้ก็ร่วมทานที่ดินจำนวนแบบ200จดไปป่ะจดชื่อไปก่อนจดชื่อที่อาจารย์พระครูจดชื่อที่พระครูร่วมกินร่วมทานเอาเท่าใดก็ได้นะโยมนะบอกได้ว่ากันประกาศที่นี่ได้ยินแบบบ้านเฮาพูดอีแม่อุ้ยกดทานเฮ้ยได้ยินตู้ลุงประกาศอยู่นี่นะจากนั้นก็เชิญได้เนาะทานไว้ไปปากหน้าทานไปหาทางญาติกาตู้ลุงก็ใส่ซองมาเรียบร้อยเลยมอบให้กับคุณโยมนางสาวพนิตามอบเพื่อนประธานที่ประธานเรียบร้อยนะแล้วมีเพิ่มเติมแถมคุณพ่อศรีทองดีมาสร้างคุณงามความดีซื้อที่ดินไว้กับวัดอีก100 บาทจ้ะสาธุอนุโมทนามาณโอกาสที่นี้โดยท่านมหาพร้อมแล้วเดี๋ยวนิมนต์นะครับเด้อตอนนี้เสียงออกจากวิทยุไปแล้วหลายจังหวัดตุลุงก็จันข้าวต้มตะกี้ก็แม่จันเอาซาลาเปา2 แกน รับข้าวต้มได้จ้ะนะญาติโยมทั้งหลายวันนี้ท่านมหาเพื่อจะไปฉันข้าวต้มก่อนเดี๋ยวจะมาที่นี่เดี๋ยวจะมาสลับซับเปลี่ยนกันเดี๋ยวอาจารย์สาธิตถ้ามีอย่างก็มาเพิ่มเติมได้นึอันนี้เป็นแม่งานใหญ่ เป็นเจ้าของงานโดยนะฮะอาจารย์สาธิตธีรปัญโยสถาบันธรรมาภิวัตรศพเตินตำบลศพป้านอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางเดี๋ยวไปจะไปผ่อนรถใหญ่นะโยมนะรถดำใหญ่อ่ะ วิ่งตามถนนไม่ได้แต่พออยู่ในปุ้นนะอยู่ในบ่อพุ่นพี่น้องศรัทธาที่ญาติโยมที่ร่วมทำบุญไปแล้วก็ดีขออนุโมทนาได้แม่เนอขออัญเชิญอย่างเทพปัทไทยตังมเหสขาเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราชเวสสุวรรณครุฑหนักน้ำปรมัยไอสวนตลอดถึงนางนาถไทยธรณีสลีกุตตะอามาตย์ต
นจำบุญตนจำบาปตนจิตจำน้ำหยาดหมายตาลเจิญมาปัตตามาโมทนาใหม่ฮับเอาส่วนบุญกุศลที่ปอดที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติที่โยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้นะฮะแล้วก็นำเอาข่าวสารบุญข่าวสารกุศลอันนี้ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ไปกับดาวมัตตวานตนเป็นใหญ่อยู่ในสวงสวรรค์แห่งห้องก็ให้พญาอินตาตั้นไทยจุมาจดเอาลายมาหมายเอาชื่อของญาติของโยมสาธุชนทั้งหลายขึ้นไปไว้ในสุวรรณปปตหลับเงินหลับคำสนามจำจือไว้ตกน้ำอย่าได้ไหลไฟลามอย่าได้ไหม้เด้อเอาละมีเพิ่มเติมเนอะมหารัตนอุบาสิกาแก้วแม่จันเรือนใสนะแม่จันเรือนใสพร้อมด้วยลูกหลานทุกคนนึเวียงตาการเวียงตาการอีแม่ก็ห่วมตำบลตาลแถมตามที่ดินแถม200 บาทเด้อสาธุสาธุเนาะตานไว้ไผ่ภาคหน้าเนาะตะกี้ก็มาด้วยกันนะเนาะรถขบวนเดียวกันคุณแม่เดือนเพ็ญคุณแม่เดือนเพ็ญทิมหว่างมาจากหนองห้าน้ำบ่อหลวงอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่อีแม่เดือนเพ็ญนี้ก็มาด้วยกันแล้วก็ตานอุทิศบุญกุศลไปหาวสันต์ทิมหว่างแถม200 บาทเด้ออีแม่เด้อก็ขอหน้าบุญกุศลอันนี้จุนได้ไปฮอดไปเติงตันกันว่าไปฮอดเมื่อเจ้าขอเป็นข้าวงายเนาะไปฮอดเมื่อควายขอกับกายเป็นข้าวตอนแม้นว่าไปจุดจอรอดเติงยามตอนขอกับกายเป็นแก้วเป็นแสงนะไปฮอดยามแรงขอกับกายเป็นแผ่นเสื้อแผ่นผ้าไปฮอดเมื่อล่าขอเป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์ผ่าดนสิบประการเมื่อตนตัวเขาเจ้าทั้งหลายได้กินได้บริโภคผลเสกจากที่ยากร่างเสกจากที่ทุกข์ได้เสวยความสุขในสัมปรายภพนั้นจุงจักมีด้วยเถิดมาให้แม่มาจดชื่อก่อน จดชื่อก่อนขึ้นเส้นก่อนเนาะขึ้นเส้นไว้ในสุวรรณปปตหลับเงินหลับคำคุณธนพงศ์คุณธนพงศ์คมจริงเนี่ยพร้อมด้วยครอบครัวจากแม่จางนี่นะถวายทานที่ดินจำนวนแด่ม100 บาทเนอะคุณแม่นำทองดีสร้างคุณงามความดีทานที่ดินแด่มจำนวน100 บาทเนอะคุณพ่อศรีทองดีก็ห่วงตำบลทานที่ดินจำนวนแด่ม100 บาทนะฮะอันนี้ก็ขออนุโมทนาเนาะกับสายทานน้ำจิตน้ำใจโยมพี่จะจดเองได้ก่อนจดได้ก่อนจดเลยถ้าจดบ่ได้ก็ติ๊กลายมือ จดได้จดชื่อบ้านเลยเนอะจะได้หัวพิกัดบ้านใดโอ้พี่น้องรถเหลืองก็มานะเชิญดังนี้นะเจ้าดื้อวันนี้นี่ประมาณเวลาบ่ายโมงเขาจะแห่องค์กฐินเหมือนปีแล้วเป็นดีม่วนดีงานเนาะโดยตานะปรมีบุญจะเกิดขึ้นได้เมื่อเอาเงื่อตาลบัตรตาลเฟืองตาลสลึงได้เจาะใส่เก้าได้เจาะใส่จดได้โมทนาเนอะบุตรพาจะปุยมะนาวเนอะปูจาอันสัตตังที่อันเปิ้นห่อหุ้มเปิ้นแต่งงามเนอะพาจะปูจาชุดต้นใดหมดเนี่ยเอามาตั้งไว้นี่หรอจะปุยมะนาวนะบุตรโปรยทานเนาะมาปูจาได้ เอาเต้าตื่นได้แม่ว่าตะกี้แฮปปี้เบิร์ธเดย์ไผ่พี่น้องปาตานเนาะพี่น้องปาตานมาตาเนี่ยเดี๋ยวเจ้านะแฮปปี้เบิร์ธเดย์ตุลุงเอาปักยอดแล้วเนอะขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงหน้าแดงแสงกินข้าวลำกินน้ำลุงเนอะมีแม่พุทธวงอาย วงอ้ายตกไม่ถูกแวะ วงอ้ายเนอะขอแก้ไขคำร่วมทำบุญตามที่ดินแด่ม40 บาทแม่ต้นนี่นะวงอ้ายโอ้อันทางลูกนี่มีไม่โถนอ่ะอันนี้ศพปาดได้เป็นน้องศพปาดร่วมทำบุญตามที่ดินแด่ม40 บาทน้องเปเล่ก่อลวดนี่นะก่อลวดก่อลวกเนาะก่อลวกเนาะตามที่ดินแด่ม50 บาทของน้องเปเล่มีสติปัญญาเฮียนหนังสือเก่งๆนั่นละนึกเป็นเจ้าคนนายคนนะได้เป็นเจ้าคนนายคน
จินดาแก้วสายจากวินด้าร่วมทำบุญจำนวนแถม100 บาทเด้อแล้วก็แม่เลียมชะอุ่นพี่น้องศพเถินตามที่ดินจำนวนแถม50 บาทเนาะสาธุอนุโมทนาขอบุญกุศลตั้งมวลรอท่าเมื่อหมดเวลาชีวิตขออธิษฐานเป็นต่างสายติดยามเมื่อดับจีนันไปบนฮะอะไรอย่างอ่ะเพิ่งซื้อเหรียญอะไรอย่างอ๋อเพิ่งซื้อเหรียญเปิดทานเนาะอันถุงเท่าใดนี่200ตัวถุง100อ๋อเหรียญโปรยทานนี่โยมนะคุณเยาวลักษณ์กุศลนี่นามสกุลนี้บ้านเฮาพุ่นก็มีนะตั้งหนองพระขาวพุ่นเปิ้นอันเปิ้นซื้อโปรยทานเป็นตัน200 บาทก็คือถุงละ100เนาะปะเนาะก็จะมาซื้อปูจานแล้วก็เอาผุยบะนาวดูจุดละ100 บาทก็เจริญพรได้เนอะมาทางนี้นะไปจะปูจาได้นะโยมเนอะเจริญพรจ้ะโอ้มาแล้วสายบุญมาจดชื่อก่อนครึ่งเส้นก่อนอันนี้กรรมการเข้ามาหอมไว้มาจดที่พ้นนานไว้หอมกฐินมาหอมกฐินและที่ดินอันเดียวกันนะเนาะได้กฐินจะมาซื้อที่ดินนี่ของปลดหนี้นี่รุ่นปลดหนี้เนอะปลดหนี้ปลดสินเขาเป็นหนี้เป็นสินมันบ่ามัวนี่แม่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ว่าอินาตันนังทุกขังโลเกการกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลกแต่กะมันเคยเป็นหนี้นะตุลุงก็เคยเป็นหนี้นะเคยเป็นหนี้การปวดตู้การม้วนอกม้วนใจนะทุบแข้งทุบขาโน่กระหันเจ้าหนี้ปุ๊บเนี่ยปวดรู้หน้าปวดตัวเยอะมาแม่มาจดชื่อก่อนด้วยตามนะปรมีเต้าใดก็ได้เด้อแม่ก็จดเอาลายใหม่เอานามช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเฮาให้จันโดงไปถึงชั่วลูกชั่วหลานเนาะญาติโยมไปหันที่ว่าเปิ้นอู้กันนะเนาะที่ว่าโอ้ทุกเจ้ายังแข่งรถใดเองนะทุกเจ้าจะไปแอวครับแอวเบียร์ไปจะลองกระถินนี่นะห้องเพลงในครับในมาอันนั้นจะไปเชื่อนะโยมนะมันข่าวปลอมนะอันนั้นเปิ้นตัดต่อนึกบ่ใช่ของจริงนะเพื่อจะทำลายเฮาฉะนั้นต้องฟังหูไว้หูพ่อประเด็นนี้เทคโนโลยีมันมีหมดมันตัดต่อได้เนอะฟังหูไว้หูโยมนะมีเพิ่มเติมทวินพงพัดวงกันเนี่ยทวินพัดวงพัดวงเนาะพงวังนะวงวังโอ้โหจบป .4 ทุลุงวงวังซื้อที่ดินแถม100 บาทเนอะแล้วก็มีแม่จำเนียนเสามาอย่างนี้ฮะเสริมกินนี่อีแม่กระตันกระถินด้วยกันแถม150 บาทเนาะเพราะว่าเพิ่นเขียนมาเองซะท่าต้นจ้างเจไดเพิ่นเขียนมาทุลุงก็ตาบ่ค่อยดีนะเวลาเพิ่นแม่แก้วแม่ชื่ออย่างแม่แก้วลุกกรรมการก็หูบ่ค่อยดีเนาะเอาสระอุออกเอาสระอุข้อใส่ทุลุงก็ประกาศต่อไปมามีแม่แก้วลึกแม่แก้วลึกมาตบโต๊ะเลยประท้วงนะอีแม่จะแก้วลึกนะแก้วลุกนะพี่น้องศพปาดเนอแม่อัมพรวิรัตเกษมการที่ดินจำนวนแบบ100 บาทเจ้าสาธุอนุโมทนาเอาปักยอดเข้าไปดูตะกี้เริ่มแล้วแต่บ้านป่าตานนะพี่น้องป่าตานมาตานแฮปปี้เบิร์ธเดย์ตุลุงเอาปักยอดพอเดี๋ยวนี้ปุ๊กสุนบุญเจ้าหมูมาแล้วถ้าไอ้แม่จะเล่ก่อถอดเอาก็ได้นะสดาเอาปักให้มันอัตมบนก่อนเนาะให้มันหลามโดยมาเด้อญาติโยมที่ห่วมทำบุญไปแล้วก็ดีขออนุโมทนาขอให้ท่านผลทุกสนุกสุขแสนสมบัติเมืองแมนเขตแคว้นแห่งห้องคุณแก้วทั้ง3ทิศตามปกป้องสมดังกำปอน4ครบพี่น้องโมเฮาจงได้ปราบพบประสบสิ่งอันอำไพ
ขอให้มีอายุยืนยาวเข่าใสมีผิวพรรณวัยสดใสตัวหน้าพละขันแข็งบ่าแห้งแข็งกล้าสติปัญญาเปลืองวิทย์คือสมพระสงฆ์จำลงดังคิดอย่าวิตขันอันการเงินขอให้มีลาภยศปรากฏสรรเสริญรุ่งเรืองจำเริญรับเงินยิ่งขึ้นนี่แม้นว่าค้าขายโรงเฮือน้ำตื่นก็ขอให้ได้เงินหมื่นอันล้านปั่นเฮ้ยฮือจะเพิ่มเติมมาแฮปปี้เบิร์ธเดย์ปู่จ้าป่วยทานชุดละ100 บาทเอาไปเอาถึง2อัน2ก็200อันนี้เจ้าของแฮปปี้เบิร์ธเดย์เนี่ยเพื่อจะกินเลขกันแล้ว สาธุสาธุเดี๋ยวอันเจ้าของลงเจ้าของป่วยทานมานี่ครับแม่มานี่ครับเพื่อปู่จ้าเนี่ยแม่มานี่ครับก็จะปู่จ้าป่วยทานถุงป่วยทานถุงละ100 บาทจ้ะมันจะปักกาที่คนละทีกะอันเดียวมันบอกคนละที่เจิญเจ้าเนยแม่โอ้มาแล้วกฟผแม่เมาะลำปางบุ๊กเดียวเต็มลำรถทัวร์โอ้อันนี้งามเด็กปัจจุบันจะโปรยทานเนอะถุงละ100 บาทนะก็คือได้เอาไว้นี่ขายของเนาะขายโคอันนี้เป็นทุ่มเต็มที่นะวันนี้วันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์ของโยมจากป่าตาลอำเภอป่าซางครูบาจรจันทรังสีตุปิชาเด้อเสี่ยวเดียวกันพ้นหนุ่มแล้วทุกลุงกันเสี่ยวใจมาแล้วอีแม่เขารถเหลืองมาแล้วเนี่ยมาเพ่แม่เขาได้ของดีแม่น้อยอินยาสีมาแล้วตอนนี้พี่น้องจากลำปางไปลำพูนเนาะคนนี้ก็ลำปางนี่กะดู แม่น้อยอินยาสีนี่เปิ้นเป็นผู้นำบุญเป็นมหารัตนอุบาสิกาแก้วเหมือนกันเด้อเอาหนูน้อยมาตานตุลุงพวกเอาต่ำ เดี๋ยวก่อนหอมก่อนจดชื่อโอ้เนี่ยถุงละ100 บาทเนี่ยโปรยทานนะโยมเด้อถุงแม่สีกุลกะเปิ้นฝากมากะแม่สีกุลเปิ้นฝากมานี่อันนี้จะโปรยทานนะปู่จา100 บาทแม่ตอนที่คนทานเข้าเนาะตอนที่คนทานเข้าเอาละตอนนี้ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยได้มาแล้วนิมนต์นะครับเด้อมีเพิ่มเติมคุณแม่สมพรถ้าคราวน้อยกะถ้าคราวน้อยบริจาคเป็นยอดปัจจัยแถม100 บาทเนาะสาธุเด้ออินยาสีนิมนต์ท่านมหาครับนิมนต์ครับมาแล้วเนอะสลับสับเปลี่ยนกันศรัทธาญาติโยมพี่น้องศรัทธาที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนอะบัดใดมาก็ยกมือสาวามือไหว้ห้าเอาบุญเอากุศลติครูบาอาจารย์และคณะศรัทธาญาติโยมญาติธรรมเราได้ร่วมกันเนาะมาตานพระป่าสามัคคีที่กฐินสามัคคีใบใจพระป่าศรัทธาลืมไปมั้งที่สถาบันธรรมาภิวัตน์เนอะมีสุดมูลศรัทธาประกาศให้แล้วแม่เน็บเลยเน็บเนี่ยบอกแม่จันทิพย์นามสกุลเนี่ยสุริยาใจกะแม่เฮานี่กะที่มานี่ยะแม่จันทิพย์สุริยาใจแล้วก็แม่อาลีแม่พิกุลวงแก้วบ้านแม่ยิ่งอันนี้แม่พัชรีปวงคำพร้อมลูกหลานบ้านแม่ยิ่งศรัทธาแม่สมพรต้าเขาน้อยเสียบปักเลยอีไหมปักกันก็ทยอยกันมานักงานละเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ที่เข้ามาเนาะมาจากตังกพพจากอันนี้ชมรมผู้สูงอายุตำบลสมปาดอันนี้เจ้าภาพเก้านะตุลุงนี่นะอันนี้เปิ่นเป็นแผนกต้อนรับวันนี้ถือว่าเป็นงานของเปิ่นเป็นงานของพี่น้องชมรมผู้สูงอายุตำบลสมปาดของเราซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นโรงเรียนของเปิ่นเดือนหนึ่งมาเรียน2 ครั้งเนาะก็
ท่านอาจารย์พระอาจารย์สาธิตธีระปัญโยได้อุปถัมภ์เรื่องของอาหารการกินตลอดการเรียนตลอดการศึกษาที่เพิ่นได้ห้ำได้เรียนอยู่ที่นี่วันนี้ก็คงจะมีการแสดงแห่งหลายอย่างสำหรับผู้สูงอายุคนเฒ่าคนแก่อีปอยอีแม่สถานที่เพิ่นก็มาช่วยจัดช่วยเตรียมนี่ก็คือผลงานของผู้สูงอายุผ้าป่าเขาก่อนเนาะเพิ่นมีผ้าป่าสามัคคีเป็นเข้าสลากที่ผ่านมาอาจารย์กะว่าสักคนสัก50 คนนี่นะเอาไปเอามาคนมาเป็น200-300สถานนี่ก็คือพลังบุญที่หลั่งไหลเข้ามาที่สถาบันธรรมาภิวัตน์เนอะใครอยากจะร่วมบุญนะกฐินสามัคคีเพื่อจะสมทบทุนซื้อที่ดินถวายไว้ในสถาบันธรรมาภิวัตน์ถวายไว้ในพระพุทธศาสนาแจ้งความประสงค์จำนงหมายให้คณะกรรมการได้โจทย์เอาลายได้หมายเอาชื่อแล้วก็เอามาปักเนาะติดต้นกัลปะพฤกษ์ต้นสตังติดจะเป็นบริวารกฐินเจริญพรโยมแม่มาถึงแล้วเนาะเอาไม้ปอเอาไปเลยเนาะเสาะใบมาแหมเนาะไม่เสียบสตังไม่เสียบสตังแต่เจ้าหยุดช่วยกันพอจิมเนาะคณะกรรมการขยมทุกเจ้ามาทางเพศจิมหรอกลูกหลานขยมเนาะมาพอช่วยมาพอไม่เสียบสตังมาเฮือตีนี่แหมกำเดี๋ยวมันจะสาธุเนอะเอาอนุโมทนาบุญกุศลเนอะอันนี้อันโปรยทานเนอะไปจะมาปูจาโอ้โปรยทานนี่แม่แปลงบทตันเลยว่าอันเนาะคนต้องการนักเนาะแม่เนาะสาธุเนอะน่ะเรียนโปรยทานเนาะเหรียญโปรยทานเนอะสถาญาติโยมลุงน้อมกับอันไอเดชาเนอะท่านนี้ก็มาช่วยเปิดทางเพศจิมเนาะลุงเปิดน้อมกับไอ้น้อมกับอันเดชาเนอะช่วยงานทางบนเพศจิมตั้งครูบาอาจารย์ทยอยกันมานักเนาะขยมติจะใกล้ชิดติจะใจไว้วานตรงนั้นตรงนี้บ่มีไผ่ที่บริเวณกองอำนวยการเนอะขอคนขับรถเนาะครับลุงนอมเนอะมาช่วยพอทางเพศจิมสำหรับลงทานเนอะสถาถ้ามาถึงแล้วดูเนาะติดจองไว้นะติดสถาได้จองไว้แจ้งให้ท่านอาจารย์เรียบร้อยแล้วท่านอาจารย์จะเอากระดาษนะซึ่งเป็นป้ายนะกระดาษป้ายไปติดไว้ให้แล้วเต็นท์หลังนี้เป็นไผ่นะโต๊ะตัวนี้ไผ่อยู่เปิดติแจ้งมาเนาะตีบัดแจ้งมาก็ปันใจหากันเนอะไปพอตีว่าเปิ่นของบางอย่างน้ำเนาะน้ำดื่มกันตีเป็นแพ็คเอาวางตังบนเหตุสักแพ็ค2 แพ็คนอกนั้นก็เอาวางตังลุ่มก็ได้สถาแล้วก็ปันพื้นที่กันบริเวณโต๊ะต่างๆนั่นนะก็ปันพื้นที่กันเอาอย่างตั้งเอาอย่างวางกับข้าวกับปลาอาหารนี่จะเอาไปวางในติดต่ำเอาไปวางตั้งรูปก็อาจจะบ่เปิงเพราะคนเฒ่าคนแก่เปิดมากินข้าวกินปลาเนาะฉะนั้นก็ขอศรัทธานาบุญอีป่ออีแม่เฮาทั้งหลายเอามาอันก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมได้พอเอาเนอะโครงการของท่านจะอยู่ตรงไหนจุดใดแล้วเวลาวางก็พยายามจัดเลี้ยงให้มันทีหน่อยเพื่อเนาะเพื่อคนอื่นที่เป็นมาบ่มีตีวางก็จะได้วางด้วยกันก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ศรัทธานาบุญอีป่อยอีแม่ทั้งหลายได้รับทราบกฐินสามัคคีของเฮาปีนี้นะนำโดยเจ้าภาพเก้าก็คือคุณโยมพนิตราพรหมมินทร์ก็เป็นครอบครัวคลื่นสีขาวมีถิ่นพำนักพักอาศัยอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นญาติธรรมของครอบครัวคลื่นสีขาวที่สถาบันธรรมาภิวัตน์นี่แทบจะรับตาแล้วก็เดินทางมาได้เดินทางมาช่วยท่านอาจารย์ตั้งแต่เริ่มก่อร่างสร้างแปลงตั้งแต่เริ่มต้นหัวตีมา
แปลงกุฏิหลังน้อยที่ท่านอาจารย์ยังใจได้พักพาอาศัยปฏิบัติธรรมอยู่ปัจจุบันนี้คุณโยมพันนิตราและคณะครูบาอาจารย์ก็ได้มาร่วมผ้าป่านำปัจจัยมาถวายเนาะซื้อที่ดินขยายนะทุกครั้งก็จะมาร่วมมีกิจกรรมที่นี่วันครบรอบ10 ปีเนาะสถาบันธรรมาภิวัตน์ที่ผ่านมาโยมน้องเพิ่นก็มาญาติธรรมต่างๆก็มากันตลอดสถาประวัติที่นี้สถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าสถานที่เป็นสถานที่พบปะมาร่วมบุญร่วมกุศลของครอบครัวคลื่นสีขาวของเฮาทำกันมานานเป็น10 ปีแล้วเนาะที่เฮาได้ร่วมโดยช่วยกันในการพัฒนาสถานที่แห่งนี้เพื่อเป็นสถานลันธรรมสำหรับการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมสร้างสมคุณงามความดีของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเจริญพรโยมแม่ปะกันติ๊กเอาอย่างใส่ไต่มาอุ่นตุนโอ้ภาคกฐินเนาะลงชื่อเฮียเขียนชื่อเฮียครับเนี่ยควรจะได้ประกาศเฮือในอีแม็กเนาะจะได้ประกาศประชาสัมพันธ์เฮือเนาะสถานเนาะมาช่วยเปิดพอตั้งเพ่อันอย่างตีอันมันแบบพอต้นสตังถ้าพูดออกมาตั้งเพ่ตั้งหลังท่านมีไปพอต้นสตังตั้งหลังช่วยเปิดปักต้นสตังอยู่แต่นี่พอดีมันมีไผ่เนาะตรงนี้สถานที่เดินทางมาเนี่ยเอามาแหมแล้วเนอะที่ให้หอมมาคุณแม่คำใสเขียวหลานเนาะ100 บาทบ้านซบอย่างกว่าซบเมาะกะแม่จันแดงปันวง50 บาทแม่น้อยอินยาสี100 บาทแม่ศรีกุลตันทุละ100 บาทแม่อัมพรวิรัตเกษม100 บาทอีกป่ะ มูลศรัทธาป่อสีไพรแม่ฉลาดนามสกุลแต้สายเนาะ200 บาทบันสมปาดคุณพ่อแต๋วจันทิพย์100 บาทสมเตินแม่สีนวลวงชมพูบันห้องกอกบ่อแห้ว100 บาทอนุโมทนาบุญเนอแล้วก็มูลศรัทธาแม่สุภาวรบุญเรือง100 บาทคุณสมนึกบุตรี100 บาทแม่พุทธวงอาย40 บาทแม่ตอนวงอ้ายเนาะสมปาด40 บาทน้องเปเล่50 บาทคุณทาวินวงวัง100 บาทแม่จำเนียนเสาอย่างหู้เนอะเสริมกลิ่น150 บาทแม่มาลายมีนัด100 บาทขอรบกวนคนเขียนเฮืออันนี่หน่อยวันเตืออันชื่อเปิ้นอะไรอย่างก็เปิ้นเขาบอกคุ้นกับชื่อเปิ้น ถ้าเขียนวัดไปอ่านวัดบ่ถูกเนอะตอนนี้ครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมที่ฟังรายการทางวิทยุเนาะที่ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นจัดรายการช่วงตี 5ถึง 6 โมงทุกวันนะเกือบจะทุกวันก็เว้นประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์ประมาณนี้เนาะเกือบจะทุกวันที่ศรัทธาญาติโยมได้ติดตามครูบาอาจารย์เปิดจัดรายการตอนนี้ท่านอาจารย์ได้เดินทางมาถึงแล้วเนอะหลายคนอาจจะอยากจะหันว่าโอ้เปิ่นอายุเท่าใดบางพ่องทายในวิทยุบอก80นี่นะมาพอเนาะเสียงเปิ่นโทนเสียงทุ่มนุ่มนวลเสียงเปิ่นกว้างเสียงเปิ่นหลายคนก็ว่าเสียงเปิ่นเท่าอีนะ เปิ่นถ้าจะเท่านักแกถ้าใครพบปะท่านอาจารย์เนาะเปิ่นอยู่ที่ศาลาตั้งหลังนี่เนาะไปไหวไปสาพบปะเปิ่นใดเนาะศรัทธาญาติโยมพี่น้องตั้งแม่เมาะกับแฟนรายการนักเนาะพี่น้องตั้งแม่เมาะตั้งผาแมววันนี้ศรัทธาจากผาแมวผาลาดพี่น้องเขตพื้นที่แม่เมาะเนาะมากันเยอะเนื้อศรัทธาหันเปิ่นจองหันเปิ่นจองไว้เนื้อจองจองโฮงตาลไว้เนาะก็มีชื่อของพี่น้องตังผาลาดผาแมวอย่างต่างๆเปิ่นได้จองมาก็แสดงว่าวันนี้มากันแน่นอนมากันเยอะกันหลายโอ้
เปิ่นฟ้อนด้วยกันนี่นึกว่าเปิ่นจะได้เดินโดนหนเปิ่นเต้นมาแล้วน่ะโอ้เข้าท่าดีนี่ว่าต้องกว่าวันนี้มีจังฟ้อนมาหลายเนอะช่วยกันฟ้อนเนาะสาธุนี่ชมรมผู้สูงอายุตำบลสบปัดเนาะไอ้กะวันงานบุญงานกุศลหรอใจมันปลื้มหรอใจมันปลื้มหรอปลื้มในบุญอย่าเปิ่นว่าอันนี้เอามาวางกะอันนี้มาห่วมกะมาลงชื่อหน่อยเอาจกชื่อติอีปล่อยจดชื่อมาคนที่เปิ่นหอมอันปล่อยทานเนี่ยชุดละ100น่ะนี่ปล่อยทานนี่อันนี้แม่หยังแม่จันคำแม่จันคำวงเล็บไว้ว่าเปิ่นหอมอันปล่อยทานเนอะป่อนเนอะศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองเนาะก็จินตนาการนึกภาพเอาเนอะภัยเคยมาที่สถาบันธรรมาภิวัตน์เนาะนึกภาพก็คงจะนึกออกอยู่ว่าตอนนี้คนเฒ่าคนแก่พี่น้องคลื่นสีขาวของเฮาคงจะไปเจาะไปจุ่มกันที่สถาบันธรรมาภิวัตน์ตามปืนต้นบะขามตามศาลาก็คงเต็มนี่นะตอนนี้เริ่มทยอยมาเนอะศรัทธาก็เข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะวันนี้อาตมาเองกะโดยสายตาคาดหมายว่า จะเกินนะจะมาเกินที่ได้ตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้ไว้ก็นั่งกันไปศรัทธาตามปื้นก็ไม่ดีบัดนี้ก็เอาเสือเอาศาสตร์อาสนะอย่างต่างๆมาวางมาปูมานั่งกันนะถ้าเก้าอี้มันบักกุมบักปออย่างใดนะวันนี้เพราะว่ามาจากตังเชียงใหม่ก็มีมาจากตังเชียงไฮ้ก็มีเนาะแล้วก็ที่ลำปางเขาก็หลายเนอะมาจากกุฏิกูแห่งลำปางนี่อำเภอเมืองอำเภอเกาะคาอำเภอสบปราบเสริมงามจากตังเถินก็มีจากตังเถินก็มีจากแม่ทะแม่เมาะเอาเป็นลักเนาะจากเมืองปานก็จะมีมาเนอะศรัทธาญาติโยมพี่น้องวังเหนือพี่น้องตังเวียงป่าเป้าแม่ขจานก็จะได้เดินทางมากันครูบาอาจารย์เนาะท่านจัดรายการมาเมื่อนานท่านอาจารย์สาธิตธีระปัญโยถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในหลายวงการด้วยการวงการของครูบาอาจารย์จัดรายการวิทยุก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆที่จัดรายการมาเมินเป็น20 กว่าปีนะศรัทธาตั้งแต่สมัยอัดเทปเราเอาไปส่งสถานีเปิดจนมาถึงบัดเดียวนี้จัดตั้งออนไลน์จัดตั้งไลฟ์สดจัดตั้งเพจต่างๆนั่นทำมาเป็นทีมทำเป็นทีมท่านอาจารย์ก็ได้ทำมาโดยตลอดเนาะก็จึงเป็นที่หู้จักของศรัทธาญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายท่านอาจารย์สาธิตธีระปัญโยเพราะเอ่ยชื่อไปเจ้าแม่ได้เลยเอ้ามาเดี๋ยวจะอ่านให้ก่อนเดี๋ยวจะส่งให้เอาอันนั้นเปิ่นหอมอย่างเดียวกันเนี่ยถ้าหอมมีซองอย่างนี้ก็ไปเขียนเอาถ้ามีซองก็อ่านเลยแล้วก็ส่งให้เปิ่นจ้าสาธุแม่สุพินทรัพย์พาลีพร้อมกับญาติพี่น้องบ้านสบปัดบ้านสบปัดบ้านฉลองลาดเรียบร้อยเนอะอนุโมทนาบุญกับแม่เนอะบ้านฉลองลาดเนาะได้จดชื่อเสียงเรียงนามของเพื่อนไว้ใส่สลับเงินสลับคำสนามเงินสนามคำเทวบุตรเทวดาเพื่อนจะได้โมทนาร่วมตัวมาเพิ่มแหมเนอะอีปอขีดไว้นี่เนาะแม่จำเนียนเสริมกลิ่นแม่มาลัยมีนัดอาจารย์ประภาพรอินทรศิริคุณโยมศิริวงนาควงศาเนาะแม่อุตสาสุขเจริญช่วยกันเนาะช่วยกันเนอะเอาอันภายเหตุลันยิกนาติจดเอาลายหมายเอาชื่อนี่ก็อายุหนุ่มน้อยถึงนั้นเด้อศรัทธาบางเถื่ออายุนักมาเนาะตัวหนังสือมันตาเขียนมามันก็ยังว่าน่าจะเหมือนคนหนุ่มคนเก่ามันก็ลำบากปัญหากับอาตมาก็คือคนในพื้นที่อาตมาบอกหู้จักเปิ่น
ถ้าหู้จักก็พอจะลัดใจใดอันนี้ไผนะหันชื่อกับหันนามสกุลข้องกันก็จะได้แต่พอดีคนอ่านรายชื่อนี้มาไก่ซะดาลูกเชียงใหม่ลำปางลำพูนบุ่นมากันเนอะคุณจันฟองเปียรินก็ว่าอย่าง100 บาทสบปาดแม่จันทิพย์ทองเนตร100 บาทพี่น้องจากสบปาดเนอะอนุโมทนาบุญให้กับคุณโยมที่ได้ให้หอมมาวัตถุประสงค์เนาะของกฐินเนื้อศรัทธาก็เป็นอานิสงส์ที่ครูบาอาจารย์เปิ่นควรจะได้รับเนาะเพราะว่ากฐินนี้เป็นเปิ่นห้องว่าการทำบุญตามการก็คือเปิ่นจำกัดการมีในช่วงตั้งแต่ออกพรรษาตั้งแต่วันออกพรรษาเป็นต้นไปเนี่ยคือเวลาแค่30 วันนะแหมค่ำไปจนถึง15 ค่ำเดือนแหมค่ำเดือนเกียงไปจนถึง15 ค่ำเดือนยี่1 เดือนนะแม่ทองดาอินตะแม่สุวินทรัพพาลีนะ300 บาทบัญฉลองลาดคุณโยมประนอมหน้าใหญ่100 บาทพ่อเสริมเที่ยงคอนนะแม่จันคำยาวุฒนะอันนี้เหรียญโปรยทานเนี่ย2 ท่านนี้เอาเหรียญโปรยทานมาถวายให้ใจสำหรับโปรยทานแม่คำใสเขียวรานบ้านผาแม่ซบแมวกันนะเอามากันนะมีอยู่ก็บอกพอได้ปักได้อย่างอยู่เนาะสถานที่มาแล้วมาถึงแล้วเนอะต้นสตังค์จะครับไปถวายตามที่ท่านอาจารย์ก่อนก็ได้แล้วก็เอามาตั้งเนอะตั้งเลี้ยงตีจุดใดพ่องเนาะต้นสตังค์อีบ่อยไหมถ้าจะตั้งตรงเนี้ยนะตั้งต้นสตังค์ที่เปิดเอามานะช่วงนี้ก็เป็นฤดูการกฐินทานหลายวัดหลายวาก็มีกฐินเนอะสถานหลายวัดอย่างวัดตอนนี้เนาะที่วัดบรรพตสถิตนะอำเภอเมืองจังวัดลำปางนี่ก็วันที่22ลำปางเฮาก็ยังแห่มหลายวัดเนาะที่ทอดถวายไปแล้วก็หลายวัดหลายวาเช่นเดียวกันตังเวียงป่าเป้าของครูบาอาจารย์ก็ทอดไปแล้วหลายวัดละตังดอยหล่อของท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรก็ทอดไปแล้ววันที่9ที่ผ่านมาวันที่10เหล่ามณฑาทิพย์ผ่านไปแล้วเนาะที่ยังอยู่เนอะศรัทธาญาติโยมมีแม่ไปจดชื่อก็ได้จดชื่อที่ปุ่นเนาะจดชื่อเป็นเหรียญโปรยทานเนาะจะได้ประกาศให้เปิ้นจะได้ทำหมายเครื่องหมายว่าคนนี้เปิ้นมาหอมเหรียญโปรยทานก็เป็นสิ่งที่เขาจะต้องทำเวลามีกินมีทานมีการมีงานใหญ่ๆก็จะได้โปรยทานเพื่อจะเพื่อนเอาไปเป็นต้นเปิ้นเขาว่าเป็นเงินขวัญถุงนะโอ้เจ้าภาพเดินทางมาแล้วศรัทธาลงเครื่องบินก็ตรงมานี่เลยโยมคุณโยมพันนิตาพรหมมินเนอะจากแม่แตงขึ้นเครื่องบินจากแม่แตงมาถึงที่สถาบันธรรมาภิวัตรแล้วเนาะมาไก่จากแม่แตงเชียงใหม่เนอะได้เดินทางมาถึงแล้วตอนนี้เนาะก็เป็นเจตนาบุญที่ได้ทำบุญร่วมกันศรัทธาญาติโยมเปิดหันประโยชน์ของการพัฒนาสถาบันธรรมาภิวัตรได้ทราบข่าวว่าครูบาอาจารย์จะซื้อที่ดินเพิ่มเติมก็หันประโยชน์ของการซื้อที่ดินเพื่อจะถวายวัดวาอารามสำนักปฏิบัติธรรมที่มีครูบาอาจารย์ประจำอยู่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเปิ่นเลยได้มาสนับสนุนมาปวารณาจองกฐินสำหรับปีนี้เนาะก็ขออนุโมทนากับโยมน้องพันนิตาพรหมมินที่ได้หันความสำคัญของสถาบันธรรมาภิวัตรนำพี่น้องญาติธรรมนำครอบครัว
มาทานกฐินในวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นกุศลใหญ่ที่โยมน้องได้ปฏิบัติได้ป่อมเปงมาทุกปีนะเพิ่นก็จะไปเป็นเจ้าภาพกฐินที่ฮั่นที่นี่มาโดยตลอดปีนี้ก็ได้มาเป็นเจ้าภาพกฐินที่สถาบันธรรมาภิวัตน์ของเฮาเนาะที่แรกเพิ่นว่าโอ้ปีนี้โยมถามว่าไปตานกฐินที่ไหนอีนะเพิ่นว่าโยมน้องบ่พร้อมจัดตุปีนี้อีนะโอ้ทราบมาแหมกรรมเป็นเจ้าภาพกฐินคือกับท่านอาจารย์พระอาจารย์สาธิตธีระปัญโยที่สถาบันธรรมาภิวัตน์แห่งนี้ก็ขออนุโมทนาบุญเนอะกับโยมน้องพันนิตราพรหมมินทร์ที่หันความสำคัญของการพัฒนาศาสนสถานลันธรรมสถาบันธรรมาภิวัตน์มาโดยตลอดมาช่วยมีพระป่ามีกิจกรรมอย่างที่นี้บักเคยได้ขาดสักครั้งนะมาช่วยตลอดวันนี้นอกจากจะเป็นเจ้าภาพแล้วก็ได้นำจ่างฟ้อนมาจากแม่แตงเนาะมาฟ้อนคือศรัทธาญาติโยมได้ทัศได้หู้ได้หันวันนี้ตัวก็เป็นลูกหลานของตั้งเจ้าภาพเพิ่นเนาะในค่ำคืนที่ผ่านมาก็ได้ฟ้อนอบรมสมโภชองค์กฐินมีการสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์ที่นี่เดี๋ยวทุกปีจะอ่านให้เพื่อนก่อนแล้วก็เอาไว้นี่จากตุลุงยองมาตะกี้อันนี้ตัวเป็นรวมมาเนาะเอาสรุปหรือว่าน้องจะอ่านแล้วเอารวมของอาจารย์ได้บ่ใส่กล่องให้ได้บ่เนาะจะได้มาต้องไปปักติดปักมันนักละเอาศรัทธาก็มีเพิ่มเติมเข้ามาเนอะอันนี้จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้เพื่อเปิดอยู่ตั้งบ้านตั้งจองท่าฟังอยู่เนาะก็เป็นกฐินสามัคคีที่เราได้ร่วมโดยช่วยกันปัจจัยก็มาจากหลายที่หลายแห่งอันนี้เป็นจะตั้งเรียนเปิดเปาะหอมกันมาเนอะบ่มีชื่อเขียนเข้าไว้เพราะฉะนั้นก็จอมหีบจอมตู้ได้แล้วก็มีศรัทธา พระชัยวัฒน์โอ้ท่านอาจารย์โลท่านพระสมุชัยวัฒน์นาคเสโนตุลุงยองวัดพระธาตุดอยน้อยดอยหล่อแล้วก็มีโรงเรียนบ้านหนองยาวเนาะอันนี้เป็นโรงเรียนเลยโรงเรียนบ้านหนองยาว โรงเรียนบ้านหนองยาวคุณสุรีพรชาติคุณวานิช100 บาทคุณวันเพ็ญปาติธาเนาะ นายการสิงห์ชัย200 บาทแล้วก็นางสาวพัชนุพรโยนิด100 บาทโยมแม่ดีต่อเลยบ่ฮู้อยู่ต่างในนางสาวจารุณีขันแดง40 บาทนางอรพินเปล่งใสแถม20 บาทนางบัวเร็วกันทะเสน100 บาทคุณสุกิจวงวาลี40 บาทคุณเดือนอัมไพใจกุณาต่อใดบ่ฮู้คุณอติพงษ์นางบัวคำศรีคำมานายบุญยิ่งนามสกุลอ่านมาออกนะมาอ่านละคุณสอบต.สุทินเปิดเขียนวัดมาเขาอ่านวัดกับทุกสาธุโยมแม่สันกูจะไปแหมวัดหนึ่งกะไปบ้านพุ่นวันที่26ล่ะเจียงใหม่พุ่นกะติด300 กล่องล่ะถ้า300 กล่องวัดม่อนฤาษีแต่ถ้าเป็นนั้นของท่านอาจารย์วรรณชัยกับพุทธศรีคีรีจ้ะอีแม่ไปเขาเนาะโอ้สู้เก้าโอ้ไปไก่เนาะอันนี้โยมแม่อย่างปิดนี่เขาบอกว่าจังแม่สดใสเนาะ
แม่สดใจมันใช่แม่ปิดอย่างอี้มันหันกระตาน่ะหันกระตาก็ชูจักตายอยู่สัตว์ตู้อีแม่ออกจากบ้านมากี่โมงกัน7 โมงครึ่ง8 โมงท่านอาจารย์พระครูออกจากเชียงใหม่มาตี 4 แม่จันเลื่อนใจยังไม่ได้รับคำเตือนน่ะ โยมแม่ก็มาจากพุ่นเวียงท่าการสันปะตองพุ่นสตาจากเชียงใหม่โอ้แม่นิตยาแม่นิตยามาแล้วมาแล้วแม่นิตยาเสาะหาคนปากอยู่ไหนอีล่ะสาธุสาธุพี่น้องแม่ลัดดาแม่ลัดดาประตูต้นพึ่งจำได้กาเจริญว่าอีแม่สบายดีแล้วเนาะแม่นิตยาแม่ลัดดาก็ดีขึ้นลัดดาสบายดีเนาะนั่นกาดีแล้วดีแล้วอันนี้ก็ตาดีแล้วเลยนี่ไปโอ้เจ้าสาธุตุลุงยองก็อยู่นี้เอาปักต้นสตังเดี๋ยวก็ไปหาเพื่อนนี่ตุลุงยองท่านอาจารย์พระครูอยู่ศาลาหันไหมพระครูอภิวัตรกับไปหาเพื่อนเฮียไปกราบไปกราบเฮียแล้วก็ได้ถ่ายรูปไว้เฮียเนอะใครที่อยากจะพบปะอยากจะหันครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัตรอยู่ที่ศาลาจะได้อีแม่เดี๋ยวประกาศให้อีแม่ก่อนสาธุเนอะเดี๋ยวเสียบให้แม่เนอะสาธุสาธุโยมแม่นิตยาจินดาปลูกเนาะจากแจ่งหัวลิ้นเนอะศรัทธาญาติโยมเอาถ่ายรูปศาลาถ่ายรูปเพื่อตุลุงไอ้เบิ้มถ่ายรูปโยมเหมือนกันเอานี้ใส่นะครับแม่นิตยาจินดาปลูกเจ้าโอ้เจ้าอีแม่ดีละแม่เปล่งใสหอมเนี่ยอีแม่หอมนี่ถ้าอีแม่ได้เขียนชื่อติดท่านก็คือเป็นจดชื่อให้กำเจ้าจดก็ได้ถ้าจดก็จะอ่านมาจดก็เป็นยังจดก็ได้เนาะจิตใจเขาต้องการมาทำบุญแล้วทำบุญก็ได้บุญตอนที่ทำแล้วเนอะศรัทธาประกาศนี่เพื่อจะประชาสัมพันธ์บอกคือคนทั้งหลายได้เปิดได้รับรู้เพื่อจะได้ร่วมอนุโมทนาเทวบุตรเทวดาได้ยินอยู่ไปบนกระแสสองสรรเสริญสาธุการเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะทยอยกันมาภัยจะให้ภัยหอมตอนเจ้าก็สะดวกสบายหน่อยถ้าฝ่ายมาคนมานักมาหลายก็อาจจะบัดสะดวกเหมือนตอนเจ้าภัยที่จะร่วมให้ร่วมหอมก็มากันตั้งแต่ตอนเจ้าเนอะเจริญปอนอนุโมทนาบุญปะกันแหมแล้วเนาะมีกินมีตานที่ไหนมีโจกเพิ่นก็เอาโจกหอมเลยหอมตรงนั้นเลยหอมกฐินเจ้ากฐินสามัคคีคราวครั้งนี้เนาะวัตถุประสงค์ท่านอาจารย์จะนำไปซื้อที่ดินขยายพื้นที่เพิ่มเติมเพื่อจะปลูกต้นไม้ทำเป็นร่มเป็นเงาเป็นสถานปฏิบัติธรรมต่อไปในอนาคตครูบาอาจารย์มีความปรารถนาที่จะสร้างสถานลานธรรมแห่งนี้เป็นที่สัปปายะแก่บุคคลทั้งหลายที่เพิ่นสนใจเข้ามาปฏิบัติธรรมตลอดถึงเป็นสถานที่อบรมกลุ่มอาชีพต่างๆเนาะคือความอนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้สูงอายุที่เพิ่นมาใจสถานที่แห่งนี้เป็นที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำกิจกรรมกลุ่มผู้สูงอายุบ้านฉลองล้านเนาะเอามาเฮียนเนี่ยก็มาเฮียนนี่ตัวเนาะกลุ่มผู้สูงอายุชมบ้านศพปาดพี่น้องบ้านฉลองล้านได้เดินทางมาถึงแล้วเนาะเอาท่านอาจารย์สาธิตธีระปัญโยเพิ่นจะถ่ายรูปตัวตุลุงมาแล้วผมขออนุญาตไปตอนรับศรัทธาญาติโยมเราศรัทธามาแหมหลายอยู่ ขอบคุณท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยตอนนี้ก็จะไปถ่ายรูปก่อน
ตอนนี้ศรัทธาญาติโยมก็กำลังทยอยกันมาเขาพวกนะอย่างเขาตอกนี่ ถ้าไปใส่ชุดดำมาเนี่ยปวดตัวเป็นแกะดำเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่สถาบันธรรมาภิวัตน์ทุกท่านญาติโยมทั้งหลายตอนนี้สายทานน้ำจิตและสายทานน้ำใจบุญบารมีกฐินสามัคคีโดยการนำของคุณโยมพันนิตาพรหมมินทร์อาจจะภาพใหญ่ตะกี้ท่านมาหาว่าเพิ่นนั่งเครื่องมา มาไกลจากอินไตเข็นแม่แตงญาติโยมถ้าจดชื่อเลยเนอะเดี๋ยวลำเลียงรายชื่อมานะจะร่วมทำบุญทานกฐินทานที่ดินด้วยกันก็เจนศรัทธาเนาะเขาจะทานนี้ปุ่นเขาจะแห่กันกับปุ่นเตี้ยงเกิงหรือว่าบ่ายโมงนะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายนะยกมือไหว้ไปมือสาภาตนาเอายกมือ10 นิ้วขึ้นตั้งวางคิ้วไก่เก้าเกษาหางวันตานะขอบุญกุศลที่ญาติโยมได้ร่วมทำบุญกันในวันนี้จงได้เป็นตบะเดชะเป็นภรวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลให้เฮาท่านทั้งหลายนะประสบแต่ความสุขความเจริญมีความสุขกายสบายใจพ้นจากภัยไกลจากเวรญาติโยมจะปูจาเหรียญโปรยทานเนื้อปนแปลงเป็นจะดีนะมาปูจาได้ถุงละ100 บาท เอาเต้าตื่นได้ดูไอ้แม่เป็นแปลงงามเอาเต้าตื่นนะมองกับไม้สักบาทแลกกันต่ำต่อต่ำมาไปใครเอาก็มาเลยโปรยทานตอนที่ขวดทานเข้าวัด อาจจะมีกล่องไม่กล่องมีฟ้อนโดยกระเดียวคณะของแม่แดงอินทขินจะได้ฟ้อนอยู่ฟ้อนมีหลายคณะโดยนะเตรียมไว้เนอะมันข้อสำคัญนี่อาจารย์มหาเพื่อบอกว่าถ้าไผ่จะฟ้อนนี่เอาแฮนดี้ไดมาคือดีเจก่อนเนอะมันจะอ่านหรือบ่อ่านวันนั้นมนทาทิพย์มีปัญหาเพราะว่าเอาใส่ในกระดาษเอาไปมาได้เอาไม้ดูดจากอันนี้อันนี้คณะพ่อค้าไม่ขายเนี่ยขอบคุณน้องทรายแล้วก็ดังคณะศรัทธาโลปอเลี้ยงนะไอการแก้วนะไอการแก้วหมื่นอภัยพี่น้องน้ำดิบเนอะอำเภอป่าซางอันนี้ขายผ้าเม็ดนะแล้วก็ผ้าปูที่นอนไปอุดหนุนบ้านดึเป็นสีสันของงานนะครับมีพ่อค้าก็มันบ่ม่วนเนาะไอการแก้วหมื่นอภัยนะแถม100 บาทเนาะสาธุเนอะแล้วบทต่อจากนั้นมาเมอันนี้ขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุยใหม่มีนายอาเดกนางกมลวันจันใหม่พี่น้องเดียวกันถึงลูกเนี่ยนะคนอยู่เจดีย์สามยอดอำเภอป่าซางนะอันนี้ขายเลดใส่แหวนใส่ก้อยไข่สร้อยสังวานจำนวนแถม100 บาทเด้อการแม่นไข่หมาเด้อนายอเนกนางกมลวันจันใหม่เป็นจันตาใหม่สุมาเด้อจันตาใหม่แล้วก็พ่อกาแห่งกรรมนี่ก็อันนี้อาทิตยานะแสนละมนทอนเพชรดาวเรืองฝ่ายแดงไม่ใช่อันนี้ขายผ้าขาวป่าซางลำพูนนะจำนวนแบบ1-2เนาะขออนุโมทนาเด้อของปอกกาแม่ขายหอกกาแม่นไข่หมานเด้อวันพรุ่งนี้ไปดอยสะเก็ดเด้อวัดแม่ห้องไกรเด้อน้องทรายทองเขานั้นก็กฐินมาการตุ้ลุงแดงนะฮะตุ้ลุงแดงพระครูจรทานพิทักษ์เดี๋ยววัดบันตะกีนน้อยนะมีเพิ่มเติมมีศรัทธาญาติโยมประหยัดทานที่ดินมาดังไปเนาะอันนี้พี่น้องต่างใดศรัทธาญาติโยมบักเคยมาสักกรรมเพื่อเขาพอเป็นธรรมชาตินะไม้บักขามนะเปิ้นบัจจัยฮอนกิ่งมันนะอาจจะลูบหลามมาเนาะแม่จันทานะแม่จันทาลำพูนเนอศพปาดนะร่วมทำบุญทานที่ดินกฐินแด่จำนวน100 บาทแม่บุญคุณบุญทัศน์นะคุณบุญทัศน์วงวังนะบรรศพปาด
ร่วมทำบุญถวายทานกฐินทานที่ดินแด่จำนวน100 บาทนะคุณจันทิพย์ทองทองเนตรก็เนี่ยร่วมทำบุญเนาะโซป้าแถมทานที่ดินแถม100 บาทเนอะขอบคุณมากแล้วก็มีคุณจันฟองปงวินนี่ก็ทานที่ดินจากโซป้าทานกฐินแถม100 บาทนะขอบคุณแม่นิตยาขอเนอะแม่รัตดาขอนะ ที่เปิ้นมาร่วมทำบุญกินตามด้วยกันคุณแม่สวัสดิ์นะหมื่นยศพี่น้องจากสวนป่าแม่จางทานที่ดินงานบุญกฐินจำนวนแถม100 บาทนะคุณแม่คำเป่งป้องก็โซป้าแถม50 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาเนาะได้ใส่บุญกุศลขอบุญกุศลได้ปกปักรักษามูลศรัทธาทั้งหลายฮือหายพ้นเสียจากยังป่าประเคราะห์ภัยตัวร้ายทั้งหลายข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามนะข้อเมื่อรับเมื่อตื่นเมื่อยืนเมื่อเตียวเมื่อเกี้ยวเมื่อกินแต่ข้อตั้งหน้าตั้งหลังข้อเมื่อคืนน้อมหันนะว่ามันจะมาเมื่อใดข้อเมื่อวันเขาก็บ่หูข้ออู้ข้อจ๋าข้อนาต่างๆอันว่าข้อ13นาม15สัพพะทุกโศกโรคภัยให้มันหอบมันหายไปนึกตกประตามเส้นใหม่ไหลไปตามเส้นฝ้ายนะนำมาเสียยังจกปีจกเดือนจกวันจกยามอีแม่เอามาดำต้นแล้วมาขึ้นเส้นเลยแม่ ต้นกฐินกำลังทยอยกันมาเขาจะพูดนะนึจะตานตอนบ่ายบอกเตี้ยงเกิดเนี่ยเขาจะแห่แล้วนะจะแห่องค์กฐินพระเจ้าปูจาเนื้อเหรียญโปรยทานนะเหรียญโปรยทานก็มาได้เนื้อมาปูจาได้อันนี้เป็นแปลงเป็นถุงละ100 บาทนะจะได้เป็นอานิสงส์เนาะฝนหาหลวงฝนหาแก้วตกนะฝนโอ้ที่นี่เพราะว่าฝนตกวันตะคืนนี่ฝนตกนะที่ลำปางนี่เพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเนอะที่มาแล้วนี่ก็มาทางเพเนอร์จะมาไหว้พระนพธรรมแล้วก็จะมาใส่ขันสินขันสุมมาใส่ขันแก้วทั้ง3พุทโธอะระหังธัมโมปัจจตังสังโฆยติตังกำลังติดตามลามไปมาพ้นออกรถ7 โมงนั้นท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านพระครูสัตติสารคุณและหลายกันนะกำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางแล้วก็สายบุญทางเชียงใหม่ละปูนนะแต่ตุลุงนี่ติดสอยห้อยตามกับท่านพระครูอภิวัตมาออกมาตี4 ป่ายน้อยแต่ไปมากันเรื่อยๆก็ปะกันที่ฝนตกเป็นที่ฝนตกตะคืนแล้วนะน้ำปนหนองน้ำปอห่วงเอามาเลยแม่เขาก็ได้ของดีมาดาเว ของฟรีไม่มีในโลกเขาได้โชคลาภปาดาเวเนาะบางคนก็ขอถ่ายรูปกับโยมพันนิตาเจ้าภาพหรือว่าประธานกฐินกรรมไม่นะแล้วอีแม่จกแล้วก็ตะบุญถวายทานไว้ภายหน้าเขียนชื่อเสียงเรียงนามนะแม่เนอะเตจะบุญกุศลที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมทำบุญทานที่ดินบุญกฐินในวันนี้ก็ขออนุโมทนาเนาะบุญกุศลนั้นก็ได้ปกปักรักษาให้เฮาพร้อมด้วยครอบครัวได้อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขกายสบายใจได้พ้นจากภัยได้ไกลจากเวรมันมีกันครับเกือบทุกวัดนะกฐินนิยมนะถ้าหากว่าไผ่บ่ได้กฐินตั้งจังหวัดเชียงใหม่บ่เนอะเพิ่นก็มีกฐินตกค้างที่วัดม่อนฤาษี300 วัดนะ ถ้าบนตกกฐินก็ไปฮับได้เนาะบุญกฐินนี่สำคัญที่ผ้านะแต่เดี๋ยวนี้มันสำคัญด้วยบริวารนั่นก็คือปัจจัยวัดแต่ละวัดนั้นก็มีการคึดสร้างห้างแปลงอย่างอาจารย์ท่านพระอาจารย์สาธิตธิรปัญโยอันนี้เปิ้นก็จะซื้อที่ดินนะสดาเนาะที่นี่ก็จัดกว้างนะอันนี้ขอบคุณนะแม่ย่ำจดชื่อแม่เอี้ยกะพี่น้องลำปางเนาะ
อันนี้หอมกันน้ำก็ไฟขอบคุณนักๆเด้อเจ้าสาธุสาธุได้เพิ่นนั่งให้กันนั่งที่ศาลาน่ะเนาะเพิ่นเข้าห้องน้ำกันเดี๋ยวก็มากันเนาะแต่ตอนพระครูนะครับเด้อเพิ่นจะได้ทำบุญการน้ำก็ไฟว่ะ เอามาตอนนี้เลยแม่เขาเนาะเดินทางมาแล้วจะร่วมเป็นเจ้าภาพตามที่ดินบุญกฐินด้วยกันก็เชิญได้ จดเอาลายใหม่ออนนามด้วยแม่เขาลูกดังใดมานี่นะเนาะเจ้าขอบคุณเด้องานบุญกฐินนี้เป็นบุญใหญ่นะโยมนะอย่างทุลุงว่าตะกี้ก็จะมีธงปริศนาธรรมอยู่4 ธงอันแรกคือธงจระเข้ จระเข้นี้เปิ้นนั้นอุปมาเหมือนกับความโลภนะเพราะว่าจระเข้ปากมันกว้างความโลภของคนเฮานี้มีเพียงปอเนอะมันคันได้ติ๊กนะมีความเพียงพอคือคันได้มาแล้วก็คันได้มาติ๊กเรียกว่าความโลภเจริญพรตอนนี้คณะกรรมการวัดอปปลเปิ้นกระซิบกระซาบตุลุงว่าขอความกรุณาพี่น้องได้เอารถเครื่องมานะฮะเพราะว่าเอาไปจอดตั้งลุ่มบนวัดนะขอสุมาดูตุลุงก็ว่าไปตามที่เปิ้นบอกเนอะบอกว่าจะเป็นรถไถผู้ใดก็ตามนี่นะขนาดรถบัสบนจะไปจอดตั้งนอกบนรถเครื่องตัวเนอะแต่รถเครื่องแมงกะไซหรือว่ารถยนต์ก็ดีเดี๋ยวรถโฮงทานมาเอาโฮงทานลงแล้วจะต้องเอาไปจอดตั้งลุ่มบนน่ะบริเวณนี้เปิ้นห้ามจอดนะโยมนะแต่ขอความเมตตาทางวัดด้วยโฮงทานวันนี้มีนักหนาป่าป้านนะโยมนึอย่างอาจารย์ท่านพระอาจารย์สาธิตเปิ้นได้ประกาศไปเปิ้นมากันนักเด้อโฮงทานวันนี้มีเพียบเนาะหลากหลายเมนูเด้อโยมเนอะถ่ายรูปกันเข้าไปก็เดี๋ยวพุทธก็เช็คบินนะภาพละ5 บาท ว่าเล่นบ่ได้เนอะนะบุญกุศลปกปักรักษาพี่น้องศรัทธาญาติโยมตะกี้ความโลภจากจระเข้อันนี้เป็นปริศนาธรรมธงก็จระเข้นี่อดีตมันเป็นเศรษฐีก็นะแต่บกินบัตรนะกันก่อนมีธนาคารนี่มีเงินมีคำมาเก็บรายได้มาก็ลักเอาไปฝังเมื่อคืนน่ะลูกเมียก็บอกโหเวลาตายไปเนี่ยได้สั่งว่าพ่อเอาอุกเงินอุกคำไปฝังที่ห้านที่นี่ก็ไม่ได้บอกเครื่องลูกเครื่องเมียตายไปแล้วจิตวิญญาณนี่ไปตกอยู่ที่ห้านเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดมาเป็นจระเข้นะมาเฝ้าสมบัติใต้สะพานหลายปีดีดักก็ยังมาปนกรรมนะหันเปิ้นตานกระเด็นเลยก็เข้าฝันเนี่ยเขาฝันนิมิตฝันให้ลูกเมียเนี่ยไปขุดเอาเงินเอาคำมาแปลงมาตั้งองค์กฐินไปตั้งน้ำโดดตั้งชนบทตั้งชนลำมากนะไหว้ตัวองค์กฐินไปไหว้ข้ามดแหงตายไปเขาขับไปตามโดยสูมได้แล้วของเขียนภาพของกรรมเลยมีธงจระเข้ตั้งแต่หันมาว่ะ อันนี้มีความเปลี่ยนมาแบบคร่าวๆเนาะถ้าไผ่เอาธงจระเข้ก็ดีธงมัจฉาธงเต่าเอาไปติดที่ร้านการร้านขายหลังจากที่เพิ่นปลุกเสกแล้วนะเพิ่นว่าจะมีความขายแม่นกาแม่นไข่หมาน เงินไหลนองทองไหลมามั่งมีสีสุกนะกาแม่นไข่หมานฮิปันมาหาปันได้อีธรรมะสดานะแล้วก็ธงแห่งกรรมนึงเป็นธงตะขาบธงตะขาบนี่เป็นความเผ็ดร้อนเพราะว่าพิษตะขาบนี้มันโต้ไปมันเกยตะขาบจักเข็บเนี่ยมันคงกัดเจ็บขนาดนะพิษมันเผ็ดร้อนเหลือเกินนะเพราะว่าความโกรธเนอะความโกรธมันเผาผ่านเขานะเขาโกรธเกลียดเนื้อไผ่นะโทสักขิคือไฟดูมันไหม้ใจเขานะดีอย่างเดียวคือตำน้ำพริกมันปั่นเลียกหน่อย จะไปโกรธจะไปเกลียดเนอะที่มากันนี้ก็โปรโตฟอยิ้มแย้มแจ่มใส
แต่พี่น้องศรัทธาที่มาแล้วนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสมีไปโคตรไปเกียรติสักคนนะมาด้วยบุญบุญกุศลเนี่ยเอาถ่ายรูปไปเรื่อยๆเนอะไปก็ได้ของดีมาดานนี้อันต่อไปเป็นธงมัจฉามัจฉานี่คือความงามโดหลงนี่คือความหลงเสน่ห์ความงามคือมัจฉาแต่ว่าเต่านี้ดีเนอะเป็นสติว่ะนะอายตนะ6ตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างนั้นเต่านี้ถ้าว่าหมาจะคบมันก็ดีมาจะหดหัวหดตีนหดหางมันหมดเข้าในกระดองหมามันก็เยอะอย่างมั่นได้คือสตินะเพราะฉะนั้นก็สดาญาโยมน่าเป็นปริศนาธรรมทั้งนั้นเนี่ยเป็นธงเป็นตุงอย่างการงานมงคลก็มีธงใจธงใจธงจันลองธงปล่อยหลวงธงไส้หมูธงจัตตาแล้วก็ธงนักสัตว์อีกเนาะอันนี้เป็นมงคลเนาะจนได้แม่เขากำลังมาเนอะจะใส่ขันสินขันสุมาใส่ขันแก้วทั้งสามเจริญพรตอนนี้ท่านพระอาจารย์สาธิตมีตังเพนดูนะหรือว่าสดาจะมาใส่ขันสินขันสุมาจะร่วมปักยอดกันนะถ้าว่ามาแล้วย่ำได้ปักยอดหรือว่าปักตั้งบ้านมาแล้วก็เป็นอย่างแต่ว่ามาจะมาปักโดดนี่มาดังเพะจะมาตานที่ดินจะมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาร่วมกับคุณโยมพันนิดาพรหมมินทร์เป็นกฐินสามัคคีกฐินสามัคคีก็คือว่าเอารวมกันเนาะเนี่ยเอากันเป็นพี่เป็นน้องอย่างนี้ญาติโยมทั้งหลายพี่หูสองน้องหูหนึ่งเอาฮักกันแป้งกันฮักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปลองดองกันเสมือนญาติประเทศชาติศาสนาของเฮาก้านกุ้งรุ่งเรืองแน่นอนเฮาพี่น้องกันนั้นฮักกันเอาไว้อย่าได้ตัดก้อมสินเปียงกันพี่ว่าแล้วน้องจักไปเถียงตัดก้อมสินเปียงได้อย่างพ่องเจ้าแม่จดชื่อเพื่อก่อนเกิดแล้วก็ตายบ่เมินก็เท่านี่ความตายไปบ่พ้นยากัดตำกำให้มันล้ำล้นกำมันจังไส้ตันเห่าพี่น้องอย่าถือเฮาเขาจักปาเอาเฮาหมางใจเป่าจ้อยพี่น้องเฮานั้นอยู่กันเป็นถ้อยบ่มีมนทินขุ่นจำพี่น้องพิษกันเหมือนมีดฟันน้ำฟันแล้วก็อันหายลอยเนี่ยการว่าน้องผิดนิดผิดหน่อยตัวพี่ก็คอยอภัยโทษเฮอยามเจ็บยามเป็นภัยจักมายื้อบ่เหมือนวงเดียวพี่น้องคนอื่นคนไกลเขามานั่งสองมีตาพออันดูได้บ่เหมือนพี่น้องช่วยกันลวงลายยามบ่สบายช่วยกันพอเฝ้าพ่องปันแผ่วเงินพ่องปันแผ่วเข้าช่วยกันยุกยาพอไปพี่น้องใกล้กันเฮาหวังใกล้ใจยามเจ็บป่วยไข้หิวแรงยามอยู่จุ่มเนื้อจักไปปากแข็งจากรรมรุนแรงเล่าเหนือเล่าใต้มัวเมาพิษกันแล้วเฮาจะได้อันอย่างคืนมาแล้วไทยจะไปพิษกันได้แม่นึกนี่ฮักกันแปลงกันฮักกันดีกว่าชังกันถ้าจังกันนี่เกิดสงครามดูนะถ้าฮักกันนี่เป็นพันธมิตรเป็นมิตรร่วมใจกันนะคือฮักกันแปลงกันเด้อเขามานี่เพราะความรักมาพร้อมหยังเพราะเก่งบ่ฟักเพราะความรักดึงดูดแน่นเลยอันนี้หมายมีเนอะนายวัยวิทย์นายวิทยานางจำเนียนเสริมกลิ่นพร้อมด้วยลูกหลานหอมเหรียญโปรยทานนะฮะหอมเหรียญโปรยทานนะฮะ117เหรียญ ขอบคุณเด้อขอบคุณเพื่อนเอาฝากวันนี้แต่เพื่อนจะโปรยพระเจ้าปูชาก็มาดูถุงละ100 บาทปื้ดตอนที่อันต้นองค์กฐินมาเขาพระผ่ายเนาะพระผ่ายให้อยู่ดีมีสุขกันไปเอาแม่มาเด้อปักยอดปักป่ายกันได้บุญกุศลอันนี้บ่อนหายไปไหนเนาะเดี๋ยวท่านพระอาจารย์สาธิตถ้าเพิ่นว่างจากญาติโยมมาสนทนาแล้วเดี๋ยวเพิ่นจะได้มาอ่านรายชื่อรายนามกานี่อันนี้เจ้าของภาพหรือว่าเจ้าภาพเก่าเจ้าของตี้ อาจารย์ท่านพระอาจารย์สาธิตนี่เพิ่น
มีลูกศิษย์ลูกหานักแล้วก็เปิ้นเป็นวิทยากรอบรมเพราะว่าจะเป็นนักเรียนผู้สูงอายุก็ดีมีสถาบันต่างๆบอกว่าจะเป็นนางพยาบาลนักเรียนสามเณรมีหลายรุ่นเนอะอาจจะเข้ามาสถาบันมานอนนี่ได้มาแต่คือแล้วมานอนนี่สาวป่ายก่อนนะโยมเจ้าภาพเก่าและโยมพานิจจาของเพิ่นนอนนี่หมดสถานที่เปิ้นฮื้อเนอะยิ่งเปิ้นจะขายที่ดินนี้แถมมีแถมยังกว้างขวางเนี่ยช่วยกันซื้อช่วยกันปลดหนี้โยมเนอะยังแถมบาลายแล้วประมาณสัก2-3 แสนเนี่ยกันเนาะดีวันนี้โยมพานิจจาดีดปุ๊บวันนี้นะเฮาช่วยกันนะโยมเนาะอินดูเพิ่นนะเพื่อเป็นหนี้เนอะเป็นหนี้มันบ่ม่วนอย่างทุลุงว่านะกะการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกอินาทนังทุกขังโลเกการกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลกเดินทางผ่านมาแล้วก็เจิญเด้อเจ้าพี่นายน้องศรัทธาญาติโยมไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายด้วยเนื้อ พ่อค้านี่เป็นสีสันของงานนะไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายไปใครซื้ออันอย่างก็ชุดขาวก็มีชุดผ้าเป็นไม้ก็มีนะมีหลายอย่างหลากหลายสีมีเปล่าลอตเตอรี่ อันนั้นไปทำอย่างเนาะนักเสี่ยงโชคไปกินไปทานแล้วก็ไปซื้ออุดหนุนต่างพ่อค้าแม่ขายโดยมีหลากหลายเพราะว่าพ่อค้าแม่ขายได้เป็นสีสันของงานญาติโยมที่ห่วมทำบุญไปแล้วก็ดีนะปีไหนเขาก็มาปักกันเนี่ยเตื้อนู่นเนาะสถาบันธรรมาภิวัตน์นี่บางคนบักเคยมากำลังมาปีนี้บางคนมาทุกปีมาถึงก็สภาพเพิ่นก็มดว่ามีความสะอาดแต่เพิ่นปลูกเพิ่นแปลงหลายอย่างนะสถาบันที่นี่นะอาจารย์ท่านพระอาจารย์สาธิตเพราะว่าไฟฟ้าก็มีนะทุลุงใช้โซล่าเซลล์เนี่ยใช้โซล่าเซลล์ถ้าวันใดมันบด2 วัน 3 วันนี่เนี่ยโอ้ใจมันได้ออกแบบมันมีแสงแดดนะประเดี๋ยวนี้พี่ไอ้ดีเจเจ้าของเครื่องนี่ใช้ไฟปั่นนะประเดี๋ยวนี้ใช้คอมบุ๊กนะใช้เครื่องเสียงนี่ก็ใช้ไฟปั่นนะใช้ไฟปั่นสมัยแต่ก่อนสมัยใส่หนังวิกใช้สูบโมรณากับโยมเทนเนอร์ญาติโยมที่ห่วงทำบุญไปแล้วก็ดีขอบุญกุศลได้ปกปักรักษานะของหายจากทุกโศกโรคภัยมีความมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดบางคนนั้นมีนักก็หอมนักเขามีนักก็ตามบาดตามแหงทุกขัดตายากจนป้นตันเข็มแม่เป็นดินเบาไหว ตันเข็มตันได้เนี่ยนะโอ้มีผ้าผืนเดียวซักผ้าซักสีสวีวันเพื่อมดใส่ไวยะเอาผ้าอบน้ำหอมใส่หน่อยให้มันหอมนี่นะตัวเก่ามานุ่งใบตองแล้วเอาผ้าไปขายวะแต่เอาผ้าไปขายเขาตบมือค่อยหัวใส่ประมาท มันเป็นผีบ้าไปเลยนะแต่ตุกตานั้นเพิ่งก็บอกว่าสู่ขอจะได้หัวเราะเยาะเย้ยข้าก่อนตัวเดียวเนี่ยแถมน้อยข้าจะได้นุ่งผ้าทิพย์พี่ดูได้นุ่งผ้าทิพย์เนี่ยภาวนาตั้งกรรมภาวนาไว้ปรากฏว่าไปเอาไปขายได้สักตังค์เท่าไหร่นึ่งมาซกอีกอ่ะ1 บาทอย่างนี้นะความจ้างจะได้ขอหอมตัวประกอบว่ายังขาดไปอย่างนะขาดเข็มและกำได้ไปซื้อเข็มซื้อได้มาโอ้เป็นดินประไหวเปิ้นตานเข็ม ที่ครูบาอาจารย์จังเล่าให้ฟังนะโยมนะแต่เปิ้นจังเล่าให้ฟังเนาะตานนักตานน้อยมันเป็นอย่างคะแนนเจตนาเฮาตกนะเจตนาเฮาดีจะไปประมาทของตาเนอะประมาทของตาเนี่ยมันได้เฮามีน้อยกว่าตามบาทตามแหงเอาไปด้วยความเจตนาตั้งเจตนาไว้ให้พี่น้องศรัทธาญาติโยมว่าบุญนี้เฮาหันมามากบาปเฮากันหันมามงบุญยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมานะบุญนี้แปลสภาพเป็นนามธรรมหลายอย่างนะเวลาเฮาไปที่ไหนทางใดก็ดี
เอาไปมาเที่ยวข้าดปลอดภัยลุกมาเมื่อเจ้าเอาได้มีลมหายใจก็บุญ เอามาอยู่เมืองไทยก็บุญเอามาอยู่เมืองพุทธนี่ก็เป็นบุญเอาได้กินได้ทานด้วยการยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นบุญทั้งนั้นนะโยมนะมีลมหายใจก็บุญตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรมก็เป็นบุญเนี่ยบุญญาหรือว่าบุญนี่นะปกป้องคุ้มครองคือเฮานั้นได้อยู่เย็นเป็นสุขกันเนาะเอาใส่บุญต่างๆที่มาแล้วเนอะต้นนั้นก็บูธเฮาเอาตั้งไว้ก่อนบูธเราจะแห่อยู่นะจ้างฟ้อนก็ดีและพี่น้องไตก็จะแห่อย่างพี่น้องไตก็เอากล่องมาแห่ด้วยนะเอาไปก็ได้ของดีมาตอนนี้เนอะเหรียญจะเป็นเหรียญนี้ปูจาถุงละ100เปิ้นเผื่อเฮ้ยตุย จดชื่อเลยด้วยโยมเดี๋ยวทุลุงจะประกาศเนาะจดเอาลายใหม่เอาชื่อถวายทานไว้ภายภาคหน้าตามไปหาตังญาติกาวงศาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องตังปู่ป้าลุงเอาอาของเขาที่เปิ้นล้มหายตายจากเนาะจากเงินที่เคยอยู่จากอู่ที่เคยนอนนั่งเก้าอี้นะบ่นั่งเก้าอี้ได้การบุญกฐินนี่เป็นการละทานโยมเด้อปีใดก็จะเฮ้อตั้งวัดทานฮับทานเหตุตัวเดียวกำหนดกฎเกณฑ์ตุเจ้า5 ตนจำพรรษาท่วนไตรมาสได้อาวาสนี้กฐินทานนี้เป็นของเป็นสังฆทานบาจอมเจาะเพราะบาจอมเจาะเฮ้อไผ่คนใดคนหนึ่งเจริญพรเจ้าจ้างฟ้อนแต่ละจ้างฟ้อนถ้ามานี่มารายงานเด้อขอบคุณครูบาอาจารย์เด้อที่ได้มาถึงแล้วเนาะเจริญพรเจ้าตอนนี้เพิ่นมีจิตอาสามาช่วยงานช่วยกันจดชื่อเสียงเรียงนามโดยเนาะเขียนมาให้ตุลุงเดี๋ยวอ่านเลยพี่มาจดชื่อก่อนพี่อยู่บ้านไหน4 หมวด 9อ่ะบ้านก่อม่วงตรงไหนละปูนป่ะมาจางนี่เนาะรักจางที่บางประกงเดี๋ยวจดชื่อก่อนจดชื่อเพราะนานก็ช่วยกันครับพี่น้องช่วยกันจดคนหนุ่มจดพ้องมันวุยหน่อยนั่งนี่ก็ได้เลยอันนี้มันบังหน้าหมดเนี่ยต้นมานั่นเลยโยมจดที่น้องนี่จดที่อาจารย์ตะกี้เจริญพรขอบคุณพี่น้องจากลำปางนะฮะแม่น้อยอินยาศรีผมด้วยคณะบุกเดียวเต็มลำรถเหลืองเลยเพราะว่าเมารถเหลืองมานะตุลุงก็มีนะไอ้หนูนะพี่มาจดชื่อนี้ก่อนน้องไปไหนมาจดชื่อแล้วอาจารย์จะโวยมหน่อยช่วยก่อนจดกรรมไปหลายคนน่ะไปจดจ้างมาจดชื่อมาช่วยเพื่อนกันเดี๋ยวหัวเพื่อนเปลี่ยนใจนะ เพื่อนกลับไปซาวไว้บนแล้วนั่งนี่ก็ได้นะนั่งนี่ก็ได้เพื่อนเป็นตัดกล้องกันเดียวเชิญเจ้านายนและแม่เข้ามาเขาได้ของดีมาดังนี้เนาะของฟรีไม่มีในโลกเขาได้โชคลาภมาดังเพะ ปูจาดังงานนี่เนี่ยตะกี้หันพี่น้องดังเชียงใหม่ดังดอยหลอกก็มาแล้วนะดังหลับปูนพี่น้องเดี๋ยวดังงานครูบาเนาะครูบาดอยครูบาดอยเราฟังยำลาบเดินดื้ออยู่ว่าบนเซลมานะเขียนลายมาหาทุลุง กำลังเดินทางอยู่นะฟังงานจะอาจารย์ครับนิมนต์เลยครับเดี๋ยวอาจารย์ท่านอาจารย์สาธิตจะได้ประกาศนั้นรายชื่อรายนามแด่กรรมเนาะที่เป็นมหาพงทานนะครับขอไว้สารนิมนต์ก็อาจารย์ครับความเคารพครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงทุกรูปนะครับเจริญสุขสวัสดีสาธุชนที่มาร่วมกินร่วมทานในงานกฐินทานของที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรบ้านศพเตินตำบลศพปาดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางโดยการนำของคุณโยมพันนิตราพรหมมินพร้อมกับญาติธรรมครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการวิทยุญาติโยมที่ติดตามรับฟังรายการวิทยุ
ที่มาร่วมกินร่วมทานกันในวันนี้เบื้องต้นจะประกาศรายชื่อโฮงทานเจ้าภาพโรงทานซึ่งตอนนี้กำลังทยอยกันมามีนักนาจารีหลายอย่างหลายอันเบื้องต้นเป็นของคณะกรรมการที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรอันนี้เป็นแกงเพชรข้าวสวยมีแม่กาบแก้วสีอินแก้วแล้วก็แม่สมใจปีบ้านใหม่แม่บัวเย็นจันทบเป็นขนมและน้ำดื่มมีพระสุทธิชัยถาวโรเป็นขนมแซนด์วิชสสชนธานีเชื้อน้อยสสเขต3จังหวัดลำปางพักก้าวไกลเปิ้นเอาน้ำส้มเกร็ดหินมะมาเลี้ยงมีนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลศพป้าดเป็นข้าวห่อมีคุณบุษบาจันทิพย์คุณรัตนาอินตาอันนี้เป็นข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวมีนางสาวชนิภาบุญมาเทพนายกมลเดชอุดมเวชยนันท์เป็นขนมพึ่งน้อยมีหน่วยประจำจังหวัดลำปางสภาองค์กรของผู้บริโภคเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวมีกรอบน้ำดื่มมีคนโยมมาลัยแก้วปัญญาฟูลูกจีนนึ่งมีคนโยมอัมพิกาวงวังน้ำดื่มสาวแพ็กเจริญพรคุณหมอตังเพเนอร์มาอยู่ตังเต็นตังเพเพื่อคนเฒ่าคนแก่บ่ม่วนบ่สบายจะได้พักกันหมอจะได้ดูแลเจิญตังเพคุณหมอเจิญทางนี้ได้เลยใครจะเป็นปิเป็นลมบ่ม่วนมาตังเพตอนนี้หมอมาแล้วลำดับต่อไปคุณโยมนัทธินีธีระคำเปิ้ลมีพัดพริกสดแกงไก่ไข่ดาวลอดช่องมีพระนัทวุฒิสิริจันโทเป็นน้ำหวานมีคุณโยมดารณีภาชีวันเป็นขนมจีบ100 กล่องมีสอบทสอบตอุเทนแก้วจมคุณโยมวชราพรทายรินขนมโดนัทจิ๋ว100 กล่องมีคุณโยมคำสุขโยทินพัดมีกรอบขนมจีนมีคุณโยมกรการเลือดหนองหานอันนี้ต้มไก่มีโรงเรียนบ้านซบเตินเป็นขนมจีนมีคุณสมศรีอินทวงศ์เป็นก๋วยเตี๋ยวพัดมีป้อสีโพแก้วสายเป็นข้าวเหนียวหมูกระเทียมเป็นน้ำดื่มมีท่านผู้ช่วยสสวัชรพงษ์แก้วมาลาคุณมัชชิมาแก้วมาลาแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านสวนป่าแม่จางเป็นพัดซีอิ๊วมีท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศพป้าดท่านรองสุนิสาทิจูเป็นข้าวมันไก่มีคนโยมอัมพรวงอ้ายเป็นขนมจีนน้ำยากระทิมีคนโยมรัตดาวันปันเตเป็นแคบหมูไส้อั่วข้าวนึ่งคนโยมพิชยาทิมาคนโยมลอยคนโยมอรพินผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านศพป้าดเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวมีคนโยมศรีวันมณีวงศ์เป็นน้ำส้มดีโดคุณโยมอ้อมคาราโอเกะพัดซีอิ๊วอันนี้เป็นผู้ที่มาร่วมทำบุญกับโฮงตาลยังมีญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญมาก่อนหน้านั้นหมายความว่าโอนเข้าบัญชีของที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรก็มีคุณพันทิพย์ผมรีอันนี้เป็นอยู่ประเทศสเปนเป็นลูกศิษย์ลูกหาได้ร่วมทำบุญมา 3,000 บาทคุณโยมมิรินบาเทอร์ประเทศสหรัฐอเมริการ่วมทำบุญมา 3,000 บาทคุณโยมรัตดาวันปันเตร่วมทำบุญมา 10,000 บาทคุณโยมจุธามาศไทยวงศ์ร่วมทำบุญมา 2,000 บาทคุณโยมพินิจทองคำร่วมทำบุญมา 300 บาทแม่ขจรสารพีคุณโยมอุดมสารพีโยมรัตนาพรสารพีคุณโยมนวรัตน์สารพีร่วมทำบุญมา 2,000 บาท
มีแม่นิตยาจินดาปลูก300 บาทมีแม่ลัดดาอักกาเรือน200 บาทมีคุณแม่ชะแล่มอุดมทรัพย์ทำบุญมา 10,000 บาทคุณสุภารัตน์เอี่ยมละอ200 บาทคุณธัญทิพย์ยศนิธิสิริเดชาวัฒน์999 บาทคุณโยมอรวรรณทำทอง300 บาทแม่สีวันอุดม200 บาทคุณเอกลักษณ์สมเสียงประมาณ500 บาทอันนี้อยู่ประเทศเกาหลีมีคุณโยมแสงเดือนกี่พง300 บาทคุณโยมละไมนันทสุวรรณ200 บาทผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรันทรจุงรุ่งโรจน์ 2,000 บาทคุณโยมภาวันโตแสง 2,000ด็อกเตอร์พระมหาจัญญาสุธิยาโน 3,000 บาทคุณพรทิพย์กัลยาพิพัฒน์รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา 2,000 บาทดาบตำรวจบริหารจันทวัน500 บาทคุณทักษิณคุณบัวเขียววงฟั่น100 บาทคุณราชันคุณนงนดเดชบุญ100 บาทคุณนนทกรคุณอัมพรพรหมโมคัก 1,000 บาทคุณสองเมืองคุณอุไรจันทวัน200 บาทคุณสัตคุณแก้วมือบัตรคุณต้นคุณนิสารัตมณีคุณอำนวยคุณขันแก้วมาละแซม300 บาทแม่กรกมลเขยกลาง100 บาทคุณปวรีคุณแม่ปวรีอินสุวรรณ 1,200 บาทคุณโยมสุนทราปันอิน100 บาทคุณละไมนันทสุวรรณ100 บาทผู้ช่วยศาสตราจารย์นิกรพรหมกิ่งแก้ว500 บาทแม่กิมลันดวงสว่าง300 บาทคุณทัศนีหินวง300 บาทคุณโยมอรการยาวุฒิ60 บาทคุณโยมสุแก้วคำอ้วน200 บาทคุณนวลศรีคุณยวงศรีตระกูลใต้400 บาทเชียงมด300 บาทคุณวรรณจะศรีโปธา300 บาทอาจารย์พระครูโสพลปริยัติผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ 3,000 บาทพระนพดลทาปัน500 บาทพระวุฒิไกรทิตยาโน600 บาทคุณเครือมาศเลเทอร์ 2,000 บาทคุณชัดวาลีหมอยา500 บาทคุณลำพวนแก้วคำแสน100 บาทคุณตารักสังคิรี300 บาทคุณป้อฉไนทายริน860 บาทคุณไพศาลภูมะพุติ 1,000 บาทคุณธีรพรรัตนธีระวิเชียร700 บาทคุณจินดาสีใจวง300 บาทคุณทับทิมวงแขม200 บาทคุณวันนิสาสีภพ300 บาทอันนี้เป็นชื่อญาติโยมที่ทำบุญมาก่อนหน้าโอนเข้าบัญชีธนาคารมาก็มีต้องอนุโมทนาบุญคำเดียวจะได้อ่านกำหนดการท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ในงานก็ดีอยู่ต่างบ้านต่างจองที่กำลังเดินทางมาก็ดีอนุโมทนาบุญกับพี่มริวันนาควิโรจน์พี่น้องบ้านฉลองลาดบ้านม่อนหินฟูที่มาห่วมกินห่วมทานกันเนอะต้องอนุโมทนาบุญกับพี่มริวันกำหนดการ9 โมงถึง 11 โมงครึ่งนั้นจะเปิดให้พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานได้ร่วมทำบุญ9 โมงถึง 10 โมงครึ่งรับฟังดนตรีพื้นเมืองประยุกต์วงสะบะหัวเมือง10 โมงครึ่งถึง 11 โมงครึ่งพระนักจัดรายการวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาพบปะพูดคุยญาติโยมที่มาร่วมกินร่วมทานเวลา10
11:30 น.ถึง 13 นาฬิกาถวายพัฒหารเพลคุณโยมลดเครื่องเสียงมาตั้งเพเนอะมาตั้งเพเลยพระคุณเจ้าไปบอกเปิ้นกำหนึ่งเพื่อเปิ้นเข้ามาตั้งในเพเลยนะฮะลดเครื่องเสียงอ้อมมาเลยนะมี11 โมงเกิงจะเปิดโรงทานญาติธรรมผู้มาร่วมงานรับประทานอาหารกลางวันโรงทานจะเปิดก็ต่อเมื่อตู้เจ้าไปประเคนก่อนเนอะ11 โมงเกิงเดี๋ยวรอตู้เจ้าไปประเคนฮับกินฮับตานกันแล้วนะฮะแล้วก็ประมาณ 13 นาฬิกาคือบ่ายโมงตรงตั้งขบวนแห่ผ้ากฐินและบริวารกฐินหน้าสะพานข้ามลำเฮาจะเอาแม่น้ำจางเป็นสั่งอันเวียนว่ายตายเกิดน้ำแม่จางนี่นะอนุโมทนาบุญกับอบต.ศพปาดองค์การบริหารส่วนตำบลศพปาดเด้อยมโบเดี๋ยวส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยจดกำเนาะช่วยกันกำหนึ่งเชิญเลยเนาะอันนี้วงดนตรีมาถึงแล้วที่เดิมคุณโยมแต่เวลาใหม่สาธุอนุโมทนาปอดแปดสดมาสาธุท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่เมาะคุณโยมสุวรรณจงสำริดดีอนุโมทนาบุญโดยเปิ้นเอาดนตรีมาอันนี้การให้เปิ้นซ้อมไปก่อนเขาจะตั้งขบวนอยู่ที่หน้าวัดแห่เข้ามาแห่มาถึงแล้วจะโปรยทานก่อนโปรยทานเสร็จแล้วก็จะฟ้อนก่อนบ่ายโมงเพื่อนจังฟ้อนนะแต่งหน้าตั้งแต่ตี 3นะจังฟ้อนจะฟ้อนบ่ายโมงตื่นมาแต่งหน้าตี 3นะนอนบัรับคืนห้องนะฮะหลังจากนั้นถวายน้ำปานะแด่พระสงฆ์แจกน้ำดื่มแด่ผู้ร่วมพิธีประเคนตลปัดแด่พระสงฆ์ในพิธีกรรมการฝ่ายพิธีกรรมจุดเทียนชนวนทรงให้ประธานในพิธีฝ่ายคารวาสคุณพนิตาพรหมมินทร์ประธานในพิธีฝ่ายคารวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยมัคคนายกนำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยท่านสสชนธานีเชื้อน้อยสสเขต3พรรคก้าวไก่ลำปางประเคนพระสมทานศีลหลังจากนั้นมัคคนายกนำกล่าวกรรมสมทานศีลมัคคนายกนำกล่าวกรรมถวายผ้ากฐินคุณโยมพันนิตราพรหมมินทร์ทอดถวายผ้ากฐินแด่พระสงฆ์ผู้อัปโรกพิธีพระสงฆ์ในพิธีอัปโลกท่านสสชนธานีเชื้อน้อยถวายปัจจัยแด่พระพุทธนายพนมพรตุยกาดนายอำเภอแม่เมาะถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์รูปที่1นายสมบัติขุนพินิจนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศพปาดถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์รูปที่2ตัวแทนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์รูปที่3นางวรันทิตาสิทธิฤทธิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศพปาดถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์รูปที่4นางจันทรีวงอ้ายผู้ใหญ่บ้านศพเตินถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์รูปที่5คุณพนิตาพรหมมินทร์พร้อมญาติธรรมถวายผ้าไตรบริวารกฐินจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ในพิธีจำนวน5 รูปพระครูอภัยวัฒนวิกรมและพระมหาสมชาติชาตะปัญโยกล่าวอนุโมทนาท่านสสชนธานีเชื้อน้อยสสเขต3พรรคก้าวไกลกล่าวต้อนรับผู้มาร่วมงานและกล่าวอนุโมทนาอาตมาภาพจะได้อนุโมทนาก็หลังจากนั้นก็จะนั่งสมาธิไหว้พระเป็นอันเสร็จพิธีพระสงฆ์ก็จะเคลื่อนขบวนกันไปที่วัดศพปาดไปทำยติจตุถกรรมวาจาอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่งานพิธีที่จะเริ่มต่อไปนี้คณะนี้พี่น้องญาติธรรมที่มาร่วมกินร่วมทานจากในจังหวัดลำปาง
ในจังหวัดเชียงใหม่ละปูนแป้น่านพะเยาเชียงรายแม่ฮ่องสอนกำลังไหลเข้ามาณที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรมากินมาตานกันนะได้มาร่วมกินร่วมตานหลายผู้หลายคนต้องอนุโมทนาบุญที่มากินมาตานกันในวันนี้ปัจจัยบริวารกฐินทั้งหมดจะเอาไปจัดซื้อที่ดินถวายไว้ในพระพุทธศาสนาตั้งหลังนี่นะโยมเนอะที่จะซื้อนี่นะอยู่ตั้งหลังประมาณ10 ไร่นะฮะตอนนี้ติดหนี้ปัญโยนะ วันนี้เป็นวันกฐินจะมาปลดหนี้ปลดสินนะต้องอนุโมทนาบุญกับพระมหาสมชาติชาตะปัญโยที่เกื้อกูลกันอายังกันต่างๆรวมไปจนถึงคุณโยมปณิตาพรหมมินทร์ตัวนะฮะเดี๋ยวจะได้กราบนิมนต์หลวงพ่อชัยวัฒน์นาคเสโนได้ผู้เอ่ยประชาสัมพันธ์ต่อจากนี้เอารายชื่อญาติโยมที่มาร่วมทำบุญกันกราบสาธุครับพระอาจารย์กราบนิมนต์เลยครับพระอาจารย์ครับนิมนต์หลวงพ่อครับท่านอาจารย์สาธิตธีรปัญโยโอ้พอดีหลวงปู่เดินทางมาถึงพอดีเนอะท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหรือว่าตุลุงดอยตุปีผู้ติดตามแถมตุปีอ่อยเขาก็มาจ้างฟ้อนก็มาแล้วดนตรีก็มาแล้วตู้วันนี้ดนตรีเปิ้นมาแล้วนะของนักเรียนนะฮะได้บรรเลงครับกล่อมเพื่อม่วนตอนนี้สายตาน้ำจิตน้ำใจพี่น้องศรัทธาก็กำลังทยอยกันมานะมาร่วมปู่จมปู่จาประกาศย้ำรถเครื่องดำกรรมด้วยโยมเนอะคณะกรรมการก็บอกว่าขอความเมตตาทางวัดกรรมมาไปจอดทางลุ่มเนาะแต่รถเครื่องก็ดีรถยนต์ก็ดีรถไถก็ตามด้วยวะ ขอความกรุณาไปจอดทางลุ่มกรรมเดี๋ยวก็จะแห่ต้นกฐินแห่องค์กฐินที่อันก็จะแห่นะสดาญาโยมมาก่อนมันเดี๋ยวลดลงทานมาแถมลดลงทานอันบนนะเอาดีขึ้นมาเยอะตอนนี้จ้างกองกำลังติดจ่าอยู่ก็จะได้ฟังเพลงม่วนๆแล้วไปจะร่วมรำบุญมาดามเป็นเนอร์พี่น้องที่มาใหม่ก็ดีนะฮะอย่างอาจารย์ท่านพระอาจารย์สาธิตว่านะด้วยการปลดหนี้กรรมนี่นะแต่ตะกี้ก็มีเพิ่มเติมเนอะสถานที่เปิดมากินมาตาโอ้ยตัวหนังสือนี่อ่านยากเนี่ยป .4 นะศรัทธาญาติโยมเนาะได้มาร่วมทำบุญแม่สีทองร่วมทำบุญทำ40 บาทอันนี้เพิ่นเขียนมาเองนะประวัติกรก็นี่ปริญญากรนี่มาจากเพิ่นร่วมทำบุญแถม1,000 บาทเนาะสดาขออนุโมทนาเด้อกับศรัทธาญาติโยมแม่อุ่นเรือนนันทกุลก็ร่วมทำบุญมาแถมแล้วก็มีศรัทธาที่เพิ่นมาร่วมทำบุญหลายท่านต้องขออนุโมทนาสาธุการมาณโอกาสที่นี้โดยเนาะ2 เป่ามาแล้วเนอะตะกี้ไปถามหา2 เป่ามีนี่แล้วรถเหลืองมาแถมแล้วรถลำปางเป็นว่าสีสันเป็นอย่างนี้นะรถลำปางเอาไว้สาบารมีตามหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงปู่ครูบาดอยนะหรือว่าตุลุงซิดแต่กี้เพื่อนลายเซลมาแล้วไอ้ฟังศูนย์ลาบท่านอุ้ยนะ กำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางมาแล้ววันที่17 18เนี่ยจะตั้งธรรมหลวงที่วัดวัดพระธาตุม่อนจอมพอไปสาหลวงปู่ครับหลวงปู่ครับน้ำถวายหลวงปู่นะฉะนั้นก็คณะสัทธาเนอะครับนะร้องแอวส่วนเกษตรพระนาภูบัดถั่วฟักยาวบัดเขือกานี่พักปังมีฮันหมดอ่ะ เชิญเนอะญาติโยมทั้งหลายตะกี้น้ำหม่อมน้ำหม่อมอย่างก็นามสกุลลืมมาละน้ำหม่อมจากเราประกอยร่วมทำบุญแถม200 บาทเนอะก็ขออนุโมทนาเนาะ
น้ำหม่อมจากเหล่าปะกอยแม่หม่อมเนี่ยนะจากเหล่าปะกอยร่วมทำบุญมาลืมน้ำสกุลไปแล้วจำนวนแด่ม200 บาทยินดีเด้อน้ำหม่อมเด้อต้นขวดตามแต่ละต้นองค์กฐินแต่ละต้นดูน้องเปิ้นห้องมันองค์กฐินดำ1,000 บาทสาธุเด้อนะนายน้องอะไรอย่างเนาะโอ้ขอโทษด้วยนะขยโยมเปิ้นหลวงปู่ดอยท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินร่วมเมตตาธรรมมาแต่1,000 บาทเด้อสาธุสาธุอนุโมทนาเนาะเปิ้นอุตส่าห์หลวงพ่อนี่เปิ้นไปหมดเด้อโยมเด้อเปิ้นมีกินมีทานมีงานบุญที่ไหนดอยนางแก้วกาตังเฮาปุ้นแต่ว่าวันศุกร์นี่ก็ไปมณฑาทิพย์นะเพราะว่าเปิ้นเป็นนักล่าบุญเหมือนกันไปเป็นกำลังคิดกำลังใจของตู้ลูกตู้หลานเฮาแล้วก็วันที่17 18เนี่ยบอกบุญมายังพี่น้องสดาญาติโยมไปฟังเทศน์มหาจารย์เวสสันดรชาดก13 กันเปิ้นมีกู้ปีแต่ว่าปีนี้เปิ้นจัดแบบมีสีสันเป็นกรณีพิเศษที่เปิ้นอาราธนานิมนต์ครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการทั้งลำปางทั้งลำพูนเชียงใหม่มาเป็นสีสันมาเทศนะในวันที่17 18วันที่17นี่ก็เทศทำบริวารคาถาปันมาลัยเก้ามาลัยฝ่ายทำมานิสงส์นี่นะเนาะแล้วก็วันที่18ตั้งแต่ตี 5นี่ทัศปรกันเก้าจะเริ่มแล้วนะทัศปรกันเก้าจะเริ่มแล้วจนวันข้ามแต่เมื่อคืนพุทธนายนเพิ่นจะตานจ้างปัจจัยนาเคนไปแค่หานจ้างตัวเท่าตัวจริงนะแต่หลวงปู่สั่งให้เพิ่นทำพิเศษเป็นช้างปัจจัยนาเคนช้างคู่บารมีของพระเวสสันดรนะก็เจิญได้มาบันทึกภาพก่อนช่างฟอนอิมแม่จะร่วมทำบุญเจิญเจ้าอาจารย์ถ้ามีรายชื่อส่งมาดูลงนะส่งมาดูอ่านไปบอกเอิญเจิญโจทย์พี่น้องศรัทธาที่มารถเหลืองกำลังมาใครจะเอาไม้หนีบแบงก์ก็มาเอาได้นู่ดนตรีก็กำลังมาพุทธวันนี้ดนตรีของนักเรียนนู่เปิ้นมีเครื่องเสียงมาโดยตู้กับเดี๋ยวนี้จะเป็นสีสันดำกำเนาะแต่เมื่อกี้ต้องขอบคุณทางท่านพระอาจารย์สาธิตที่ได้ประกาศรายชื่อรายนามไปเนาะได้ร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันบอกว่าจะเป็นเจ้าภาพเจ้าสถานในการทำบุญเป็นเจ้าภาพตังภัตตาหารก็ดีตังโฮงทานก็เริ่มมาแล้วแต่ตอนนี้นะโรงทานทุกโรงเริ่มมาแล้วนะวันพุธนี้ก็ไปปักกันที่วัดแม่ห้องไคร้ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์เนาะท่านตุลุงแดงก็จะมีทอดกฐินในวันพุธนี้กฐินบุญด่วนตัวนะทางพระนักจัดรายการโดยการนำของท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมพร้อมด้วยคณะสงฆ์ก็จะไปร่วมกันมากมายนะประกันที่วัดพระธาตุวัดแม่ห้องไคร้นะอำเภอดอยสะเก็ดมาตอนนี้เลยเนาะศรัทธาญาติโยมเนาะพี่ป้านะเอาศรัทธานาบุญเฮาร่วมทำบุญถวายทานไว้ภายภาคหน้าตานไปหาทางญาติกาวงศาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องมาไถ่ที่ดินเนาะทานที่ดินนี้เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ต่อกฐินก็เหมือนกันเป็นกฐินอันปลดหนี้ดูอีแม่เขามาแล้วแม่เขาได้ของดีมาตอนนี้นะแม่ดูปะโถดินต้ม ผมมากันหลายนะแม่ลูกไหนมานี่มาเจ้าแล้วเนาะไปสอดเผาสวนนะแต่พุทธมันเป็นสวนเพื่อนนะเนาะเพื่อนปลูกหัวขาจักไข่ใบมะขูดมีสปะเนอะเพื่อนเป็นสวนเกษตรเนาะน่าก็ครบวงจรได้กะพักปังกาเนี่ยเป็นบะถั่วฟักยาวบะเขือกาพริกหนุ่มบะเขือไม่เกลือหัวด่างไม่พร้อมคำว่าพืชผักริมรั้วกินได้
แต่ว่าแต่ละครั้งนี่เปิ้นมาอบรมนี่เข้าสู่มาการอบรมเปิ้นมานอนนี่ตัวเป็นเวลาอยู่3 วัน7 วันก่อนนะอย่างสามเณรเปิ้นมาอบรมเนี่ยเปิ้นก็จะมานอนกินนอนที่นี่นะเนาะดังนั้นก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเดินทางมาแล้วก็เจอเด้อครูบาอาจารย์ก็เริ่มทยอยกันมาแล้วหลวงปู่เปิ้นไปแอวสอดอยู่เนอะเดี๋ยวนี้นะท่านพระครูปฏิพันธ์ธรรมาทินเปิ้นไปสอดสวนอยู่สอดทางหลังพุ่นนะเป็นว่ากว้างนะโยมเนอะกว้างขนาดอะแล้วก็เปิ้นมีพื้นที่เปิ้นเรียบเปียงดินงามดินอย่างน้ำปัวดินเปิ้นดำไหม เพื่อจะปลูกลำไยก็โมโนเอาละเนี่ยตอนนี้ขึ้นเส้นขึ้นสายกระเดียวผลการเพลงแรก คณะดนตรีมาเป็นสีสันวันนี้นะดนตรีเพื่อจะได้ดุริยะดนตรีเพื่อแห่เอาม่วนเนาะนี่ก็ขอบคุณทางคณะครูบาอาจารย์พร้อมดังนักเรียนลูกศิษย์ลูกหาได้เดี๋ยวบุตรจังฟ้อนโดยเนาะบุตรจังฟ้อนบุตรจะฟ้อนโดยเจนเนอโยมเนอในโอกาสในตอนนี้ร่วมทำบุญไปแล้วก็ดีเตจะบุญกุศลที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธานาบุญเฮาได้ร่วมทำบุญลงทานแต่ละลงมาแล้วก็พอไปตามป้ายเนอะวะเปิ้นว่าพอไปตามป้ายชื่อที่เปิ้นเขียนไว้เพราะว่าเปิ้นตั้งโต๊ะเก้าอี้มานั่งไว้เรียบร้อยเนาะแล้วลงทานใดที่พร้อมนะที่จะเอาปอนนี่นะที่จะเอาปอนนะก็นิมนต์ตุปี้ที่เปิ้นอยู่ประจำเนี่ยนะไปปั่นศีลปั่นปอนนี่ตั้งโรงทานโดยแต่ก็ห้ามเปิดด้วยดูนะปล่อยเปิ้นแล้วตั้งเพื่อก่อนนะไปเปิดด้วยถ้าเป็นไอติมกาเป็นน้ำขวดน้ำอัดลมโค้กแฟนตาสไปร์เมนโลคล่องคลอชื่นใจ เปิดได้นะแต่ถ้าเป็นข้าวปลาอาหารไปฟังเปิดด้วยน้องพี่น้องพี่หลายน้องนักนะเดี๋ยวเขาจะได้กินข้าวน้ำจำข้าวตอนด้วยกันอิ่มหนำสำราญแต่ใส่คันสินคันสุมาตอนนี้นะโยมเด้อใส่คันสินคันสุมาใส่คันแก้วทั้ง3แล้วก็จะมาไหว้พระนพธรรมมาปูจมปูจานะมาปูจมปูจาอันนี้ยังเหลืออยู่นะโยมนะพอจะมาปูจาเหรียญโปรยทานนะเหรียญโปรยทานก็มาปูจาได้อย่างว่านะงานบุญกฐินนี่เป็นงานบุญแปลกแล้วก็เปิ้นกำหนดโดยนะกำหนดโดยว่าวัดไหนก็ฮับได้เพียงครั้งเดียวบ่ใจ2-3เตื้อเหมือนผ้าป่าถ้าเป็นผ้าป่านี่ทานได้ตลอดกาลสมณเณรตนเดียวพันปอนก็ได้นะสำหรับผ้าป่าบ่มีปัญหาอย่างนักหนาป่าป้านแต่ว่ากฐินนี่เป็นพุทธบัญญัติที่พระพุทธเจ้าเฮาบัญญัติไว้ตุเจ้าก็ตั้งแต่5 ตนขึ้นไปตุเจ้า5 ตนขึ้นไปแล้วก็เปิ้นก็ตุเจ้าก็ฮับได้เตื้อเดียววัดไหนนะเดี๋ยวอ่านเลยเนาะเดี๋ยวจดชื่อแล้วก็งานบุญกฐินนี่เป็นบุญแปลกนะพี่น้องศรัทธาญาติโยมอันนี้ครูบาอาจารย์ก็เริ่มได้ย่อยกันมานิมนต์นะครับอันนี้วัดต่างใดก็เดี๋ยวเอารถจอดเป็นที่เป็นทางครูบาอาจารย์ที่เปิ้นมาแล้วเปิ้นก็นำปาศรัทธามาโดยเป็นลำรถนะถ้ามาแล้วก็ขยับขยื่นขึ้นมาทางนี้อปพลเขาก็พอโดยตะกี้มากระซิบกระซาบว่าก่อเฮือนเอารถประจอดทางนอกกรรมไหมนะนี่มีเพิ่มเติมอันนี้วันเพ็ญปาติทาชาติทากันเนี่ยห่วมทำบุญมาที่อันลายใหม่ที่มาก็แล้วนิมนต์ท่านมหาเนาะท่านมหากำลังบันทึกภาพเดียวนิมนต์ท่านมหาประชาสัมพันธ์ต่อจากตุลุงดำกรรมนะฮะนิมนต์นะครับทยอยเปลี่ยนกันไป
ดนตรีก็เล่นบดีก็เลยพิจารณาคำโชเฟอร์ท่านมาหาเพราะว่าขอฟังผลงานเพลงกระเป๋าสมปองจะไปนิมนต์ท่านหาครับ ญาติโยมเนอะที่เดินทางมาถึงแล้วเนาะใครที่กำลังโทรหามาหาเพนเนอะก็ว่านี้โทรจากทางใดมาเจริญพรอยู่ที่ใดแม่ป้าแก้วอยู่ไหนฮะเดี๋ยวให้คนอื่นรับสายนะน้องไหนรับสายให้ตัวลุงกำลังเป็นอยู่ที่ไหนเป็นถามตังก็ว่าได้โยมแม่กาบแก้วศรีอินแก้วเดินทางมาถึงแล้วเนาะอยู่ที่ใดก็แม่กาบแก้วคุณโยมนุชจรีจากสมุทรปราการมาหาอาจารย์ที่เพกรรมพี่น้องผ่าแมวเนอะคุณโยมนุชจรีกะมาหาอาจารย์เพเนอะตีกล่อมด้วยการเพโยมแม่กาบแก้วศรีอินแก้วแม่สมใจแม่บัวเย็นจันทลบอยู่ตังใดศาลาไหนอยู่เต้นใดบอกเอาห้องตาลมาตัวล่ะเอาเต็มที่เนอะอันพินอีสานเนาะของกพพแม่เมาะเนาะก็ได้มาบรรเลงเพลงพินอันนี้ก็เป็นก็เดี๋ยวก็จะไปแห่น้ำกฐินด้วยสถานคณะนี้เป็นกลุ่มเยาวชนพร้อมกับท่านอาจารย์ผู้สอนเนาะซึ่งมีความสามารถในการแสดงแบบตังอีสานเล่นพินเล่นอย่างใดไพเราะมากสำเนียงบะพิษเพี้ยนจากต้นฉบับที่เปิ้นยะตังอีสานนะอีสานเปิ้นยะแบบใดท่านอาจารย์เล่นได้หมดวันนี้อันนี้เบาๆอยู่ก็เดี๋ยวม่วนนั้นสันเล่าสนุกสนานเดี๋ยวจะให้คนเฒ่าคนแก่มายืดเส้นยืดสายสกรรมกันเดี๋ยวจะเอาจังฟ้อนเขามาจะโลดอกคาก่อนแต่งตัวตั้งแต่ตี 3แล้วหลานเขาอันนี้ก็ตั้งใจแม่เป็นประธานกฐินลูกสาวตั้งใจมาฟ้อนสมโพธิกฐินให้กับแม่ตะคืนแล้วเนาะญาติโยมเนอะจากตังลำปางที่มาเอาหงตาลมาก็ไปที่ศาลาได้เลยสักกรรมก็จะสาวไหมให้พอสักชุดก่อนเนาะแก้งอมละอ่อนมันหนังรับมาซะนะนะอันนี้เอาไปไหนนี่ของเขากะ ไปฮะอันยังเอาวางนี่กะวางนี่ก็เดี๋ยวติวไปแห่ด้วยเปิ่นเนอะพี่น้องคุณโยมนุชจรีจากผ่าแมวเนอะที่จะเอาผ้าไตรมาปูจาผ้าไตรมานี่เนอะเปิ่นจะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพผ้าไตรถวายวันนี้โดยมาหาอาตมาที่กองอำนวยการเนาะยังบอกเข้าตีเข้าตังแต่ละจานละ เดี๋ยวถ้าขายับจังวะมันไฟใครรับลูกเต้นเนอะอันนี้ฟ้อนผีอยู่หลายคนนะหันท่าตะกี้น่ะพี่น้องตังผ่าแมวพี่น้องเปิ้นโลโอ้แม่บัวเย็นแม่บัวอย่างน่ะอันนี้บัวอย่างแม่คำน้อย บัวน้อยน่ะปะกันแล้วคำน้อยกับคำใหญ่ปะกันแล้วพื้ใช่กันแล้วกับนี่เนาะศรัทธาญาติโยมญาติธรรมโยมแม่โยมป่อเนาะได้ห้องเปิ่นในรายการว่าอีแม่อีป่อก็เลยติดอย่างเงี้ยนะศรัทธาญาติโยมก็คนเฒ่าคนแก่ถึงนั้นเนาะก็ต้องห้องเป็นแม่เป็นป่อเป็นการเคารพนับถือการตามศักดิ์ตามความนับถือที่มีต่อกันโยมแม่บัวเย็นจันทบโยมแม่กาบแก้วศรีอินแก้วโยมแม่สมใจปีบ้านใหม่โยมแม่ศรีนวลวงชมพูห้องกอกโยมแม่ไลโยมแม่น้อยอินยาศรีแม่นิตยาอันนี้แม่น้อยทองคำพรหมินทร์จากแม่แต่งจำได้ละก็เตี้ยจำมาได้นะจำได้เพราะเปิดมาทวงยามองตัวลูกเขาฝากยามองมากะอีบ้าฝากมาเมื่อไรเปิ้นโทรว่าฝากตัวลูกมามีละเขาใจไปแล้วอีแม่น่ะกำนี้เขาถ้าจะลาบเขาถ้าจำฝากให้มาไอ้แม่เนาะคือเขาลาบเพียพ่อง
ปะกันสักเตื้อนะกะเอาเนอะศรัทธาญาติโยมอีปล่อยแม่เท่าแก่ตั้งหลายหาที่นั่งเนอะแล้วก็ครูบาอาจารย์เนาะตัวหลวงปู่มาแล้วนะหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินมาถึงแล้วศรัทธาญาติโยมอยากจะพบจะปะกับครูบาอาจารย์หลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินเนอะก็มาหาเพื่อนได้แต่ตอนนี้หลวงปู่ไปสำรวจอยู่นะไปสำรวจสถานที่ได้เดินต่างไปแอวสถานที่ต่างๆมาแล้วจ้างฟ้อนนักร้องนาศรัทธานี่เพลงดอกบัวบูชานี่เปิ่นร้องเมื่ออายุ14บัดเดียวนี่ต่อใดก็ อายุ80แล้ว นักร้องเพลงบอกบัวบูชามาแล้วแม่กาบแก้วสีอินแก้วเอาอย่างมาฝากจกขวดๆนะฮะมาเพ่มาติดตุลุงยองเพ่มาของตุลุงยองมีก่อนมีสองกับจับตุลุงกับมักขนาดเมียงนี่นะ โอ้หนังอันตากแดดแหมแล้วมาของตู้อันสัตว์ตู้อีแบบดบเลยกะโอ้สัตว์ตู้ลุงยองเนี่ยไปหาเปิ่นเอาปอนจิตตู้ลุงยองเปิ่นอีแบบป้าเปิ่นไปเข้าไหนตากระบะหันดีเหียโอ้มาแล้วตุลงท่านอาจารย์พระมหาเสาแก้วพระครูปริยัติรัตนโชติตะกี้ว่าแวะกินข้าวตอนก่อนเอียโอ้บดหากะมาสถาบันธรรมาภิวัตรบอกฉันเข้าด้วยกันที่นี่ท่านอาจารย์มาตั้งเพศเนอะรายเจอเพิ่มเติมอีล่าแกะให้ตุลงกันละสาธุนะมูลศรัทธาคุณโยม มาลีเววาพร้อมครอบครัว100 บาทในดานายอย่าง42ลูกคุณสายของแม่ทองคำพรหมมินญาติธรรมแม่แต่งแม่ยำเราแสงพร้อมกับลูกหลาน500 บาทนางศรีเพนชัยวงศ์300 บาทก็มีรองศาสตราจารย์ดร.รพีพันธ์นางสาวสโรชาแดงตันกีอินคำ500 บาทนางดวงสมรพญาเทพ250 บาทนางจุรีรัตน์สมพรม100 บาทนายอารันนางนพวรรณสมเพาะพร้อมลูกหลาน200 บาทคุณอำนวยแดงตันกี100 บาทนางทิพย์กมลพัฒนสิรินันท์200 บาทแม่ศรีวันบุญล่า200 บาทนายวิโรธโรยพริกไทย70 บาทแม่บุญเลื่อนปลัดกองวัน100 บาทนางมาลาอาสา40 บาทนายทองอินนางอัมพร40 บาทอนุโมทนาบุญเนอะดร.สมทบพาจรทิศเนาะ500 บาทลงแล้วนางสาวพัชนุพรโยนิต100 บาทโรงเรียนหนองยาว300 บาทคุณโยมสุกิตเอาวางเลยไหมสาธุอนุโมทนาบุญเนอะคุณสุกิตวงท่านลีอันนี้อ่านไปแล้วเนาะเดือนอัมพายอันนี้อ่านแล้วเอาเก็บเนอะเดี๋ยวจะได้บ่ได้อ่านซ้ำลูกอันนี้อ่านแล้วเอาเก็บอันนี้อ่านบ่ออกนี่เปิ่นเขียนมาคนเดียวล่ะดาอย่างหู้นี้ดาลุยก็จะเดือดร้อนกันนี่เนาะคุณดาอีเนาะดาก็อย่างหัวเนอะนามสกุลเววานายสุพจน์คำสมพร้อมครอบครัวนายศักดาเววา100 บาทนายภัยรัตน์ขันธลักษณ์พร้อมครอบครัว100 บาทนายอนุสรณ์แก้วบุญเป่งพร้อมครอบครัว100 บาทนายไมตรียาวิเศษพร้อมครอบครัว100 บาทนายวิเชียรพรหมวิชัยพร้อมครอบครัว100 บาทนายเทียนชัยถามนพร้อมครอบครัว100 บาทสนุกสนานม่วนนันไปเลยเนอะศรัทธางานบุญงานกุศลเขาจะมาเงียบเงาง้อยมันใจเนาะถ้าวิปัสสนา
ถ้ากรรมฐานเดินธุดงค์เดินจงกรมก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งวันนี้บรรยากาศงานบุญนะก็สนุกสนานม่วนนั้นเอ้ามาแล้วจ้างฟ้อนนี่จะเอาแต่เจ้ามาละอีแม่นี่วันนี้ตั้งใจมาม่วนนี่นะหอมกลิ่นหอมตาลอีแม่ขอม่วนเหี่ยวันใช่ป่ะเอาละเอาใครจะเป็นกู้มาเนอะเสริมออกมาเลยญาติโยมเนอะญาติโยมญาติโกโหติกาศรัทธาญาติโยมตั้งหลายพี่น้องหงตาลเนอะแม่แก้วมาแล้วกะตะกี้โทรหามาแล้วมาเนอะแม่แก้วเอาแม่บัวไข่ฟ้อนก่อนไปเลยเดี๋ยวเวลาเปิดจะมดได้ฟ้อนนะมดแห้งแล้วก็พักเนอะบันแน่ใจแม่ได้ติดต่อมากำเตอเจ้าท่านอาจารย์เพิ่นจะไปปั่นใช่ไหมอาจารย์ใหญ่จะไปเองว่ายังไงมิสซิสแก้วป้าแก้วมีอะไรมาบัดฮูกะฮะจะเป็นโรงทานเนอะไปเนี่ยมยังดีกะเดี๋ยวดีกะตุลุงเป็นท่านอาจารย์เพิ่นจะปั่นป้อนท่านอาจารย์สาธิตจะไปปั่นป้อนคนเดียวเพิ่นเจ้าบ้านสถาบันธรรมพิวัตรครับสาธุมากันกี่คนพี่น้องบ้านหัวตรง10 ปลายเต็มตำรถสาธุเนอะดอยสะเก็ดฮะศรัทธาญาติโยมเนอะญาติโยมก็ทยอยกันมาเนาะมาปวดเลี้ยงใหญ่ว่ายังไงขยมใหญ่ครูบาอาจารย์เดินทางมาแล้วเนอะท่านอาจารย์พระครูปริยัติรัตนโชติหรือว่าท่านอาจารย์พระมหาเสาแก้วเนาะท่านอาจารย์ได้เดินทางมาถึงแล้วศรัทธาถ่ายรูปกับประธานกันเนอะโยมน้องพันนิตราพรหมมินทร์เนาะซึ่งเป็นประธานกฐินในวันนี้เพิ่มเติมเข้ามาเนอะคุณโยมบัวจีนสุวรรณเมืองสุวรรณมือใช่ล่ะมีงองูหรอจับป่ะสุวรรณเมืองเนาะมันมีงองูซะหาทั้งใดกำปะสาธุแม่เจ้าแม่แสนเขื่อนคำปลาบันตกหัวจ้างเนาะแม่หมอกแก้วเดียวแก้วเดียวกะกินหลายเตี้ยแหละแก้วเดียวกินหลายเตี้ยตกหัวจ้างแม่บัวไข่บัวแก้วแม่อย่างใบแก้วกะเทพดำวงไข่กะขอไข่เพื่อจะเปลี่ยนบ่อใบไม้แล้วว่ะแม่ไข่แก้วเรียบร้อยแล้วก็วางแม่น้อยกองเขียวบานหัวตุ้งแม่วันนี้เครือคำหล่อบานนาค่ายเรียบร้อยอนุโมทนาโยมแม่โยมแม่ปวลีอินสุวรรณแม่ศรีนวลสุรินทร์มงคลท่านอาจารย์อยู่ทางใดนะท่านอาจารย์เนอะแม่บัวเย็นเจ้ารวมกันเป็นต้นเลยเนาะเจ้าเดี๋ยวเขาก็จะสมทบด้วยเนาะสมทบด้วยกันนะเจ้าดีเจ้าติดนี้กันจำเป็นแต่นแหละเรียบร้อยเจ้าแม่ขอบคุณอีแม่เนอะพ่ออเนกแม่บุญนักวุฒิเดชบุญนักวุฒิเดชนี่บรรณาแช่พ่อสวัสดิ์ตุอีแม่สาธุบุญรักษาสาธุเจ้าโยมแม่ครูบาอาจารย์จากเชียงใหม่ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์มาถึงแล้วท่านอาจารย์พระครูท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์เนอะศรัทธาญาติโยมมาละนี่ติจัดรายการ3 ตน
แม่บุญนักอุทิเดชอยู่ทั้งพุ่นตะกี้ ไม่ว่าใครต้องหาเนอะนะ แม่บุญนักไปซ่อหากันเด้อมันถูกจ้างมาเนอะ บ้านโถกหัวจ้างแม่บุญนักอุทิเดชอยู่ตัดใดบ่ฮู้เนาะตะกี้มาหาเอาเนี่ยแม่ไปพุ่นละพ่อสวัสดิ์แม่สมศรีสุวรรณเหมืองบ้านนาแช่กฐินสมทบซื้อที่ดินพ่อปันแม่บุญมีธรรมสอนบรรณาแช่ร่วมบุญกฐิน100 บาทแม่บุญชนเทพสิรินะร่วมบุญกฐินมาแหม100 บาทแล้วก็พ่อบุญธรรมในบุญแถมนางปราณีรูปดีบรรณาแช่ร่วมบุญมาแหม100 บาทอนุโมทนาสาธุเนออันนี้2 เป่าเจ้าแม่อันนี้เก็บก่อน อันนี้สตังค์แตน เดี๋ยวเก็บสตังค์ก่อนเปิ่นเอามาแตนฟังแห่ไปจ้อยกับบ่ไข่ถูกไข่ทิมแล้วมันม่วนกับแห่เจ้าแม่ไปโปรยเองเนาะสาธุเจ้าสาธุเจ้าเพิ่มเติมมาเนาะเพิ่มเติมมาแม่น้อยกองเขียวแม่ปวีจันทร์สุวรรณเมืองพ่ออ่านนี่อ่านแล้วเหรออันนี้เอาติดซองให้เพราะฉะนั้นอ่านแล้วเอามาแล้วโยมน้องเอาไปลงแล้วยังของตันฮะเรียบร้อยแล้วเนาะเอานี่มาฮือเหรอ ท่านอาจารย์วันใหม่พระอาจารย์ท่านรัชชาเนาะมาแล้วทุกปีวันใหม่วัดบนทาทิพย์เนอะศรัทธาตนบุญสร้างวัดปีเดียวแล้วหมดสาธุสาธุศรัทธาญาติโยมเหล่ามนทาทิพย์มาแล้วเอาศรัทธาเด้อเอาไผจะถ่ายรูปเนอะกับต้นพระป่าต้นกฐิน จะรู้เอาเปิ้นเป็นพระป่าติ๊กๆไปถ่ายไปบันทึกภาพใดศรัทธาท่านอาจารย์ตุปีวุฒิวัดม่อนห้วยแก้วมาแล้วครูบาอาจารย์เนอะมาแล้วหายไปไหนหายเวทหมดนี่ไปเอวตั้งนอกอยู่เนาะนิมนต์ครับท่านอาจารย์ไปชมธรรมชาติก่อน ก็ขอยินดีต้อนรับเนาะยินดีต้อนรับศรัทธาญาติโยมเท่าแก่อีพ่ออีแม่ทั้งหลายแทนครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์สาธิตธีระปัญโยตอนนี้ก็ต้อนรับขับสู่ดูแลครูบาอาจารย์อยู่เนอะศรัทธาญาติโยมกำหนดการของเฮาหลังจากพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมกินข้าวน้ำจำข้าวตอนแล้วครูบาอาจารย์ฉันเพลเรียบร้อยแล้วนะก็จะเป็นการตั้งขบวนแห่กฐินมาจากฝั่งตรงข้ามไหลน้ำตังปุ้นเนอะอย่างที่ปีก่อนนะศรัทธาแห่ขบวนกฐินเข้ามาในสถาบันธรรมาภิวัตรแล้วก็เข้ามาที่ศาลาบำเพ็ญบุญก็จะประกอบพิธีเป็นลำดับไปนะอย่างที่ท่านอาจารย์ได้ประกาศประชาสัมพันธ์ไปแล้วนั้นตอนนี้ก็รอพิธีการอย่างต่างๆรอศรัทธาญาติโยมยังมาบักครบกำเตือนนะพี่น้องจากตังเวียงป่าเป้าเนาะพี่น้องจากตังเชียงใหม่แล้วก็ตังลำปางก็มาหลายกลุ่มหลายคณะตอนนี้ก็กระจัดกระจายกันอยู่ตามซุมทุ่มพุ่มไม้เนาะกระเดียวก็จะทยอยมาเรื่อยๆศรัทธางานกฐินนี้บางครั้งก็กำหนดคนบ่ได้จะมานักมาหน่อยเพราะว่ามันมีพร้อมกันหลายที่หลายแห่งเนาะในพื้นที่แม่เมาะก็มี 2-3 วัดก็เดียวก็จะขั้นรายการอันให้ลูกสาวได้ยืดเส้นยืดสายซ้อมเนาะซ้อมจริงนะเป็นรำเป็นเรียกว่าฟ้อนสาวไหมเนาะรำสาวไหมฟ้อนสาวไหมเอาแฟดได้เนาะมาคือตังPIDJ เปิ่นจนนะอีลาเอาอย่างมาเป็นห้องตันมีกรอบกับขนมเส้นมีกรอบขนมแหละเจ้าเดี๋ยวจะไปแอวหาเนอะ
สาธุสาธุแม่คำน้อยแม่คำน้อยไปเต้นเลยเต้นล้ำของล้ำมันพินอีสานเลยพี่น้องสีหมดเก่าพี่น้องสีหมดเก่าพี่น้องบ้านหนองยางสีหมดเก่าก็แม่บัวเย็นจันทบเนาะบ้านหนองยางแม่สีนวลสุรินทร์มงคลพร้อมกับคณะสัทธาญาติโยมเปิ้นเนอะเอาสาวไหมแบบอีสานบอกเอาดนตรีนั่นบอก ฮะโอ้บอกหู้นะไอ้หยังอ๋อลงทานไปอยู่อย่างปุ่นอ่ะปุ่นกะตีเต้นปุ่นเหรอโอ้เพ่กะไปกะปั่นปอนปุ่นเดี๋ยวอาจารย์เพิ่นจะไปปั่นเองเลยท่านอาจารย์สาธิตจะไปปั่นปอนเองได้บุญใหญ่บุญหลวงอีไหมโอ้ตังใดมาอะไรเอ่ยอันนี้ไปตังใดถวายกฐินเนี่ยกะอ๋อนั่นเรียบร้อยเนาะสาธุเนาะอันนี้หอมกฐินที่นี่นะคำน้ำนองนี่นะป้อนนานซุยแม่จันฟองคำน้ำนอง1 ซองเท่าไหร่ไม่รู้แล้วก็แม่นิตยาปินตาคำหนอง5 พระบาทห่วมกฐินวัดศพเตินอีก1 ซองแม่บัวเย็นจันทลบเอาอย่างมาพ่องวะนี่เดี๋ยวไปแอวพอเดี๋ยวจะไปแอวพอเนอะขนมกับน้ำเนาะสาธุสาธุไปน้ำลุมหันไหมเอานี่บ่แม่น้ำดื่มกินให้หมดนะห้ามเอาไปละนะนี่คือพินแคนแดนอีสานแต่อยู่เมืองเหนือเนอะท่านอาจารย์เพิ่นก็เป็นคนภาคกลางนะคนที่เล่นพินนี่สถานแต่ว่าเฮียนหู้ศิลปะพื้นบ้านของแต่ละที่ละแห่งสะล้อซอซึ่งได้ดนตรีสากลได้กองยาวได้พินอีสานพินแคนแดนอีสานได้อันนี้คือมีความเชี่ยวชาญมีความสามารถเนาะมาช่วยงานครูบาอาจารย์ตลอดตีสถาบันธรรมาภิวัตรมีงานท่านอาจารย์ก็จะต้องมาตลอดนะเปิดมาร่วมในการแสดงนะเป็นดนตรีขับกล่อมคนที่เปิดมาร่วมบุญถ้าบ่มีดนตรีครับก่อนมันจะง่อมจะเหงาซะท่าคณะนี้วันที่25เนาะวันที่25กฐินสามัคคีของวัดบรรพตสถิตนะก็ได้ติดต่อไว้แล้วนะขอจะเอาไปแห่กฐินที่วัดบรรพตสถิตของเฮาในวันที่25เนอะเอามาจ้างฟ้อนออกมาออกกำลังกายขยับขยายเบาๆเนอะไปเต้นแหงขเจนกระเดียวแอวจะกดนะเอาพี่น้องจากกพผแม่เมาะสาธุสาธุเจริญปอนเนอะมาร่วมบุญตลอดเนาะเจริญปอนเสียบบุญก่อนเอาบุญก่อนสาธุสาธุอนุโมทนาบุญเนอะท่านก็เดี๋ยวจบเพลงนี้นั้นจะเป็นการฟ้อนสาวไหมเนอะเอาไหมมาเตรียมไว้กันเดี๋ยวลูกหลานจะได้สาวฟ้อนสาวไหมแต่งตัวลุกแม่แต่งมาสถาญาติโยมลงเครื่องก็เดินทางมานี่เลยวันนี้มาพอเนอะมารับชมการฟ้อนสาวใหม่ของลูกหลานจากทางแม่แต่งครอบครัวของประธานกฐินในวันนี้ครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์เนาะท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินท่านอาจารย์มหาเสาแก้วแม่วิไลพรเอาน้ำเป้ามาก่อนวันนี้มางามวันนี้บ่ได้เอาของมาจังฟ้อนก็เอาเต็มที่แล้วเอามาแล้วนี่ถ้ามีคนก่อ9 คนแล้วมันจะมีคนก่อการร่วมใช่ไหมมันก็ม่วนนั้นสันเล่าเนอะมีงานกินงานตาลมีงาน
บุญงานกุศลเรามาพบมาปะกันครั้งหนึ่งมาแสดงเนาะถึงความยินดีปรีดาในบุญใหญ่ของเราในวันนี้ปัจจัยที่เป็นบริวารกฐินนี้นะศรัทธาญาติโยมตั้งเจ้าภาพเพื่อนใดตั้งอกตั้งใจทำอย่างประณีตงดงามมาปักต้นกฐินถวายในวันนี้ก็เพื่อจะร่วมบุญสมทบในการซื้อที่ดินของสถาบันธรรมาภิวัตรซึ่งท่านอาจารย์ก็ยังติดค้างที่ดินเพิ่นอยู่กฐินวันนี้จะได้นักได้ปอบับปอก็อยู่ที่ศรัทธาญาติโยมเท่าแก่อีพ่ออีแม่ตั้งหลายจะได้ร่วมบุญกันเนอะอนุโมทนาบุญให้สมณะศรัทธาครูบาอาจารย์และมูลศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมบุญร่วมกุศลมาให้มาหอมมาปักตนสตังตยบางพ่องเพิ่นก็โอนมาเนอะศรัทธาบางพ่องนี่เพิ่นโอนเข้าตังบัญชีของสถาบันธรรมาภิวัตรมาร่วมบุญร่วมกุศลส่วนหนึ่งก็ปักตนสตังส่วนหนึ่งก็ได้จัดการดำเนินการนับอย่างเรียบร้อยที่สถาบันธรรมาภิวัตรนี่จะรวดเร็วเนอะศรัทธาตั้งฝ่ายลูกหลานที่ทำหน้าที่ในงานบัญชีนี่จบงานบักกี่นาทีมาถึงชั่วโมงนะศรัทธาสามารถสรุปได้ว่าได้ยอดของกฐินยอดพระป่าครั้งนั้นๆต่อใดพร้อมที่จะประกาศให้ศรัทธาได้รับทราบเลยทันทีก็เป็นทีมงานที่ครูบาอาจารย์เปิดฝึกฝนเปิดสอนมาทำงานโดยครูบาอาจารย์มาเมินเนาะก็มีความรู้ได้ห้ำเฮียนในด้านนี้มาโดยเสร็จจากเพลงนี้ก็จะเพลงบรรเลงเพลงนี้ก็จะเป็นนั้นฟ้อนสาวใหม่ของลูกหลานเนอะศรัทธาไปจะฟ้อนจะไล่จะลำเอาความสนุกสนานก็เรียนเชิญเจริญพรเนอะไปอยากเจาะเอวนะเข้ามาเจ้านี่ดีอยู่อย่างศรัทธาได้เอวได้แหวงได้หันนี่เนาะถ้ามาค่ำมาขวายมาจ้าไปก็จะบาหันนะมาได้ดูบรรยากาศรอบๆวันนี้ลูกหลานเนอะจะมีจ้างฟ้อนคงจะมีหลายคณะอยู่นะศรัทธาแต่ว่าตอนนี้จ้างฟ้อนที่มาจากตังแม่แตงก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ศรัทธาญาติโยมได้รับชมเนาะท่านนักศิลป์นักบุญทั้งหลายจะได้หันการฟ้อนสาวใหม่ของลูกหลานที่ได้ฝึกฝนมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะวันนี้คุณแม่ของลูกหลานเพิ่นได้มาเป็นประธานกฐินลูกหลานเพิ่นก็เลยได้มาเป็นจ้างฟ้อนนางลำเพื่อกับคุณแม่ของเพิ่นเนาะเสียงพินเสียงแคนนะมันม่วนนันสันเล่าเสียงซอเสียงซึ้งเสียงจ้อยเสียงซอลำพัดด้วยเนาะลำพัดก็เป็น2 เพลงเนาะ2 เพลง2 ชุดมีจบจากเพลงนี้ก็จะเป็นการฟ้อนสาวใหม่แล้วก็ลำพัดเนาะจากนั้นก็จะสนุกสนานม่วนนันกับดนตรีของเขาต่อเนอะศรัทธานาบุญที่เอาโครงตานมาไปดูป้ายเนาะที่ครูบาอาจารย์เปิ่นติดไว้เนอะของใครอยู่ตรงไหนนะเปิ่นติดไว้แล้วถ้าของเขาบ่มีชื่อติดหั่นเนาะหรือว่าบ่ได้แจ้งท่านอาจารย์ก็ขอแบ่งปันสถานที่ปันกันตั้งเนอะศรัทธาปันกันตั้งปันกันวางที่โต๊ะที่เก้าอี้ที่เปิ่นจัดไว้นะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยโฮงตาลนี้จะเปิดให้ศรัทธาญาติโยมไปกินโฮงตาลตอน11 โมงครึ่งนะ11 โมงครึ่งประมาณนั้น11 โมงครึ่งตอนนี้ยังแบบเปิดด้วยโฮงตาลหลายคนว่าโอ้บ่ได้กินเข้ามาจากโฮงตาลก่อนใจเย็นๆเนอะเขายังบ่ได้เปิดด้วยวันนี้คณะศรัทธาญาติโยมมาจากหลายที่หลายแห่งศรัทธามาร่วมงานกฐินทานของสถาบันธรรมาภิวัตร
จังเชียงใหม่ก็มาเชียงใหม่เชียงไฮ้เชียงไฮ้นี่ส่วนใหญ่จะเป็นตังศรัทธาจากแม่ขจารย์เวียงปะเป้าซึ่งมีครูบาอาจารย์ที่จัดรายการเป็นเครือข่ายครอบครัวคลื่นสีขาวพี่น้องตังตาก็แม่สวยตังเชียงใหม่ก็จะมีตังดอยหล่อตังจอมตองเนาะสันป่าตองสันทรายสารปีดอยสะเก็ดอันนี้ก็เดินทางมากันเนาะโยมแม่อมรวันเล้ากุลบ่ฮู้เดินทางมาถึงแล้วยังตะกี้รู้สึกว่าจะตักมาก็บ่ได้อ่านไลน์บ่ได้อ่านอย่างกันเนอะเพื่อนถวายเนาะชื่ออะไรอย่างจ้าแม่เขียนชื่อให้เพื่อนเห็นหน่อยเดี๋ยวจะได้เอาประกาศบ่ได้อารุณน่าใจบุตรอารุณน่าใจบุตรโยมแม่อมรวันเล้ากุลทำมาถึงแล้วแจ้งให้ทราบตัวเนอะบ่ได้อ่านเฟซอ่านไลน์เปิ่นญาติโยมหลายคนพยายามติดต่อมาทางเฟซทางไลน์ของอาตมาพ่อก็ถามหนตังถ้ามาถามตอนงานอย่างอีวัดตันบอกว่าสถาเพราะว่าได้เป็นทำหน้าที่อู้จ๋าแบบนี้เนาะมันก็เลยเวลาเปิ่นตักมาก็อาจจะบ่หันพ่องบ่ได้ยินพ่องอย่างเงี้ยก็ต้องทำความเข้าใจกับศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นพยายามติดต่อมาจากตังบันตังจองถ้าฟังวิทยุอยู่เนอะศรัทธาก็ขอให้ทำรูปอื่นๆคนอื่นๆก็ได้เนาะติเปิ่นเพราะจะบอกทางได้โยมแม่อมรวันเล้ากุลถึงตังใดแต่กี้ติดต่อมาโอ้บ่ได้รับสายตั้งแต่เวลาต่อใดแล้วนี่โอ้9 นาฬิกาพุ่นละเนาะได้ส่งมุดปักหมายไปให้เพื่อนแล้วนะส่งมุดเป็นว่าเดียวนี้ส่งมุดส่งตำแหน่งแชร์ตำแหน่งไปให้เพื่อนถ้ามาถึงแล้วบ่ถึงยังไงก็โทรมาเนอะแม่อมรวันเล้ากุลเจริญพรเนอะเอาหม่อนเข้าละเอาเว้ยเอาอัตตาอันนี้เป็นว่าอันเกิดความปิตินาศรัทธาเอาแบบอย่างมาจากมหาอุบาสิกาวิสาขานางวิสาขาตอนเปิ่นตานวิหารเนาะเปิ่นถวายวิหารปุพารามให้กับพระพุทธเจ้าโอ้วันนั้นเปิ่นปลื้มใจอิ่มใจในบุญเปิ่นฟ้อนเข้าวัดว่าศรัทธาฟ้อนเข้าไปในวัดในวารอบโบสถ์รอบวิหารปกตินางวิสาขานี่บ่ค่อยได้ฟ้อนนะเป็นพระโสดาบันเนาะบอกไปเป็นผู้รักผู้ใหญ่คนหนึ่งในสังคมบ่ค่อยหันเปิ่นสนุกสนานแต่วันที่เปิ่นได้ตานวิหารบุพารามนั้นฟ้อนเข้าวัดไปปาคนทั้งหลายฟ้อนตัวหยับว่าอันก็เป็นฮีตเป็นห้อยเป็นประเพณีที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ถือปฏิบัติทำกันมาเนาะได้เอาแบบอย่างมามีร้อนมีลำฟ้อนลำต่ำเต้นกันเวลามีการมีงานแบบนี้โดยเฉพาะงานกฐินทานนี่ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่เนอะจังฟ้อนนั้นสาวใหม่รอกำเนอะเปิ่นกำลังม่วนอยู่ รอเปิ่นจบเพลงก่อนครูบาอาจารย์ที่ได้เดินทางมาจากตังเวียงป่าเป้านำโดยหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินท่านอาจารย์พระครูปริยัติรัตนโชติท่านครูบา40,000เนาะได้เดินทางมาถึงกันแล้วเนาะศรัทธาญาติโยมมีปล่อยแม่ตั้งหลายหลายคนก็อาจจะอยากจะหันหลวงปู่ด้อยนะโอ้ลูกอย่างใดตนอย่างใดเนอะมาแอวหามาไทยมาถามได้เนาะหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินก็อยู่ในพื้นที่นี้แล้วเนอะศรัทธาตั้งหลายญาติโยมจากตังในเวียงลำปางเนาะหลายพื้นที่บ้านโถกหัวจ้างบ้านหัวตุ้งบ้านบุญเกิดบ้านหนองยางบ้านสีวัดเก้าบ้านหัวฝายบ้านห้องกอกบ้านดงม่อนกระทิงนะแล้วก็บ้านหนองร่องเวียงหนองร่อง
แล้วตั้งหลายพื้นที่ด้วยกันสถานญาติโยมนึกว่าออกจำหน้าเปิ้นได้บ้านผาแมวก็มาพี่น้องบรรณาแช่ก็มาเนอะตะกี้หันโยมแม่บุญนักวุฒิเดชซึ่งก็เป็นแฟนรายการที่ครูบาอาจารย์เปิ้นจัดถึงของลำปางถึงของเชียงใหม่เปิ้นก็ได้มาร่วมงานในวันนี้โดยปกติเปิ้นบ่ค่อยสบายก็บ่แช่ก็มาเนอะตะกี้หันโยมแม่บุญนักวุฒิเดชซึ่งก็เป็นแฟนรายการที่ครูบาอาจารย์เปิ้นจัดถึงของลำปางถึงของเชียงใหม่เปิ้นก็ได้มาร่วมงานในวันนี้โดยปกติเปิ้นบ่ค่อยสบายก็บ่ค่อย
กฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักใช้ชีวิตไว้พึ่งพิงผ่านศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทาน สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักใช้ชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทานกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักใช้ชีวิตไว้พึ่งพิงผ่านศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐิน
ติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินกฐินทานกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทาน สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินกฐินทานกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาบุญก็ได้ไส้ก็เต็มนะซึ่งกลุ่มเครือข่ายขึ้นสีขาววัชาวชาหรือว่ากลุ่มพระนักจักรการวิทยุก็เล็งเห็นความสำคัญในการที่ทุกสถานที่ที่ในเครือข่ายบอกว่าในเครือข่ายนอกเครือข่ายสงเคราะห์อนุเคราะห์กันไปช่วยเหลือกันไปในยามที่เราได้อยู่ร่วมกันเผยแผ่ธรรมะไปตัวอาตมาก็ติดตามทุกท่านทุกคนทุกเพศส่วนที่เราได้หันกันก็คือสื่อนี่แหละไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ไม่ว่าจะเป็นทาง
ว่าจะเป็นทาง Facebook เป็นทางพวกห้องอย่างโซเชียลต่างๆส่วนของการทำงานของคณะสงฆ์หรือพระสงฆ์ก็ทำด้วยใจที่อันเป็นธรรมะเผยแผ่คือศรัทธาพี่น้องญาติโยมเฮาท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังในบางครั้งบางคราวเฮาก็เสพกันทั้ง Facebook ทั้งมือถือนี่แหละสถานีวิทยุเป็นสื่อที่ดีเยี่ยมอย่างมหาลัยมจร.ลำปางนี่นะคราวที่แล้วเขาก็มาร่วมด้วยช่วยกันที่ทุ่งโป่งโรงเรียนวัดทุ่งโป่งแล้วก็ได้ไปร่วมวัดบุญยวาสก็ได้ร่วมมอบปัจจัยในกลุ่มของคณะราชการครับผอ.มหาลัยตัวอันใหม่มีท่านพวกเจ้าคณะอำเภอบางเหนือท่านพระมหานพดลนะท่านก็ได้มาร่วมกันแล้วก็วันนั้นเขาก็ได้ไปที่งานบุญที่ดอยลอวัดใหม่เหล่ามุนทาทิพย์ใหม่เนาะก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันมาตลอดอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้สะสมไว้สุโขปุญญสะอุจจโยการสร้างสมซึ่งบุญนำสุขไปให้สุขมาจากไหนสุขมาจากใจก่อนถ้าใจเราเป็นสุขมันก็ออกมาทางร่างกายมันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานถ้าใจมันบ่สุขใจมันบ่ม่วนใจมันบ่สงบใจมันบ่เยือกบ่เย็นก็ใบหน้าออกงุนงิดงุนง่านแปลงตาโมกแปลงยี่คิ้วใส่กันก็มีเพราะฉะนั้นจิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฟุกดีแล้วเนี่ยนำสุขมาให้เอาฝึกจิตกันจะได้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธองค์ก็สอนไว้เพราะฉะนั้นเราสังเกตพอเตอคนที่เป็นปกติคนถือว่าคนมีศีลคนมีบุญคนแบบปกติก็คนมีศีลแอวไปละลานคนนั่นคนนี้ว่าคนนั่นพ่องคนนี้พ่องจินี่ว่ากันพ่องมันก็จะเป็นวจีกรรมพอออกจากทางปากทางใจตอนนี้ก็ศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนเฮาตั้งหลายส่วนมากเราจะหันได้ว่าการทำบุญนั้นเราจะสังเกตพอจะใจสุดขาวถือว่าเป็นผ้าขาวที่บริสุทธิ์มาจากไหนจากใจก่อนแล้วก็ปัจจัยเงินทองที่ศรัทธาญาติโยมมาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยก็ได้อนุเคราะห์สงเคราะห์ยังสถาบันธรรมาภิวัตน์นี่ก็ตั้งขึ้นมาโดยอาจารย์วสาธิตอาจารย์สาธิตนี่อาตมาหันแล้วก็ชื่นชมในความเพียรของท่านในชื่นชมแล้วก็ท่านก็มีความตั้งใจอันยิ่งยวดที่จะสืบสานพระพุทธศาสนามีอบรมประชาชนอบรมเยาวชนตัวก็เป็นที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งส่วนของการปฏิบัติการจัดการบริหารก็มีคณะมีอย่างของเพิ่นอันนี้ก็น่าอนุโมทนาสาธุเขาจะหันได้ว่างานบุญนี้เขาได้บังคับได้โดยใจมาทำโดยใจบุญนักบุญน้อยก็ได้บุญเหมือนกันหมดเจตนาเป็นที่ตั้งบุพเจตนาในเบื้องต้นเจตนาในท่ามกลางและเจตนาในที่สุดท่านทั้งหลายก็จะได้ซึ่งบุญกุศลยามที่เราเดินทางไปไหนไปที่ไหนที่ใกล้ไกลบุญนี้ก็จะตัวต่อตุ้มหุ้มไปคนเฮานั้นเกิดมาด้วยเพราะว่าเกิดมาด้วยกรรมและมีบุญได้เกิดมาเป็นมนุษย์สัตว์เดรัจฉานต่างๆบางวันก่อนก็คงจะเป็นมนุษย์แต่ว่าไม่ได้สั่งสมซึ่งบุญมายามที่ได้มรณาไปรับตาละโลกไปก็ได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานพ่องเป็นอสุรกายพ่องเป็นเปรตพ่องเพราะฉะนั้นหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์สอนไว้ให้กับชาวพุทธเขาว่าบุญทานการกุศลทำไปเตอะทำไปในสิ่งที่เขาดีที่งามเขาจะสังเกตได้ว่าเวลาเขาไปวัดไปวานนี่จิตใจแจ่มใสเบิกบานใส่ขันดอกขันแก้วใส่ขันแก้วทั้งสามหลังจากนั้นก็ไหว้พระสมทานศีลศรัทธาญาติโยมทั้งหลายห้าศีล5นี่ทุกครั้งแห่งพุทธก็จะห้าแห่งมันเลยงานวันใหม่ก็ห้างานอย่างกับห้าทุกครั้งห้าจนพอถ้าว่าเป็นกระเป๋านี่ก็ล้นแต่ว่าห้าไปแล้วก็ต้องปฏิบัติก็ต้องป
บนห้องว่าศีลเนี่ยเป็นข้องดเว้นนะโอ้กราบไหว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเด้อหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดหม่อนฤาษีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูนิมนต์นะครับนะวันนี้ก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะนี่ก็มาจากพวกฤาษีอำเภอเดยหล่อเนี่ยจังใหม่นะอันนี้เอาวางไว้ก่อนครับเดี๋ยวไปให้ตีหนึ่งบุญก่อนแห่รวมกันครับอันนั้นต้นผมให้น่ะเอาแอบต้นผมมันก็ได้ นี่แหละศรัทธาญาติโยมเฮาทั้งหลายการกุศลนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่เฮาพึงได้พึงมีพึงทำตามวิริยะฐานะของเฮามีนักทำนักมีน้อยทำน้อยทำบุญแล้วจะไปให้ตัวเก่าได้ลำบากโอ้ตุกอกตุกใจก็บ่ได้บุญนะเพราะบุญมันเกิดจากใจหรอกโอ้เกิดไปสภาพจะมาทำบุญนี่ต้องใส่ปัจจัยนั้นตั้งกองมีก็เป็นตีบ่มวนอกมวนใจเพราะฉะนั้นบุญทำไปนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ฝากไว้เพราะว่ามันเปิดปัทยังเป็นข้าวห่อเสบียงห่อฉะนั้นการเอื้อซึ่งกันและกันบอกว่าจะเป็นด้านจิตด้านใจด้านของด้านกำลังก็ดีก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่งามประดับไว้ในโลกโลกาเนาะสังขารของเราคนเราเนี่ยมันบัดเที่ยงบัดแท้แน่นอนสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็ไปตามปัจจัยตามเหตุตามการนั้นเพราะฉะนั้นทุกคนเกิดมาด้วยกรรมถ้าทำบุญไว้เกิดมาแล้วทำกรรมดีต่อไปในภพหน้าชาติหน้าก็จะได้สิ่งดีงามหรือว่าวันนี้วันพูคุณฮือก็จะได้พบสิ่งดีที่งามภาธนาเอาคนไทยบอกเขาว่าอธิษฐานเขาก็ภาธนาเอากรรมกรรมภาธนาของเขาตั้งหลายเนี่ยก็จะได้เป็นสิ่งที่ดีงามแค่ได้โต๊ะตะลุงเนาะโต๊ะไปตั้งหันแล้วก็เอาต้นที่เป็นมะฮอมเนี่ยวางตัวองค์กฐินในกระไรบุตรก็ยกไปแห่โอ้เดบุตรเดวดาส่องอยู่จันฟ้าพญาอินส่องโอ้ตั้งถาวันธรรมาภิวัตนี่เปิ่นทำบุญกับโลเนี่ยหันมนุษย์ทำบุญกันได้ยินเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าโอ้มันหมดอกปวดใจหรือว่าจะเอาโต๊ะมาตั้งตรงนี้ก็ได้นี่ท่านใดเอาต้นมาร่วมกับตั้งไว้บนโต๊ะวางเก้าอี้มันก็บ่ค่อยงามตัวเลยเนาะคณะกรรมการเขาช่วยดูกรรมอันเนี้ยช่วยกันคิดช่วยกันพอปีหูสองน้องหูหนึ่งก็ช่วยอู้กันไปพอกันไปเอาโต๊ะมาตั้งมอเดี๋ยวจะมีจาก3ต้นจะมี4ต้น5ต้น10ต้นนี่คือต้นบุญทั้งนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไข่ต้นไข่ก็มีชื่อของต้นนั้นละเวลาถ่ายรูปมันก็สวยอย่างโยมพ่อโยมแม่มาตั้งบนเก้าอี้ตั้งใต้เต็นท์ถือว่าดีได้ก็ได้แต่ถ้าตั้งรวมกันเป็นชุดเนี่ยโอ้มันงามเนอะงามเจริญหูเจริญตาเนาะอันนี้ก็ช่วยกันดูไปเนาะหาโต๊ะมาให้กรรมก็จะดีในส่วนของคณะสงฆ์หรือว่าพระนักจัดรายการก็วันนี้ก็อาจจะมากันแทบทุกท่านทุกตนเนาะทุกท่านทุกตนแต่วันตะกี้ก็ล่วงหน้ามาก่อนคือตุลุงซิดตุลุงดอยวัดพระธาตุจอมพ่อเดินลงหน้าลงมาแล้วก็ท่านพระครูปริยตนาโชติหรืออาจารย์มหาเสาแก้วนี่ก็พระนักจัดรายการเหมือนกันได้มาร่วมด้วยช่วยกันแต่วันนี้แต่มาบุกข้อเต็มร้อยแต่ใดดื้อเจ้าหน้าที่ขอดูหน่อยเนาะถ้าอย่างตมาว่าเนี่ยมันหันสมควรงามก่อนเนี่ยเอาโต๊ะไปตั้งในศาลาเอาต้นเขาตั้งบนโต๊ะโอ้เหมาะนี่นะดาบุตรนี่เขาจะแห่แห่นแต่นเต้หรอกใครมีมองจริงมองใครมีกองแตกก็แห่กันมาจะโยโหห้องเนาะเกิดความปิติบ่งบอกคือตังบนสวรรค์จันฟ้าจันดาวดึงดุสิตานี่ได้ส่องเล็งลงมาในโลกมนุษย์อ่านมูเฮาตั้นทั้งหลายได้มาร่วมทำบุญกันก็จะปั่นโจกปอนใจโอ้วันที่16ด้วยของรวยเนอร์นี่นะอันนี้ก็คือความหวังเนาะแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือความจริงอานิสงส์ก็คือสิ่งที่พึงได้ในภพนี้ภพหน้าเราปรารถนาสิ่งใดบางพวกท่านก็ทำบุญอธิษฐานเรื่องการงานก็ดีธุรกิจก็ดีก็เป็นสิ่งที่ดีอันนี้เป็นตัวเกื้อหนุนเกื้อหนุนฉะนั้นในช่วงของเวลามีงานบุญเนี่ยทำไปเตอะเนาะร่วมด้วยช่วยกันวันนี้อาหารลงทานก็จะนักอยู่นักอยู่
ก็ต้องอนุโมทนาสาธุเนาะตะกี้ตัวลุงดอยคงจะได้เอ่ยประกาศไปละแล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมทำบุญนะก็จะได้โมทนาพร้อมกันบุญนี่ถ้าอนุโมทนาสาธุแล้วนี่โอ้บุญเต็มบุญนักบุญใหญ่ละกันนะเพราะว่าบุญจะสั่นละตอนนี้เนาะพระอาจารย์มาแจ้งว่าบ้านโป่งต้นปินได้นำข้าวคัดมาเป็นโรงทานเนอะโอ้วันนี้อาหารหลากหลายอนุโมทนาสาธุธนาจตาวัดบ้านโป่งต้นปินเนาะนำข้าวคัดมาก็อนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งเนี่ยตถาญาติโยมหลายบุญก็ได้ไส้กระติ๋มตถาญาติโยมเอามาอาหารมาออกโรงทานก็ถือว่าท่านทั้งหลายนั้นได้ฮื้อกำลังฮื้อชีวิตฮื้อสติปัญญาอาหารเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนแปลงสภาพไปเป็นสติปัญญาเป็นกำลังวังชาในการที่พระสงฆ์ของเจ้าก็ดีศรัทธาญาติโยมก็ดีที่จะช่วยกันเกื้อหนุนพุทธศาสนานี่ก็จะมีกำลังวังชาด้วยกันช่วยกันในวันข้างหน้าต่อไปวันนี้ก็ลงทานหลายลงทานเนิ่นหลายเต้นอนุโมทนาสาธุท่านใดที่แจ้งความประสงค์มาแล้วก็ไปดูชื่อของท่านเพื่อจะมีชื่อติดท่านที่ไหนอยู่ตัดใดท่านก็ไปตั้งไปท่านถึงเวลาพระสงฆ์บรรชันแล้วก็เปิดลงทานก็ไปร่วมรับประทานกันได้ทำเป็นแบบบุฟเฟ่เดินถ้าทายาติโยม เอาเต็นท์นั้นพ่องเอาเจ้านั้นพ่องน้อยอย่างละน้อยละน้อยก็จะได้หลากหลายนั่นน่ะพ่อโอ้อนุโมทนามาทั้งเพศทั้งเพศมาทั้งเพศเอาโต๊ะมาทั้งเพศเนาะเดี๋ยวจะได้เอาต้นที่ตั้งเก้าอี้เนี่ยได้ตั้งเนาะอาตมามาหันก็จะดูดีดูงามก็เลยแจ้งไปหน่อยเอานี่ก็ได้พ่อมานี่เลยก็ได้นี่ก็เลยก็ได้ดอกอันนั้นเป็นองค์ใหญ่เพิ่นนี่เลยก็ได้แล้วต้นเขาวางหันหน้าออกไปโอ้ดีละดีละดีละนี่แหละเนาะเอาชิดเลยก็ได้ชิดมาหน่อยก็ได้เอาละเอายกต้นวางเลยนะดอกเอาดินบล็อกมาติ่งไว้ กลัวมันล้มเนาะยกขึ้นมาป่ะไปยกยกตั้งหาอย่างเท่าก็ได้โยมเดี๋ยวจะล้มเนาะหันหน้าเพิ่นออกหันชื่อเพิ่นออกหันชื่อออกมาคนเพิ่นเดินมาหันเพิ่นจะได้หันเหรอหันชื่อหันชื่อออกเอาอย่างทวงไงชอบอย่างมาทวงไงเนี่ยโอ้ดีงามดีงามเนาะหันแล้วมันก็ชื่นใจนะโอ้เจ้าภาพเพิ่นยิ้มงามวันนี้นะสวยโยมพนิตานี่เปิ่นเป็นมหาบาสิกาไปทุกที่ทุกสถานไปทุกครั้งบอกว่ามีงานบุญกินไหนก็ไปนั่นมีแหมตัวก็พอ แววมาแหมคนมาห้ามติ๊กละนี่แหละบุญจะสันแล้วพอบุญจะสันเขาตั้งใจแล้วมันก็ดูสวยงามดูโอ้โอ้ยง่ายเนาะมีคุณค่าทางใจขึ้นเยอะอีนะ โยมบางท่านเปิดเอาพระไตรมาเอาบาตรมาโอ้นี่คือบริวารท่านใดที่ทอดกฐินแล้วก็เจตนาที่เป็นที่ตั้งแล้วจะมีบริวารนักเนอะถ้าเกิดมาในชาติน่าจะมีข้าราชบริวารเยอะข้าราชบริวารหลายแล้วก็มีบนห้องว่าจำบูนักอันนี้เป็นต้นเนาะวันนี้ดีอกดีใจเนาะที่ได้ร่วมกันทุกครั้งทุกคราวที่เขาไปทำงานทำบุญกฐินเนี่ยก็เขาจะหั่นหลากหลายบางที่เพิ่นก็จัดใหญ่โตโอ้บางที่เพิ่นก็เอาพอสมควรอย่างวันนี้ที่สถาบันธรรมาภิวัตน์นี่เจ้าภาพลักษณ์ลูกจากแม่แต่งเมื่อเชียงใหม่นะสารโยมเนาะบางผู้ท่านคงจะคุ้นละคุณโยมพนิตาพรหมินทร์เนาะจะมีฟ้อนเนี่ยก็ได้เนอะตะกี้เป็นคณะของพี่นามอย่างก็พุทธิชาติคำปันคืน96เนอะดอยสุเทพเอามาแหมพ่อโอ้ตุ่มไม่สักจัดหม้อนี่เอาตั้งข้างน้องนี่นี่แหละบุญจะสั่นแล้วเอามาโต๊ะกันเลยเนาะเดี๋ยวมันก็จะเต็มโต๊ะเจอครูบานี่กะ เปิ้นบุตรเปิ้นจะโอปโลกเป็นของมันมาจากฟากฟ้าเนี่ยโดยนภาอากาศเนี่ยบัดได้จำเพาะเป็นของท่านใดท่านหนึ่งเอาเรียงกันงามๆปีหันแล้วมันชื่นใจนี่แหละเนาะบุญทานการกุศลทำไปมันก็สิ่งที่ดีที่งามก็จะเกิดขึ้นในจิตในใจเนี่ยตมาได้อู้ไปว่าถ้าใจเขา
แช่มชื่นใจเขาเบิกบานกายเขาก็ออกมาได้ปนบอกว่าอากับกิริยาในดีงามตัวนะคนใดที่ใจงุ้งงิดงุ้งงานสมมาได้พอตีนแล้วไม่ได้ซ้ำบึกอ่ะ นะเอาละเนาะวันนี้ก็เจ้าหน้าที่เปิดดูแลตั้งรุ่มตะกี้ก็นึกว่าใครวะบอกอาตมาเปิดกระจกสะดุ้งมือเลือดขึ้นมา ตอนนี้เวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันนี่ก็เดี๋ยวสักครู่เนาะทางเจ้าหน้าที่เพิ่นได้บอกแล้วครบเรียบร้อยแล้วก็จะได้นิมนต์ไปฉันเพลเนอะ11:16 น.ละนะทางแม่ครัวหรือว่าท่านที่จัดสำรับถวายพระทหารเพลก็แจ้งมาได้เนอะตอนนี้เวลา11:16 น.นะอาตมาก็ว่าลั่งจะได้ไปฉันข้างตางอย่างนี้ หีบมานี่เหมือนกันเพราะว่าทำบุญบ้านก็มี3 ตีกันเลยทำให้ตีเดียวนะแต่เจ้านี่ทำตั้งแต่6 โมงเช้าละลูกแม่ขจารมาก็มาถึงที่นี่ก็พอดีเลยนะสถาบันธรรมาภิวัตน์ตอนนี้ก็จะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้เนอะชะตาญาติโยมเนี่ยเอาอยู่ได้ก็เพราะนี่แหละช่วยซับอากาศเนาะช่วยซับอากาศในหลวงรัชกาลที่9บอกว่าฉันจะเป็นป่าราชินีจะเป็นน้ำป่ากับน้ำรักษากันไว้เหมือนคนเฮานะน้ำอย่างไรบัดเต้าน้ำใจน้ำใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีงามสิ่งที่หายากที่สุดคือน้ำใจพุทธเจ้าว่าอย่างที่หายากที่สุดน้ำใจนี่แหละหายากคนเฮาถ้ามีน้ำใจซึ่งกันและกันก็จะก่อเกิดสิ่งดีงามในจิตใจแล้วก็การกระทำก็จะดีขึ้นมาตุยเนาะจะดีขึ้นมาตุยตุลุงยองไปไหนตุลุงยองนี่ยืนไว้ตลอดนะคณะแห่พินตุยกองแตกตุยโอ้เนี่ยเป็นพยุกเนาะนักเรียนเทคนิคเนาะอ่อนเยาวชนคนเฮาเนาะจะได้ละอ่อนอาตมาได้อยู่เท่าอยู่นี่เดี๋ยวกองสวัสดิ์ใจมาตุยนะกองสวัสดิ์ใจอาตมาก็มีละอ่อนได้อยู่ดีนี่นะครับเวลามีต้นไม้แล้วลมก็จะเข้ามาก็จะร่มลื่นเนาะเพื่ออู้กันว่าลำปางแม่หม้อเนี่ยเป็นสถานที่ฮ้อนแต่มานั่งนี่ลมโกกสบายสบายใจเนาะพี่น้องศรัทธาญาติโยมตันใดที่เอาลงทานมาก็ดูตามเต็นท์เด้อเปิดมีป้ายจื่อเรียบร้อยท่านใดที่มาเสริมก็ได้บอกว่าวันนี้ตั้งร่องกูเอาน้ำเปล่ามาก่อนอันนี้เจ้าตำรับน้ำบอกเปล่าเย็นชื่นใจวัดร่องกูวัดฐานพระครูปริยัติรัตนโชติวัดพระครูรัตนโชติปริยัติรัตนโชติเนาะนี่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นนักจังฟ้อนตุยวันนี้ถือว่าเป็นวันจันทร์เนอะวันจันทร์ที่13ปวดท้องว่าวันจันทร์นี้เป็นวันสีเหลืองเป็นวันมิเสน่ห์เป็นวันมิเสน่ห์วันนี้เราร่วมบุญร่วมกุศลกันภัยต้องการสิ่งที่อันพึงได้พึงมีก็อธิษฐานตามสัจจวาจาที่เขาจะได้อธิษฐานร่วมกันปรารถนาร่วมกันเนาะฉะนั้นในช่วงของเทศกาลบุห่อการทานกฐินเนี่ยกฐินหรือว่ากฐินเนี่ยแปลว่าสะดือเป็นผ้าดึงขึงนี่แหละเนาะกฐินนี้จะได้ครั้งเดียวได้ครั้งเดียวในปีหนึ่งหลังจากวันแฮม1 ค่ำหลังจากออกพรรษาก็คือวันแฮม1 ค่ำก็จะรับกฐินได้หลังจากนั้นก็จะเป็นผ้าป่านี่บ่จำกัดการแต่กฐินนี่ต้องเป็นการละทานที่ครั้งเดียววันผูกวันเฮือนี่พอมาถวายอาจารย์สาธิตแห่ง10 ล้านก็ฮับได้เป็นกฐินได้แต่เป็นผ้าป่าได้เนาะถ้าอาตมาถ้าสันกุทองบอกเคยหันอาจารย์สาธิตเตียวมาน้ำเพชรกันมั้งคนที่เอาผ้าห้อยคอพระอาจารย์สาธิตเจ้าสำนักสถาบันตรงนี้เนาะศรัทธาญาติโยมก็
งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักใช้ชีวิตไว้พึ่งพิงผ่านศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทาน สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักใช้ชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทานกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักใช้ชีวิตไว้พึ่งพิงผ่านศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทาน
นุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินกฐินทานกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทาน สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินกฐินทานกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประ
เพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตรณีห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงผ่านศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทานสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตรณีห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทานกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสนายืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตรณีห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงผ่านศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทาน สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตรณีห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอ
ชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินกฐินทานกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทาน สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินกฐินทานกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจ
จัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงผ่านศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทาน สร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทานกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสนายืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงผ่านศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทานสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐิน
ถินทานกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงผ่านศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทานสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทานกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงผ่านศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุ
มบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินกฐินทานกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทานสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินกฐินทานกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสตร์ยืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพ
ณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตรณีห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงผ่านศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทานสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตรณีห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทานกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสนายืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตรณีห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงผ่านศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเป็นพุทธทายาทโยมหลายกลุ่มหลายคณะสายบุญต้นกฐินพระสุทธิชัยถาวโรคณะศรัทธาญาติโยมบ้านผาแมวคณะศรัทธาวัดสวนป่าแล้วคณะศรัทธาครอบครัวป่อสังเวียนแม่บัวจินชัยยาพร้อมลูกหลานทุกคนอันนี้ห่วมบุญกันมานะหลายต้นเนอะศรัทธาญาติโยมเอามาแล้วสาวแหล่บ้านนาใครพร้อมออกมาก่อนเลยโยกย้ายใส่สะโพกออกกำลังกายกินข้าวแล้วถ้านั่งอยู่มันจะรับลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสาย อ้าวสาวแหล่บ้านนาเอ้า
ห้องก็กินเข้าบ่แล้วก็รู้จะเต้นอยู่ในซุ่มในเต้นเนอะ โอ้จะจวนกันฝั่งอิ่มเข้าอีหลอตู้เจ้าตอนนี้เท่าไหร่โอ้มันกัดถึงหันม่วนได้นะเนาะแห่อันกล่องแบบนี้สดาญาติโยมอันนี้คณะของเปิ้นนะเป็นคณะอันของวิทยาลัยเทคนิคแม่เมาะเนอะลูกหลานเฮียนอยู่ที่หันเนาะท่านอาจารย์ก็สอนอยู่ที่หันตัวแล้วก็กพผแม่เมาะเปิ้นสนับสนุนเทศบาลแม่เมาะตัวเนาะสนับสนุนอยู่วันที่25คณะนี้จะไปแสดงจะไปเล่นที่สมโภชกฐินที่วัดบรรพตสถิตเนอะสถาบรรพตสถิตวันนั้นจะมีจังฟ้อนหลายหน่อยวันนี้จังฟ้อนก็มีจังฟ้อนลูกหลานจากตังเชียงใหม่เนาะมาฟ้อนมารำให้ศรัทธาญาติโยมได้ดูเซตไปรอบหนึ่งแล้วเนาะก็เดี๋ยวก็จะมาฟ้อนแหมรอบหนึ่งโยมศรัทธาญาติโยมตอนนี้เด้อไผจะร่วมบุญต้นกฐินสามัคคีก็ยังมาปักร่วมกันได้อยู่ในคณะนี้นี่ก็เป็นกฐินของส่วนกลางเนาะก็มีอยู่หลายคณะด้วยกันเหมือนกันแล้วก็มีกฐินของกลุ่มผู้สูงอายุบ้านฉลองลาดในนามของชมรมผู้สูงอายุตำบลซบป้าอำเภอแม่เมาะของเราก็ได้ปักต้นมาด้วยกันหลังจากที่กินข้าวน้ำจำข้าวตอนแล้วก็เดียวตั้งครูบาอาจารย์และทีมงานคณะกรรมการก็จะได้มาจัดขบวนเนื้อสถานจัดขบวนเขากินข้าวกินปลาเก็บตอมเพื่อครอบครัวเรียบร้อยเอาสัมภาระของเขาเนาะเอาใส่รถใส่ลาไว้ก็ได้กับข้าวกับปลาอย่างต่างๆที่มันกินกันเรียบร้อยแล้วเนาะก็ช่วยกันเก็บเอาเนาะครูบาอาจารย์ก็เดินทางมาถึงกันครบหมดแล้วศรัทธาตั้งเชียงใหม่ตั้งดอยหล่อเนาะท่านอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านอาจารย์ท่านครูอภิวัฒนวิกรมท่านอาจารย์วันใหม่ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์เชื้อตุลุงท่านอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนจากวัดพระธาตุดอยน้อยนะได้เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ครูบาอาจารย์ตั้งฝั่งเชียงไฮ้เวียงป่าเป้าหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินพระธาตุจอมพอเวียงป่าเป้าก็เดินทางมาพร้อมกับคณะศรัทธาญาติโยมลูกหลานท่านครูบาอาจารย์ครูบา40,000ท่านพระครูท่านอาจารย์พระครูปริยัติรัตนโชติวัดร่องกูเนาะก็ได้เดินทางมาร่วมบุญกฐินสามัคคีในคราวครั้งนี้โดยศรัทธาทุกคณะทุกหมู่ทุกกลุ่มเนอะทุกหมู่บ้านที่เอาหงตาลมาหงตาลร่วม40 กว่าโรงศรัทธาได้เอามาร่วมบุญกันวันนี้นะก่อนนับว่าเป็นงานของท่านอาจารย์ได้รับความช่วยเหลือจากศรัทธาแฟนรายการแฟนครับติดตามรายการตังวิทยุของท่านอาจารย์พระอาจารย์สาธิตธีระปัญโยมากันนักกันหลายแต่นะก็ต้องขออนุโมทนาบุญในน้ำจิตน้ำใจความเสียสละของศรัทธาพี่น้องสละเวลาการสละเวลางานมาบางพ่องบอกว่าที่บ้านก็มีข้าวสลักที่บ้านก็มีกฐินแต่ว่าวันนี้ใจมันตกเพ่แล้วอาจารย์อยากจะมาร่วมงานของกับท่านอาจารย์สาธิตธีระปัญโยอยากจะมาตานกฐินซื้อที่ดินกับเปิ้ลก็เลยได้เดินทางมาเนาะก็ต้องขออนุโมทนาเนอะอีปออีแม่ทั้งหลายที่เขาได้เข้าใจความจำเป็นของครูบาอาจารย์ที่จะจำเป็นจะต้องขยายพื้นที่ต้องมีที่ดินเพิ่มในการที่จะปลูกต้นไม้เพื่อจะเป็นร่มเป็นเงาให้กับคนที่เปิ้ลมาปฏิบัติธรรมตั้งหน้าเนาะเป็นที่ฟอกอากาศของคนแม่มอกของเราในพื้นที่ที่เขามีอยู่มันบ่สามารถจะปลูกอย่างนักได้กว่านี้สถานก็จะปลูกเพิ่มในพื้นที่ที่กำลังจะซื้อใหม่10 กว่าไร่สถาน13 ไร่เนอะสถาน
ก็เพิ่มออกไปเนาะที่จะซื้อไม้แหม13 ไร่ก็จะเพียงพอที่จะปลูกต้นไม้ใหญ่เอาไว้เป็นไม้ยืนต้นเอาไว้เป็นร่มเป็นเงาของคนที่เปิดมาพักมาปฏิบัติธรรมที่สถาบันธรรมพิวัตรแห่งนี้กินข้าวน้ำจำข้าวตอนและประมาณเที่ยงกงอีนะท่านอาจารย์ว่ากำหนดเวลาในการที่จะเคลื่อนในการที่จะเคลื่อนในการที่จะไปแห่กฐินมาเนาะตอนนี้ 12:08 นาทีก็เหลือเวลาแห่ประมาณ20 กว่านาที 30 นาทีเนาะก็เตรียมจะไปตั้งขบวนตั้งลุ่มเนาะเดี๋ยวตั้งคณะศาลาแห่เพิ่นก็จะเอาเครื่องแห่เนาะลงไปแห่ตั้งลุ่มพุ่นขึ้นมาเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็เตรียมตัวกันเนอะวัดเรียกว่าทรัพย์สินอันมีค่านะทรัพย์สินอันมีค่าของท่านทั้งหลายจะเอาไปวางสวะวางเหี่ยเนอะเก็บไปตัวเนาะเก็บไปตัวถ้าจะเดินลงไปตั้งลุ่มพุ่นนะเป็นโทรศัพท์ก็ดีเป็นกระเป๋าสตางค์ก็ดีเอาไปวางเหี่ยเดี๋ยวคนอื่นนึกว่าเป็นของตัวเก่ายิบไปโดยเหี่ยก็จะเดือดร้อนกับศรัทธาญาติโยมสลับสับเปลี่ยนเพลงเอาปบมือในใจเอาเนาะ เตรียมตัวไว้กันเดี๋ยวก็จะได้ลงไปแห่ตั้งหลุมเนาะเตรียมตัวคือพร้อมเนอะศาลาแห่ศาลาแห่เปิดห้องว่าแห่กองเนาะแห่กองแห่เป็นวงตอนนี้ใจพินเป็นลักในการเดินจังหวะดนตรีวันที่25คณะนี้เนาะจะไปสมโพธิที่วัดบรรพตสถิตสถาเป็นกฐินของโยมแม่สมจิตใจเย็นบ้านประตูต้นพึ่งวัดประตูต้นพึ่งเป็นเจ้าภาพไปทอดถวายที่วัดบรรพตสถิตเนาะเตรียมตัวกันเนอะเอาศรัทธาโครงการตีเรียบร้อยเนาะเต้าเต็มใจนะที่สถาบันธรรมาภิวัตรของเฮานี่ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยอันโครงการเปิดยังเปิดกันแต่มดเห็นแล้วเสี่ยงเห็นแล้ว คนที่เปิดเดินทางมั่มรุ่นได้กินเสกรรมแต่เจ้าก็มีคนจมอดแอดอีแม่บ่ได้กินข้าวกำเตืออาจารย์เปิดเที่ยกาอีนะเอาศรัทธาญาติโยมเปิดบ่ได้แต่เนอะตั้งนี้ที่สถาบันธรรมาภิวัตรนี่ท่านอาจารย์เปิ่นทำอย่างอีมาเมินแล้วเป็นระเบียบของเปิ่นมาเมินแล้วก็คือจะเปิดโรงทานต่อเมื่อพระสงฆ์เปิ่นเข้าไปฉันอาหารเข้าพระสงฆ์เข้าไปฉันทานแก่สงฆ์แล้วก็ถึงจะมาเปิดโรงทานให้พี่น้องเจ้าบ้านได้กินได้บริโภคนี่วันนี้ก็เหมือนกันเนาะก็ล้อกันจน11 โมงเกิงท่านอาจารย์ก็ได้ไปฮับโรงทานไปปั่นป้อนฮื้อศรัทธาญาติโยมก็เลยได้กินข้าวกันอยู่ในคณะนี้เนอะมีถึงส้มตำมีถึงขนมจีนมีถึงของหวานนะหลายอย่างหลายประการศรัทธาญาติโยมไปเลือกเอาตามใจชอบเนาะไส้อั่วก็มีไส้อั่วก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวพัดหมี่เนอะศรัทธามีหลายขนาดมีหลายอย่างเนาะที่เปิ่นเอามาเป็นโครงการวันนี้ส้มตำนะไปตำเองก็ได้จะให้เปิ่นตำก็ได้จะเอารสชาติอย่างใดบอกมาเลยอีหล่ะไปกินน้ำดื่มตะกี้น้ำดื่มสมุนไพรก็มีเนอะถ้าจะหมดละตะกี้อันบอกเปิ่นว่าแก้วนี้มันก๊อกใหญ่ล่ำไปนะเปิ่นเอาก๊อกไม้ซางมาทำหรอโอ้เอาไปเอามาดูดไปดูดมาหมดเก่านี่เนาะก็ขอบคุณเนอะตังศรัทธาญาติโยมที่เอาโครงทานมาร่วมบุญกันวันนี้เอามาแล้วคนเชียงใหม่ วันนี้ลูกควายนี่แม่อมรวันแล้วกูนี่มัวเถียงกับอันอย่างก็มัวเถียงกับอันคนที่เปิ่นบอกตังน่ะเปิ่นบอกเลี้ยวใช้บัจใจจะไปทางขวาอีกว่ะ
บัดเดียวฮื้อเปิดมานับยอดบอกเขาว่าได้ฮื้อแจงยอดเนอะกระถินของแต่ละต้นเนอะเปิดมาปักเพิ่มก็มีฮึบเปิดมาปักยอดเพิ่มเนาะมาช่วยกันพอยอดอย่างใดดีจะได้นับยอดเนาะตอนนี้เขาบอกหู้ยอดสุทธิเท่าใดเปิดมาปักเพิ่มแฮมก็มีน่ะตอนนี้ก็ฟังบรรเลงแห่สมโพธิประโคมไปก่อนเนาะสถานวันนี้แขกผู้มีเกียรติเนาะคนเฒ่าคนแก่อีแม่ก็เดินทางมาจากหลายที่หลายแห่งสถานตอนนี้พอคนที่จะได้เป็นตัวแทนหมู่เฮาเนาะในการมาจุดเตียนสัตพันธ์ก็ดีตลอดถึงมาประเคนจตุปัจจัยทายธรรมต่างๆร่วมก็มีนับอยู่ก็มีนักหนาปะปานอันละเนอะท่านครูบามาแล้วจะได้สลับจะเปลี่ยนกันหรอกครูบามาเพ่เดี๋ยวจะเขียนชื่อมาแล้วนะจะเขียนชื่อศรัทธาญาติโยมที่จะร่วมในพิธีจะจุดเทียนจุดวางถวายจตุปัจจัยอยู่โอ้ยพกไม้ลูกวัดมาดีนะก็ช่วยเหลือกันไปตอนนี้ก็ย่อยอาหารโดยคณะแห่เนอะกินข้าวหรือยังมู่น้องเขาใครรีแลกใครออกสเต็ปก็เจิญเนอะพิมพ์ยับเสียงพินครับกองแตกบ่คือมันเงียบมันเหงาเนาะบันเทิงเลิงใจกันไปห้ามเมาแต่เมาดิบได้ งานนี้งดแอลกอฮอล์ก็ยังอาจารย์มาชมชาติตราไปเนาะสถาบันธรรมวิวัฒน์ในส่วนของสถานที่นี้เป็นสถานที่อบรมเข้าค่ายคุณธรรมต่างๆซึ่งท่านอาจารย์สาธิตก็ในองค์ติเตียวไปนะในเจ้าสำนักคนเจ้าสำนักปกครองสำนักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตน์นี่เนาะพื้นที่กว้างขวางนะศรัทธาญาติโยมตีรถจอดพูดกับแม่นอาคารสถานที่กำลังสร้างกันเร็วทันใจพื้นที่กว้างขวางวันนี้นุโมทนาสาธุกับเข้ากับป่าเนอะถวายสงฆ์หลายอันปัญญาเนาะได้บุญได้กุศลเหมือนกันหมดศรัทธาญาติโยมจะรับประทานอาหารในโรงทานเต้นนี่เดินเลือกเอาเลยตามสะดวกตามสบายตามสะดวกตามสบายท่านใดที่จะมาต่อยอดก็เชิญเนอะรวมบุญรวมส่วนต่อยอดเนี่ยบุญจัดสรรละตอนนี้บุญจัดสรรละท่านใดจะต่อยอดร่วมด้วยช่วยกันก็เจริญพรอันบุญตานการกุศลทำไปเตอะบัจเจหลายจักสุขสบายในภายภาคหน้าสุขแหล่งละอมตะมหาในหลับปานทรัพย์สินเงินทองเข้าของที่หามาได้โดยชอบประกอบด้วยตัณธรรมก็เจียดมาทำบุญเอาไว้เป็นปัทยังเป็นข้าวห่อเสบียงห่อต่อต้าตั้งไปสวรรค์นิพพานเนี่ยสิ่งที่เขาตั้งหลายได้ร่วมกันทำนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีที่งามช่วยกันจัดลงพระพุทธศาสนาปัจจัยเงินทองที่เขาหามาได้
ก็ยกมือ10 นิ้วต่างกิ้วเกษาปรารถนาเอาปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นตามพึงได้พึงมีตามวิริยะฐานะอันพึงได้พึงมีของเขาใครจะปักต้นรวมตั้งต้นพึงก็ได้เนื้อทุกต้นนี่ก็ได้หมดแม่นี่ก็จะเดี๋ยวจะเฮด้วยกันหมดนี่นะทุกต้นนี่เลยตั้งแต่ปุ้นมาแค่เนี่ยก็จะถือว่าเป็นบุญกุศลร่วมกันทำบุญร่วมชาติบาตรร่วมขันวันนี้สิ่งที่เราได้ร่วมกันมาทุกครั้งก็จะเป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่เกิดมาได้พบดีขอให้ได้สั่งสมซึ่งบุญกุศลไม่นักสุขโขปุญญาสาอุจจโยการสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาเฮสิ่งที่มันเกิดขึ้นบางครั้งบางคราวเขาก็มานึกว่าฝันก็จะได้มาด้วยบุญที่เกื้อหนุนเขาเนาะท่านใดที่มีจิตเจตนาจะร่วมบุญทุกสายทุกติได้หมดอีพ่ออีแม่เพราะว่าบุญนี่เป็นบุญที่จัดสรรที่นำพาเขานั้นคือข้ามพ้นตอนนี้เขายังข้ามพ้นโอฆาวัฏสงสารแต่ยังเวียนว่ายกันอยู่ก็สร้างสมพึ่งบนนักใบอาตมาก็ไปว่าอาตมาก็ไปว่าเอาเงินฝากธนาคารสมมติว่าฝาก100,000เนี่ย3-4 วันไปเบิกกดออกมาที่ติ๊กบอกเอาไปแท่งเนี่ยเดี๋ยวระบบมันจะบอกว่าเหลือ0ยอดเงินของท่านเหลือ0ชีวิตคนเราก็เหมือนกันเกิดมาด้วยบุญด้วยกุศลที่สร้างสมมาแต่ละภพแต่ละชาติตอนนี้เขากินบุญเก่าอยู่เนาะเอากินบุญเก่าอยู่ถ้าบุญเก่าเขาเสี่ยงไปบุญใหม่บ่ตัวบ่เติมบ่แห้งไปหน้านี่มีอย่างละสร้างสมไว้นักๆเนาะจะได้เป็นสิ่งที่งามกับตัวเขาเนาะเดี๋ยวจะขอถ่ายรูปกับคุณโยมพนิตาครับหมอติดใครจะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกก็เจริญพรตอนนี้เวลามีเยอะแยะจะถ่ายร่วมเจ้าภาพหรือร่วมกันเป็นคณะที่องค์กฐินใหญ่เก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ปีต่อปีนี้เขาก็จะได้หันเนาะถ้าเช่นใดท่านใดเอาลงเฟซพ้นปีหรือหลังจาก1 ปีเพื่อก็จะออกมังหันนี่นะเตือนความทรงจำของเขาสถานที่นี่กว้างไปตั้งหลังพุ่นสถานญาติโยมไปเดินพอมีอาคารสถานที่วัดที่พักที่อาศัยพระสงฆ์องค์พระเจ้าคุณงามความดีประดับไว้ในโลกโลกาสิ่งที่นำพาคือความสุขกายสบายใจความสุขกายสบายใจสถานญาติโยมบางครั้งนี่เราไปทำงานบางคนขึ้นว่าจะได้สตุ้งสตางค์มานี่ก็แสนจะยากแต่นั่นก็คือหลักของชีวิตที่เราต้องนี่มาหาได้ได้จะติ่งเงินทองมาก็มาเจียดทำบุญใจใจในครอบครัวพ้องสร้างฐานะตัวเองอย่างอี้เป็นต้นเนาะตอนนี้ก็ฟังเสียงพินเสียงกล้องเสียงคณะแห่ไปเรื่อยๆบุตรก็จะเอาชุดเนี่ยแห่ปนห้องว่าแห่แห่นเต้นเต้ปนห้องว่าแห่แห่นเต้นเต้เนาะกำเมืองเขาว่าจะอั้นมา
อันเดี๋ยวต้นของท่านเดี๋ยวขอคืนเนอะต้นขอคืนเนอะเอาปัจจัยออกเลยอ่ะก็ได้เอาต้นคืนอ๋อจะใส่อยู่อ๋อเจริญพรเด้อท่านที่ได้นำต้นมาทางเพจเด้อ มีโต๊ะรองรับนี่เนาะนะเอามารองรับนี่นะท่านที่ได้นำต้นกฐินบริวารเนาะมาทางเพจเด้อนะเดี๋ยวคณะกรรมการเพื่อได้เช็คนับแล้วก็ยอดจากท่านมาจากแต่ใดมีชื่อก็บอกชื่อบนตัวเด้อนะโยมแม่ที่ถือมาโยมน้องที่ถือมานะโต๊ะหันเลยเนาะนะโต๊ะหันเลยตัวเนี้ยตีน้องเขาอยู่เนี่ยนะอนุโมทนาอธิษฐานบุตรก็ได้เอาไปแห่พร้อมกันนะบุตรจะได้ต้นไผ่ต้นมันกำแห่พร้อมกันนะต้นอาตมาก็จะเอาไปแห่ตัวต้นสถาญาติโยมก็แห่ตัวองค์กฐินใหญ่เนี่ยเนาะอันนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นจัดเพิ่นนับอยู่ ว่ายอดแต่ละต้นมาเท่าใดเพื่อจะได้ลงบัญชีนะสนำจำชื่อไว้สวรรณปัตตารับเงินรับคำเนาะตั้งมาหันก่อนเลยไอ้เนาะนะใครจะถ่ายรูปไว้ก็เป็นที่เลือกก็ถ่ายเห็นเด้อนะเพื่อเขาจะได้ร่วมกันนำต้นไปแห่กันมาเป็นเส้นเป็นสายเนาะโอ้หมวนงานสันเล่าเจริญพรเด้อท่านที่เอาต้นมาเนาะเชิญมาตั้งเพศด้วยตั้งคณะองค์กฐินใหญ่เพศมารวมกันเพศเนาะก็หลั่งไหลกันเข้ามาเนาะหลังจากกินข้าวน้ำจำข้าวตอนแล้วก็ยายไม่เข้ากันก่อนนะยายไม่เข้ากันก่อนฟังคณะแห่นี่ชื่อคณะอย่างกับหัวป่นก็บอก ใครจะรีแลกก็ได้เนอะไม่ต้องอายเนาะงานบุญเนาะเชิญมาเพศเด้อต้นมาตั้งโดยรวมกันเพศเนาะมันจะได้เป็นจุดหนึ่งจุดเดียวกันตีโต๊ะเพศนะตีโต๊ะเพศเลยไม่ได้เป็นติดหนึ่งจุดเดียวกันหลังจากนั้นบุตรปุ่นก็จะสัญญาว่าเขาจะแห่กฐินนั่นเด้อเขาก็เอาต้นหอยของมันน่ะเข้าขบวนโดยก็จะมีการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอโดยนี่นะเอามาทำให้แม่นะเดี๋ยวคณะกรรมการเนี่ยน้องหนูเนี่ยเพื่อจะได้นับยอดว่าต้นของคุณพ่อคุณแม่นั้นมาตอนใดอย่างใดเพื่อจะได้ลงเส้นลงอย่างไว้เนาะจะได้ลงเส้นลงอย่างไว้ตั้งโต๊ะเลยแม่โต๊ะนี่เลยเนี่ยโต๊ะนี่เลยตีน้องเขาอยู่เนี่ยนะเนาะมาที่ไหนตั้งได้ชื่อเขามีหันแล้วเป็นคณะเป็นกลุ่มมานะสาธุโยมแม่เด้ออนุโมทนาบุญบืดก็เอาไปแห่ด้วยกันนะดีละทุกต้นทุกอย่างสถานาบุญได้จะร่วมด้วยช่วยกันจะต่อยอดไปแหมเนาะก็ได้นะมันต้องกินบะเสียงบุญเนี่ยเนาะกินแล้วก็ในช่วงเวลาบ่ายโมงโดยประมาณเนาะก็จะพิธีก็จะเริ่มบ่ายโมงโดยประมาณตอนนี้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้ากำลังฉันเพลเสร็จแล้วก็พักผ่อนตามพระยาศัยได้ตั้งกุฏิก็ดีเอาโต๊ะหันก็ได้หรอโต๊ะหันก็ได้โต๊ะหันเลยใครไม่จื้อก็ไม่จื้อเอามารวมกันเนาะน้องดูหน่อยเนอะเปิดต้นมาเนาะช่วยจัดให้เปิ้นหน่อยน้องเขาเนาะเจออาตมาไหมเดี๋ยวก็จะมาลังไหลกันมาละมันมีที่ตั้งโต๊ะก็แทบจะพอละเห็นป่ะอันเนี้ยเป็นสิ่งดีที่งามที่เขาได้ร่วมกันพอมาตั้งเป็นกลุ่มเป็นคณะเป็นชุดแล้วก็จะดูดีดูงามดูสวยงามเป็นจุดเดียวกันสาธุเนออันนี้คุณหมอเนาะสารสุขมาหลวมบุญตัวเนอหมอจะไปเจ็บจะไปไข้เนอะ หมอจะไปเจ็บจะไข้แต่ยังว่าเนาะบางคนก็ใบมันสุกบางคนก็สุกจนล้นเท่าอึ้งลึงนะ อนุโมทนาเนาะ
อู้เล่นเอาม่วนเอางานกันเนาะใครบ่ใจบ่ดีเมาหัวเวียนหัวไปหาคุณหมอได้เด้อนะคุณหมอเพิ่นมาบริการนี่ไม่มียุกมียามาตัวนะกรมสาธารณสุขมาร่วมตัวโอ้ยแม่ขึ้นเสียนอาเจียนเมาหอนเวิ้นเดี๋ยวนะเนี่ยหนังพุทธนไม้ฮะเนี่ยหมอเพิ่นจะมาดูอาการเฮ้อนะรวมด้วยช่วยกันตอนนี้คณะกรรมการแห่งสถาบันธรรมาภิบาลกำลังนับต้นบุญของทุกท่านทุกคณะแต่ละต้นชื่ออย่างยังใดยอดตะใดเขาก็จะต้องแจ้งยอดเนาะแห่งบุตรนี่นะเขาก็จะได้อนุโมทนาสาธุการพร้อมเพียงกันสาธุแปลว่าดีแล้วนะแปลว่าดีแล้วนะเนี่ยบุญเกิดขึ้นแล้วบุญสำเร็จแล้วด้วยเจตนาด้วยกำลังจิตกำลังใจของเขาที่ได้ตั้งอกตั้งใจกันมาร่วมทำบุญเนี่ยปรารถนาเอาเตอะเนาะคือสุขในชั้นฟ้าสวงสวรรค์สุขแรงล่าอมตะมหานิรปานศาสนาพุทธเราในที่สุดแล้วก็คือนิรปานคือนิพพานนั่นเองนะเมื่อดังองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงนิพพานไปแล้วนะแต่พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ยังมีให้เราได้ประพฤติปฏิบัติแล้วก็ศึกษากันอยู่จนทุกวันนี้นะเจ้าหน้าที่จากตังใดมาหมูหนอแต่ผมหมูโอ้ขอประทานอภัยท่านนายอำเภอกะท่านนายอำเภอเนาะเจริญพรเด้อวันนี้ท่านนายอำเภอมาร่วมตัวสถานตรงนี้เป็นสถานปฏิบัติธรรมในการดูแลของท่านพระอาจารย์สาธิตซึ่งก็ได้อบรมประชาชนอบรมตั้งแต่เยาวชนขึ้นไปจนถึงข้าราชการก็มาเจริญพรท่านนายอำเภอมาทางเพชรเนอะสาธุบุญรักษาสาธุสาธุคุณนายก็มาเจริญพรเนอะใส่เลยก็ได้เสียบเลยก็ได้เนาะไม้ก็ได้ได้เขียนชื่ออย่างน้อยได้แค่ นี่เจ้าภาพมาละนะคุณพนิตาท่านนายอำเภอกำลังเขียนชื่ออยู่วันนี้พ่อบ้านพ่อเมืองของเขาได้มาร่วมเป็นถือว่าเป็นเวลาโอกาสอันดีเนอะที่ท่านนายอำเภอสละเวลาวันนี้วันทำงานแต่เริ่มวันแรกพูดบอกว่านายอำเภอนี่มีวันหยุดมามีวันหยุดคุณหมอมาร่วมด้วยช่วยกันก็เพื่อหายเจ็บหายป่วยเนอะ อนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนเลยวันนี้เนาะสั่งสมไปเตอะบุญกุศลปีในมีเตื้อบุญใหญ่กฐินนี่อันนี้สงใหญ่อันนี้สงแหงเนาะกฐินนี่มีอันนี้สงอันยิ่งใหญ่พระสงฆ์ของพระเจ้าที่ได้รับกฐินแล้วไปไหนบ่ต้องบอกกล่าวบ่ต้องพูดคำว่าบ่ต้องถือจีวรไปครบชุดก็ได้โอ้กันง่ายเนาะเราไปไหนก็บ่ต้องบอกกล่าวได้อันนี้คืออันนี้ส่งของกฐินและสิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันทำมาเนี่ยก็เป็นถ่ายรูปกั๊มบ่ถ่ายรูปแห่งกั๊มบ่ที่สิ่งที่เราทั้งหลายได้ทำมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าสิ่งที่ดีที่งามได้ช่วยกันจัดลงพุทธศาสนาซึ่งสถาบันธรรมาภิบาลเนี่ยก็สิ่งก่อสร้างก็มีหลายอย่างเป็นสถานที่อบรมในด้านศีลธรรมจริยธรรมของพุทธศาสนาของเราโดยท่านพระอาจารย์สาธิตซึ่งท่านก็ได้มาเป็นลักถ้าว่าจะเป็นเก้าก็ผมเอาก๋วยเตี๋ยวไหวเป็นลักมั่นอยู่นี่นะ นโมทนาท่านนายอำเภอเด้อกับคุณนายเนาะสาธุวันนี้ป่อเมืองเขามาได้ความเยี่ยมแจ่มใสอนุโมทนาบุญเนอะพระอาจารย์สาธิตเพิ่นบอกว่ามาเป็นลักมั่นอยู่นี่บอกเป็นเก้านี่นะก๋วยเตี๋ยวไหวสถานที่ลมลื่นเป็นลามณียสถานญาติโยมเนาะเป็นลามณียสถานที่สะอาดสงบสะดวกนี่นะบางก่อนที่หน้าฝนน้ำแห้งๆนั่นค่อยสะดวกเลยถนนขาด
อาจารย์สาธิตให้อยู่นี่โง่ออกไปทางพุ่นก่อมได้ข้ามก่อมได้ทางพุ่นเข้ามาก่อมได้ตอนนี้ดีเรียบร้อยนะอนุโมทนากับเจ้าหน้าที่ขึ้นมาแล้วมาเกตมาไถแล้วแม่โคมายกขันแล้วตื่นตันใจเนาะอนุโมทนานะสถานนี้เป็นสถานที่เป็นของว่าโอเพนนะโอเพนดอเปิดแขนรับมดนะมาร่วมด้วยช่วยกันมาช่วยกันดูแลก็เป็นการอนุรักษ์ตัวเนี่ยเขาสังเกตเพราะว่าจะมีต้นไม้นะป่าไม้เป็นต้นไม้ตัวนะในหลวงปนบอกว่ารัชกาล9ชั้นจะเป็นป่านะราชินีก็จะเป็นน้ำรอเลี้ยงกันไปนะความจุเย็นจะท่านอาจารย์ประเสริฐเนอะพระอาจารย์ประเสริฐประสันโนวัดพระธาตุดอยสุเทพเชียงใหม่อันนี้ก็เป็นสาธรรมิกอาตมาภาพเนาะอาจารย์ประเสริฐประสันโนนะวัดพระธาตุดอยสุเทพเอาน้ำกันอันนี้ก็ท่านเดินทางมาจากวัดธาตุดอยสุเทพนะนี่ก็จักกันคดีนะเป็นญาติธรรมเดียวกับคุณพนิตานั่นแหละเนาะซึ่งก็ญาติเปิ่นก็ได้ไปบวชอยู่วัดธาตุดอยสุเทพมาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้อนุโมทนาบุญกับอาจารย์ประเสริฐเนอนะหลั่งไหลกันมาทุกสารทิศนะทั้ง4ทิศเนาะเนี่ยบุญใครก็ใครได้นะได้บุญนั้นไปซื้อตามกาดตามรีบะหมี่นะบุญใครได้ทำต้องทำเองนะทำบุญแล้วจะไปขึ้นตัวเก่าได้เดือดร้อนนะทำบุญแล้วต้องทำบุญด้วยจิตใจที่แช่มชื่นเบิกบานนะความตั้งใจนะในเบื้องต้นในท่ามกลางและในที่สุดเราก็จะได้สิ่งที่ดีที่งามนะสิ่งที่ประดับไว้ในโลกาคือคุณงามความดีนะสิ่งที่ดีที่งามกับสำหรับเราตั้งทั้งหลายเนาะปุญญาโปรยนายเนาะสาธุนายเนอนะอนุโมทนาทนายอำเภอตุยนะเจิญนายครับอาจารย์สถิตคุณโยมพนิตาถ่ายรูปของกำหนึ่งเนาะถ้าทายญาติโยมจะถ่ายก็ได้เนอนะเอาไว้เป็นที่ระลึกนะยุคสมัยเดี๋ยวนี้ก็เป็นยุคที่เทคโนโลยีเนาะการสื่อสารการใช้สื่อนี่เทคโนโลยีอย่างเช่นมือถือเนี่ยเขาถ่ายรูปไปกับทรงเฮือเพื่อนฝูงญาติพี่น้องที่อยู่แดนไกลได้หันนี่นะสมัยวันนี้มันง่ายต่อการสื่อสารนะตอนนี้ท่านอาจารย์สาธิตบอกว่าคณะองค์กฐินทุกสายทุกที่ไปตั้งขบวนติดลุ่มบุญเนอร์หมู่แห่เตรียมนื้อคณะองค์กฐินทุกท่านทุกสายทุกต้นบุญทุกต้นอาจารย์สาธิตแจ้งมาแล้วว่าไปตั้งขบวนกันติดลุ่มบุญเนอร์ลุ่มนี้ตั้งได้หมดนะเดี๋ยวก็อาตมาก็จะเดินตุยเนาะเพราะว่าวันนี้มาร่วมบุญกฐินตุยกราบอาราธนานิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกลูกทุกตนนะครับเนอะตอนนี้องค์กฐินก็จะลังจะไปตั้งขบวนแล้วนะครับมูแฮลงกันเตอะเจอเนอท่านที่เป็นต้นบุญต่างๆตอนนี้เตรียมพร้อมที่จะได้ไปตั้งขบวนกันแล้วพระอาจารย์สาธิตได้แจ้งมาแล้วว่าเที่ยงคืนตอนนี้ก็เที่ยง37ละเนาะเดี๋ยวคณะแห่ก็จะได้ไปแห่นำมาเนาะทำพิธีตรงศาลาบุญเนี่ยเนาะเดี๋ยวสักพักหลังจากที่สถานาบุญนำต้นบุญไปแห่กันมาแล้วขอเจ้าหน้าที่ยกโต๊ะไปไว้พุ่นกับเนอโต๊ะอันนี้นะบุญเขาแห่มาเอาไปตั้งพุ่นเลยแล้วบุญก็จะได้สายสิญจน์เขาห่วงนะสายสิญจน์เขาห่วงตอนนี้ตีนับก็ยังบ่แล้วเตื้อจะเย็นๆรอมสักกำเนาะจะเย็นๆเนาะเดี๋ยวจะได้
นำต้นไปแห่ด้วยกันละตั้งลุ่มพุ่นอีนะพระอาจารย์บอกว่ารอสักกรรมเนอะรอสักกรรมเชิญท่านนายอำเภอเดินขบวนร่วมกันโอ้สาธุเป็นไอ้ก็นอกเหรอไอ้จะพี่ตายไอ้ยงพี่ตายเนี่ยดูปีนงเนาะมาเดินทางมาถึงนี่เป็นนักร้องนักเก่าเนี่ยเดี๋ยวนี้สละไม้ละได้เป็นนักเทศเวลาเป็นอยู่ตั้งในสละไม้ละอาจารย์ตุปีนงจากพระธาตุดอยสุเทพเนาะมาโดยท่านอาจารย์พระประเสริฐประสันโนตอนนี้คณะต่างๆเตรียมพร้อมรอสักครู่นะอาจารย์สถิตเนอะเจ้าหน้าที่กำลังเช็คนี่อยู่ยังมาเรียบร้อยดีเต้อรอสักครู่เนาะต้นไข่ที่ได้นำมาตั้งตรงนี้เดี๋ยวได้เตรียมอุ้มไปเลยเนอะเขาจะแห่กันมาเป็นเส้นเป็นสายบุญนำพาเข้ามาสถาบันธรรมาภิวัตตินี่เสร็จแล้วก็จะได้เข้าสู่สถานที่ประรำพิธีตอนนี้ก็จะได้การประหลัดนานิมนต์พระสงฆ์ของข้าเจ้าตีนิมนต์มาเป็นปฏิฆาหกรับในทานก็ดีจะได้มาสวดเจริญพุทธมนต์ในสถานที่ตรงนี้เนาะเจ้าหน้าที่ตังเพมีอยู่ก็ขอจัดเก้าอี้นิกรรมเนอะเก้าอี้ติสรานิกรรมจัดเก้าอี้กรรมเนาะจัดเก้าอี้กรรมเนอะจัดเป็นแถวเป็นแนวดีๆเนาะโอ้เจ้าหน้าที่เฮาช่วยกันจัดเก้าอี้นิกรรมเนี่ยบดกดไปก็กดมาเนาะบุตรจะได้แห่ขึ้นมาตรงนี้ละบุตรถ้าต้นนี่เอาไปแล้วก็ขอเจ้าหน้าที่เฮาเนี่ยพี่น้องพระเจ้านะยกโต๊ะ2 ตัวนี้ขึ้นไปแห่งกรรมเนาะขึ้นไปแห่งกรรมเอาไปตั้งเพชรบุตรโต๊ะต้นใดที่เพิ่นเจ้าหน้าที่เขาเช็คแล้วที่เพิ่นเช็คนี่เพราะว่าเพิ่นจะหูยอดจะตาญาติโยมเนาะจะได้หูยอดว่าสายนั้นต้นนั้นของคุณโยมนั้นต้นใดยอดต้นใดแล้วก็จะมารวมกันแล้วจะแจ้งทีเดียวแจ้งทีเดียวว่ายอดวันนี้ต้นใดอย่างใดในการเฮาร่วมบุญวันนี้อันนี้หมดนะครับครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์นะครับจัดดีๆเก้าอี้เนาะเป็นแถวเป็นแนวคณะแห่ก็เตรียมตัวเดี๋ยวก็จะได้ไปแห่เข้ามาเนาะท่านใดที่จะถ่ายรูปเป็นที่ลึกก็เข้าใจเนอะเดี๋ยวผมจะยกองค์กฐินไปแล้วนะปีนี้วันที่13พฤศจิกายนนี่เขาได้มาทอดกฐินวัดติสถาบันธรรมาภิวัตน์ในไทยมีลูกไว้เป็นที่ลึกวันนี้ก็พ่อเมืองบ้านเขานายอำเภอเพื่อก็ได้มาร่วมตัวยพร้อมทั้งคุณนายข้าราชการเนาะถ้าเสร็จแล้วก็เตรียมต้นไผ่ต้นมันเนอะโยมแม่ตะกี้ที่ว่าต้นมามาเอาต้นแม่เขาได้เนอะเอาไปแห่ตัวเลยเอาไปแห่ตัวเลยเนอะเดี๋ยวปิ้งมาหันโหต้นเฮาไม่ไหนเหี่ยนะไปแห่ตัวเนอะตอนนี้จะได้เข้าขบวนละเดี๋ยวจะไปตั้งขบวนอยู่ปุ่นตั้งลุ่มคนนี้ขอเจ้าหน้าที่ช่วยอุ้มกรรมสัพพทนเลยเนอะโยมเจ้าภาพคุณพนิตาก็จะได้อุ้มพระไตรอุ้มอย่างมารวมทั้งไตรบริวารตัวไตรรองตัวถ้าพร้อมแล้วก็บอกได้นะครับอาจารย์สาธิตนะครับเนาะคนดูคนกรรมเด้อแล้วช่วยองค์พระไตรสัพพทนต้นเงินทั้งหมดเด้อต้นกฐินทั้งหมดเลยทดสอบ2 3 4
ให้เจ้าภาพเป็นประกาศเนอะเอาท่านอาจารย์ประกาศขอขยมมาถือสัพพทน นักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ ประจายเนอะกันมาช่วยกันยกไทยธรรมผ้าตมผ้าไตรอัฐบริขารนะจะได้ร่วมกันแห่พระป่าตังลุ่มเจอเนอร์คนหนุ่มคนดำป่อมาทั้งเพศป่อมานี้มาป่อยกป่อมาช่วยกันยกช่วยกันกำคนละอันสองอันเนอะทงตัวอย่างตัวยกมาเลยมาช่วยกันยกกันกำมาสะพานปูนตังลุ่มแห่ขึ้นมาโยมป่อกำเลยสัพพทนถอดออกเลยถอดออกเลยช่วยกันกำตะลำปมตะลปัดอันนี้ของงานประธานคุณยายหมู่พี่น้องเชียงใหม่เนอะมาช่วยกันญาติโยมไปรอที่หัวสะพานร่วมกันเนอะนั่นอำเภอเดี๋ยวต้องดูท่าทีมันจะมาช่วยกันยกช่วยกันกำคนละน้อยลงไปเลยแล้วโยมเนอะลงไปอยู่ที่หัวสะพานพุ่นเลยเดี๋ยวจะได้แห่ขึ้นมานะฮะเอานิ้วไว้นี่ก็ได้สดลุ่มเอาไว้นะสัพพทนทั้งหลายยังมีนะโยมเนอะโยมกระจายแข่งแรงโยนะท่านนายอำเภอร่วมโดยเดี๋ยวกรรมปัจจัยกรรมทายธรรมท่านนายอำเภอกรรมไปตัวเอาไปตัวเอาธงไปตัวเนอะธงกฐินเนอะโยมยกหมู่นั้นมาตัวเนอะปอตานยกมาแห่เลยเอาป้องแห่ไปปัดร่มปัดสะพานต้นที่เหลือบนโต๊ะนี่เอาไปเดินขบวนหมดเลยนะของโรงเรียนซบเตือนตัวเอาไปตัวเลย แล้วก็เจ้าหน้าที่ประจายที่เหลืออยู่นี่ขอกำลังยกโต๊ะเอาไปไว้บนศาลากรรมเวลาพิธีเนี่ยเนาะบุตรต้นมาถึงปุ๊บแห่มาปุ๊บก็จะได้เอาตั้งบนโต๊ะเนาะธงไปก่อนเลยธงจระเข้ธงกฐินไปก่อนเลยขนาบข้างมาขนาบข้างกรุงตะเข็บขนาบข้างขบวนอันนั้นก็เอาไปตัวเลยป่ะอุ้มได้ก่อนอุ้มเฉพาะอันตัวนั้นได้ก่อนเป็นโฟมใช่ไหมถ้ามันนักก็ต้องยกก็ได้มีไหนบดเจ้าหน้าที่เพิ่นจะยกต้นนี้เข้าไปไว้ดังในกรรมตอนนี้ขบวนจะไปลงจุดที่สะพานเนอะแล้วก็จะแห่กันเข้ามาเนาะจะเข้าได้ช่องได้หมดนะ
1 2 3 4ช่วยกันจัดสถานที่รอองค์กฐินมาเนาะตอนนี้ก็ช่องกลางนี่เขาก็เป็นไปเป็นช่องนะเก้าอี้เอามาเสริมได้อยู่เนอะตั้งหลุมอะเก้าอี้ตั้งหลุมอะมาเสริมตรงนี้ได้เพิ่มพุทธจะได้ขึ้นนั่งกันนะจะได้ขึ้นนั่งกันเนาะเก้าอี้สีขาวนั่นก็ได้เอามาเสริมเลยเสริมเต็มนี่เลยเต็มตรงนี้เลยแล้วแบ่งช่องกลางไว้พุทธเดี๋ยวสักกรรมองค์กฐินมาเพื่อก็จะได้แห่ขึ้นมาตรงนี้เนาะครูบาอาจารย์มหาเถระผู้ใหญ่ก็จะได้นั่งโซนข้างหน้าจะเป็นท่านนายอำเภอแล้วก็เจ้าภาพรักเพื่อนเนาะเจ้าภาพวงกฐินเพื่อน2 ด้านเลยนะโยมเด้อไป2 ด้านเลยนะเก้าอี้ตีนเต้นขอยกขึ้นมากับสีขาวนั่นน่ะเนาะนะช่วยกันบุญทั้งนั้นนี่นะบุญทั้งนั้นลองรับศรัทธาสาธุชนทั้งหลายลาบุตรก็เต้นตีสีน้ำเงินตรงนี้เก้าอี้สีแดงก็นั่งได้อยู่เนอะนะสุขาสังคสะสามัคคีความสามัคคีเกิดขึ้นในหมู่คณะก็อย่างก็จะเสร็จสิ้นด้วยเร็วด้วยสะดวกสบายด้วยกันเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะเอาเก้าอี้ขาวมาหมดเลยถ้าถึงขอบนี้เลยนะเพราะว่าคนเปิดนั่งเนาะเดี๋ยวจะขอไม้แหมตัวไปตั้งบนเด้อนะเจอกันเนาะเอามาเสริมแหมก็ได้ตีทุกปีมันยืนฮะเก้าอี้สีขาวลูกเอามาหมดเลยนะเอาขนมาหมดเลยเอาลูกขยับลูกขยับเก้าอี้ตั้งหันลูกกันลูกหมูบอกพี่ลูกกันเก้าอี้ตั้งหันเดี๋ยวผมจะฟ้อนต้อนรับนะฟ้อนต้อนรับองค์กฐินนั่นแหละจัดให้มันได้พอคนจะได้นั่งกันสบายเต้นนั่งเพลก็นั่งได้เนาะพี่น้องศรัทธาญาติโยมมาทางเพลนึงลั่งไหลกันเข้ามานั่งเต้นตั้งนี้แต่บนห้องตั้งโต๊ะคนตั้งใต้เต้นเครื่องเสียงเก้าอี้สีแดงเนี่ยหรือเดี๋ยวจะมานั่งตั้งบนนี้ก็ได้นะพออุ้ยไม่อุ้ยศรัทธาญาติโยมเต้นตั้งหน้าพวกนี้มันบดเต็มก็ปล่อยให้โล่งไปเลยแล้วมานั่งเพลกันนักมากันให้เต็มหมดเลยนะมาเต้นนั่งเพลหมดเลยเนาะเอาอู้กันง่ายนะมาค้อนทีเดียวกันนี่หมดอ่ะนะโอ้เอาละเนาะจะได้จัดสถานที่กันเรียบร้อยเดี๋ยวพอต้นเปิดแห่มาก็เอาตั้งบนโต๊ะนะเป็นย่างมานั่งทางเพแม่เนาะเดี๋ยวแม่ทองคำมานั่งเพนะตั้งบนเพเดี๋ยวสักครู่ขบวนกฐินมาแห่มาแล้วก็จะมีการตีหน้าอาคารศาลาแล้วก็น้องหนูจะได้ลำอวยพรหรือว่าลำต้อนรับเนาะฟ้อนต้อนรับนะเข้าใจว่าเพลงหรือว่าเสียงแห่เสียงฟ้อนนี่เตรียมไว้หรือยังนะบอกช่างเทคนิคเบอร์เนอร์นะลูกเวลามาก็จะได้ยกมือแล้วก็เริ่มเลยนี่นะหลังจากนั้นคณะองค์พระป่าก็จะได้เคลื่อนเข้ามาสู่ณบนทนพิธีศาลาตรงนี้ครูบาอาจารย์พระมหาเถระผู้ใหญ่อันใหม่มีพระเดชพระคุณท่านพระครูปฏิภาณนามทินผู้อาวุโสสูงสุดก็จะได้นั่งเป็นเก้าเป็นประธานโดยคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกตนทุกลูกได้ร่วมโมทนาบุญด้วยกันเสียงสาธุการนั้นคือเสียงสวรรค์ศรัทธาญาติโยมเนาะมานั่งเต้นตังเพศก็ได้เนอะเต้นตังเพศก็ได้วันนี้เขาจะมาค้อนใช้คำว่าค้อนทีเดียวกันหมดถ้าไปอยู่เต้นตังหน้าพวกมันก็จะลงเลงละตังเพศก็จะลงเลงเนาะ
ศรัทธาที่อยู่ตั้งเต้นตั้งหน้าลุกมาหนังตั้งเพศได้เน้อนะท่านใดที่มีข้าวตอกดอกไม้เวลาองค์กฐินมาจะโปรยก็เจริญพรได้นะโอ้เป็นสิ่งดีสิ่งงามเน้อเทบุตรเตียวดาเจ้าติเจ้าตังเสวัสดิ์เสวาที่ปกปักรักษาที่นี่ก็ดีโมทนาจะได้โมทนาสาธุบอกกล่าวสิ่งที่ดีที่งามเกิดขึ้นมันนานตะเพะแม่วันนี้บุญหลั่งไหลเข้ามากันทวนหน้าศรัทธาญาติโยมออกวันละบ่ลืมดูแลกันเนาะใจดีคือพระพุทธใจบริสุทธิ์คือพระธรรมใจน้อมนำคือพระสงฆ์ใจมั่นคงก็คือศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมั่นคงในพุทธศาสนาช่วยกันดูแลสืบสารอายุพุทธศาสนาถึง 5,000 วาษาเนาะเต้นตั้งเพศก็ได้เลยแม่เก้าอี้สีแดงเพศก็ได้จะนั่งพื้นต้นไม้ก็ได้จะมีแดดลำไรอยู่ พื้นต้นมะขามนี่มีแดดลำไรอยู่ตั้งหน้าพวกบ่ต้องนั่งกันแล้วดื้อมาคอนเนี่ยพี่มาคอนแจ้งว่าคอนเลยเนาะนี่แหละบุญกุศลจะเกิดขึ้นก็ตั้งใจก่อนกายก็จะได้รับสิ่งที่ดีที่งามกายวาจาใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเนาะกายวาจาใจเป็นสิ่งสำคัญแต่วันนี้ถ้าถือว่าเป็นวันโชคโชคดีที่เขาได้มาทำบุญถึงแม่เมาะลำปางวันนี้เปิดห้องว่าสถาบันธรรมาภิวัตน์ศพเตินวันนี้ก็ได้มีพ่อเมืองพ่อบ้านพ่อห้องว่าพ่อเมืองเนาะท่านนายอำเภอคุณนายเพื่อก็ได้มาร่วมด้วยเพราะไปอาจารย์สถิตไปแห่ตัวท่านนายอำเภอเดินแห่ขบวนมาตัวมาแล้วดื้อหันสวัสดิ์ทนย่องหันละน้องจะฟ้อนเวลาใดตอนนี้ขบวนองค์กฐินมาแล้วสวัสดิ์ทนกลางแล้วแห่แต่มาแล้วขอทำการต้อนรับคณะองค์กฐินสามัคคีเชียงใหม่ลำปางทุกสายทุกที่ทุกขึ้นสถานีเข้าสู่มณฑลพิธีณโอกาสวันนี้เดินทางแห่กันมาแล้วเป็นขบวนใหญ่นำโดยเจ้าสำนักคือท่านอาจารย์สาธิตเนาะช่างเทคนิคเดี๋ยวเปิดเพลงโป้ยบ่ได้ก็รู้ว่าจะฟ้อน อายุ2 ข้างเลยลูกครับโป้ยบ่ได้2 ข้างเลยมาน้องเอาละมาละเนาะโอ้บุญล้นบุญหลามบุญใหญ่บุญค้อน วันนี้นะบุญล้นบุญหลามบุญใหญ่บุญค้อนบุญนักบุญหนาของเป็นบุญวาสนาร่วมกันทุกผู้ทุกคนตอนนี้ได้แห่เคลื่อนเข้ามาละเนาะกระบวนองค์กฐินสามัคคีรวมใจห้องว่าสามัคคีรวมใจทุกคนทุกท่านนั้นพร้อมเพียงใจกันมารวมใจกันมาที่สถาบันธรรมาภิวัตน์ที่นี้นำโดยท่านพระอาจารย์สาธิตติดตามด้วยท่านเจ้าภาพก็คือคุณพนิตาพรหมมินทร์ท่านนายอำเภอตอนนี้เดินทางมาแล้วมาแล้วองค์กฐินเนาะตอนนี้เดินทางมาถึงตอนนี้เจิญเลยเข้ามาสู่ศาลามณฑลพิธีได้เลยเอาผ้าไตรตั้งเลยกลางเลยกลางเลยบริวารต้นบุญทั้งหลายก็ตั้งบนโต๊ะได้เลยด้านหลังเลยด้านหลังเลยนิมนต์ครูบาอาจารย์ครับนั่งเก้าอี้ด้านหน้าส่วนหน้าตอนนี้เอามาตั้งได้เลยนี่ขยับหน่อย
ตั้งเลยบริวารไว้ตั้งหลังบริวารหนังนี่ต้นทางหน้านี่ทุกต้นทุกสายต้นวางบนโต๊ะเลยเอาไว้บนทุงจะเข้ทุงจระเข้ขอเอามาตั้งข้างไปเลยเนอะมาตั้งข้างไปเลยข้างองค์กฐินนี่เลยตรงจะเข้ตรงจระเข้ต้นต่างๆก็ขึ้นตั้งนี่ได้เลยเนอะตั้งด้านหลังเลยเนอะตั้งด้านหลังเลยบริวารไว้ด้านหลังเลยเป็นมอนเป็นอย่างต่างๆเนาะตลปัดมาทั้งให้เลยวันนี้ตลปัด2 ชุดช่วยขยับชิดๆกันหน่อยเจ้าหน้าที่ดูหน่อยต้นตุงจระเข้ตุงตะขาบตุงเต่ามาให้เลยด้านข้างไปเลยข้างทางเหนือไปเลยมาให้ต้นต่างๆก็ชิดๆหน่อยก็ได้เนาะจัดแจงให้เรียบร้อยก่อนเนาะเก้าอี้หนังนี่ ขยกเก้าอี้มานั่งนี่มาให้มันหน่อยเดี๋ยวนายอำเภอทางหน้าตอนนี้กำลังจัดแจงเนาะต้นองค์กฐินโอ้บุญล้นบุญหลามเนาะบุญนักบุญหนาวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันกฐินสามัคคีมีความพร้อมเพรียงกันเนาะเดี๋ยวจะคู่ก็จะได้มอบโอนไม้ให้ทางพิธีเพิ่นเนาะตอนนี้ถ้าทายญาติโยมนั่งเก้าอี้เนอะขอเก้าอี้สีเขียวมานี่สัก5-6 ตัวตรงนี้เลยเดี๋ยวท่านนายอำเภอกับเจ้าหน้าที่แล้วก็คุณโยมพนิตานั่งตรงนี้เนาะตรงนี้เลยเรียง5-6 ตัวเจ้าภาพใหญ่เนาะเชิญนายอำเภอท่านนายมานั่งตรงนี้เนาะเอามาแหมเก้าอี้เชิญนั่งนี่เนาะเดี๋ยวเราก็อีสื่อทำไหนเนาะเอาละเนาะได้เชิญนั่งกันเด้อนั่งสะดวกสบายละเด็กละอ่อนเอาน้ำมาแจกเนอะเชิญเอาน้ำมาแจกญาติโยมเนอะกำลังม่วนอยู่ข้างบนรอสักครู่ ยังหายฮิตหายเหนื่อยก่อน
เดี๋ยวเอากันรอสักครู่นะจะได้กระสู่พิธีการพิธีกรรมนะและการถวายกฐินทานของที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรตอนนี้รอคณะแห่กำลังอันม่วนกันโยกำลังเพลินกันโยญาติโยมไข่ไข่ฟ้อนกับฟ้อนเด้อเจิญขึ้นมากำเดียวโอ้เอาเสื่อมาปูด้านหน้าเดี๋ยวจะมีจ้างฟ้อนมาฟ้อน2 ชุดนะเจิญกินน้ำกันก่อนเนอะญาติโยมที่แห่ขึ้นมาฟ้อน1 ชุดเจิญท่านสสตังบนเนอะนะเหื่อไหลใครย้อย เหื่อไหลใครย้อยกันเลยนะฮะเดี๋ยวพักยั้งกันก่อนนะมาละเดี๋ยวมาปูแฮมเพลินนึ่งนะเดี๋ยวเราจะได้รับชมการฟ้อนจากคุณโยม2 ท่านซึ่งเป็นลูกของท่านเจ้าภาพวันนี้เปิ้ลมาได้มาตานอย่างเดียวนะเปิ้ลเอาฟ้อนเอาลำมาให้เราได้พอได้กอยกันตัวอันนี้ก็เป็นบุญกันเจริญพรมานั่งตังเพเนอร์เข้าห่มอันที่นั่งตังหลังยังมีนะโยมเนอะนะฮะหลายชุดหลายคณะแดดมาแล้วนะน่าจะจุ่มเย็นเป็นสุขกันสักน้อยนึงนะฮะจุ่มเย็นเป็นสุขเดี๋ยวรอสักครู่ลำดับต่อไปเจริญพรนั่นศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมงานกฐินทานของที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรได้รับชมการฟ้อน1 ชุดนะขอเจริญพรญาติโยมที่นั่งหันหน้าไปทางปูนกับหลังหันเนี่ยก่อนญาติโยมกับหลังหันก่อนดูจ้างฟ้อนกันก่อนดูจ้างฟ้อนกันก่อนอันนี้เป็นฟ้อนมาจากอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
อนุโมทนาบุญกับจ้างฟ้อนนะที่ได้มาฟ้อนลำดับต่อไป ขอเจริญพรท่านนายอำเภอแม่เมาะท่านพนมพรตุ้ยกาดได้มอบรางวัลนะเฮอละอ่อนแล้วก็ท่านสสชนธานีเชื้อน้อย เจริญพรนะได้มามอบของที่ระลึกนะไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับละอ่อนจังฟ้อนตัวนะฮะเจิญหนูเนอะต่างหน้าปรบมือกับละอ่อนกรามอนุโมทนาลำดับต่อไปเชิญท่านสสชนธานีเชื้อน้อยมอบนะฮะสาธุเจริญพรลำดับต่อไปจะเชิญกราบนิมนต์ตุลุงประเสริฐนะพระใบดีกาประเสริฐปัสสันโนวัดพระบรมธาตุโดยสุเทพมอบปัจจัยเป็นที่ระลึกสาธุอนุโมทนาบุญนะลำดับต่อไปเจริญพรเฮาหันหน้ายังมีในส่วนหนึ่งที่เป็นจังฟ้อนเนาะนี่กับ2ท่านจังฟ้อนเนาะมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศพป้าท่านสมบัติขุนพินิจเจริญพรท่านนายกมามอบรางวัลนะฮะวันนี้มีรางวัลนักหลายจากท่านนายอำเภอท่านสสท่านนายกโดยนะฮะต้องอนุโมทนาบุญมหปรบมือให้กามลำดับต่อไปเจริญพรท่านรองสุนิสาธิจูรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศพป้าตะกี้หันไปเต้นดังใดนะมอบของที่ระลึกสาธุดังๆสาธุโมเฮาขอบคุณเปิ้ลเนอตึงละเด็กละอ่อนตึงผู้ใหญ่ใจดีเอาละคำนี้เจริญบรทุกท่านหันหน้าไปในศาลาเนอจะเข้าสู่พิธีการพิธีกรรมเป็นลำดับลำดาต่อไปเขาจะได้ร่วมกันทำพิธีทอดถวายผ้ากฐินซึ่งปีนี้เป็นปีที่3สำหรับที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรได้มาร่วมทำบุญกันนะฮะเจริญพรเชิญนั่งกันก่อนเนอะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านดร.สมทบพาจรทิพย์ซึ่งอยู่สำนักสนับสนุนส่งเสริมเรื่องพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เจอท่านอาจารย์สมทบตังนี้กรรมมือหาปรบมือกับท่านอาจารย์ดร.สมทบพาจรทิพย์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้มาร่วมกันเป็นผู้ช่วยโปรอาจารย์นะฮะทั้งหมดตอนนี้ครบพร้อมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะได้จุดเทียนสัตพันธ์ก่อนหลังจากนั้นจะได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยท่านพระมหาสมชาติมีตังใดเพราะว่าลายชื่อจุดเทียนสัตพันธ์อยู่ที่พระมหาท่านอยู่ตังใดเหียนิมนต์พระอาจารย์มหาสมชาตินะครับเอาโพยจุดเทียนสัตพันธ์มือผมคำตอนนี้เขาจะได้จุดเทียนสัตพันธ์เพื่อเป็นการสักการะบูชาพระรัตนตรัยลำดับแรกเจริญพรคุณแม่จันเรือนใสจุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่1เจริญพรคุณแม่จันเรือนใสเวียงตาการสันปะตองเชียงใหม่ลำดับต่อไปเจริญพรแม่เดือนเพ็ญทิมวางมาจุดเทียนชนวนเล่มที่2สำหรับเทียนสัตพันธ์พี่น้องเชียงใหม่ญาติโยมญาติธรรมขึ้นสีขาวที่ติดตามรับฟังประจำลำดับต่อไปเจริญพรป้อกำนันธัญพัฒน์ปาเขื่อนตะอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเจริญพรป้อกำนันธัญพัฒน์ปาเขื่อนตะเนอได้มาจุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่3
ลำดับต่อไปขอเจริญพรคุณแม่สีนวลสุรินทร์มงคล บ้านหนองยาง มาจุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่ 4ขอเจริญพรคุณแม่เจริญพรเชิญแม่เนอลำดับที่ 5เจริญพรแม่จันเพ็ญคำโปธามาจุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่ 5ขอเจริญพรลำดับต่อไปขอเจริญพรแม่บัวเย็นจันทบบ้านสีหมวดเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางมาจุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่ 6ขอเจริญพรลำดับสุดท้ายเจริญพรแม่อมนวันเหล่ากูลอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่มาจุดเทียนสัตพันธ์เล่มสุดท้ายเล่มที่ 7เจริญพรคุณแม่อมนวันเหล่ากูลอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่มาจุดเทียนสัตพันธ์เล่มสุดท้ายบัดนี้เทียนสัตพันธ์ซึ่งเป็นเทียนบูชาพระรัตนตรัยได้จุดขึ้นแล้วทั้ง7เล่มลำดับต่อไปขอเจริญพรคุณโยมพันนิตราพรหมมินทร์กับคุณโยมนัทธินีธีรคำเอาตลปัดมาประเคนแก่พระสงฆ์คุณโยมนัทธินีอันเพะท่านอาจารย์อันนี้ของคุณโยมนัทธินีแหมอันหนึ่งทั้งสองท่านคุณโยมมณิตราพรหมมินทร์คุณโยมนัทธินีธีระคำประเคนรูปนี้เลยพระอาจารย์รูปนี้ซึ่งเป็นจะนี่คุณโยมรูปที่ 3มาจะเป็นพระองค์สงฆ์รูปที่ 3นะครับคุณโยมนัทธินีธีระคำรูปสุดท้ายบัดนี้ตลปัดซึ่งจะใช้ในพิธีทำบุญทอดกฐินทานได้ถวายแก่พระสงฆ์เรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปขอเจริญพรคุณโยมพันนิตาพรหมมินทร์ประธานในพิธีฝ่ายคารวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพรญาติโยมพี่น้องที่มาร่วมพิธีเจริญพรประนมมือขึ้นอยู่ในอาการอันสงบเคารพพระรัตนตรัยเดี๋ยวรอท่านประธานได้กลับไปนั่งอย่างที่เดิมลำดับต่อไปเจริญพรมัคคณายกให้หนานวุฒิชาติคำปันได้นำพี่น้องทั้งหลายได้บูชาพระรัตนตรัยเป็นลำดับต่อไปขอเจริญพร
กับนมัสการท่านอาจารย์สาธิตธีรปัญโยและท่านครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับบัดนี้เฮาท่านทั้งหลายได้พร้อมกันแล้วณมณฑลพิธีแห่งนี้ทุกท่านได้ประนมมือขึ้นกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันกราบหนึ่งกราบสองกราบสามขอทุกท่านไหว้พระพร้อมกันนะครับอิมินะสการเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบลำดับต่อไปขอเจริญพรท่าน สสชนธานีเชื้อน้อย สสเขต3 พรรคก้าวไกลจังหวัดลำปางประเคนพานขอสมาทานเบญจศีลขอเจริญพรลำดับต่อจากนี้ไปทุกท่านได้ร่วมกันสมาทานเบญจศีลมายังพันเตติสาลาเนนาสหปัญจลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเตติสาลาเนนาสหจาสีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตติสาลาเนสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัม
มปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตาติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตาติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณะขมนังนิทิตา อามาพันเต ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาตินนาตานาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ อาตินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ จาเมสุมิชฌาจลาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โมสาวาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ วาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภคสัมปทา สาธุ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย สาธุ ลำดับต่อไปขอเจริญพรคุณโยมพันนิตราพรหมมินทร์ซึ่งเป็นประธานในการทอดกฐินในปีนี้ได้มายืนด้านหน้าบอกว่าโพยกล่าวคำถวายกฐินอยู่ตั้งใดนะ เดี๋ยวไอ้นานนะโยมปี้ได้กล่าวกำถวายผ้ากฐินก่อนนะ เดี๋ยวจะนำว่า ต่อจากนี้ไปทุกท่านได้ตั้งนาโพงพร้อมกัน3จบแล้วเดี๋ยวว่าตัวประธานในพิธีนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังมะยังพันเตอิมังมะยังพันเตสะปะริวารังสะปะริวารังกะทินะจีวรทุตสังกะทินะจีวรทุสังสังคัสสะสังคัสสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตสังโฆสังโฆอิมังอิมังสะปะริวารังสะปะริวารังกะทินะจีวรทุตสังกะทินะจีวรทุสังปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวาจะปฏิฆะเหตวาจะอิมินาทุตเสนะอิมินาทุเสนะกะทินังกะทินังอัฏฐรัตตุ อัฏฐรัตตุอัมหากังอัมหากังทีฆะรัตตังทีฆะรัตตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะนิพพานายะจะ
อิทธานายะจา ข้าแต่พระสงฆ์พระสงฆ์ภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ จงรับ ผ้าจีวรกฐิน ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ครั้นรับแล้ว ทันรับแล้ว จงกรานกฐิน จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทิ ต น ลอดกาลนานเทอญ สาธุเจริญพรคุณโยมนำผ้าไปทอดถวายหน้าพระสงฆ์ผู้จะทำพิธีอปโรกนกรรมนะเสร็จแล้วเจริญพรกลับไปนั่งอย่างที่เดิมนะพี่นานเอาไม้แล้วก็ไม้นี้ไปไว้ที่รูปสุดท้ายลำดับต่อไปพระสงฆ์จะได้ทำพิธีอปโรกนกรรมนะเพื่อให้ผ้ากฐินนี้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยขอกราบนิมนต์ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้เป็นของคุณโยมพันนิตาพรหมมินทร์พร้อมด้วยพระคุณเจ้าและญาติโยมสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อประชาผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาท่วนไตรมาสในอาวาสนี้ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภากาศแล้วตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่งกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาตและมีคำพระอัฏฐกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณนาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการมีบุพกิจเป็นต้นพระภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้บัดนี้สงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระอาจารย์สาธิตธีระปัญโย
ผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินฐารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิดสาธุบัดนี้พระสงฆ์ได้ทำพิธีอปโรกนกรรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปขอเจริญพรท่านสสชนธานีเชื้อน้อยท่านจะประเคนพานปัจจัยถวายแด่พระพุทธขอเจริญพรลำดับต่อไปขอเจริญพรท่านพนมพรตุ้ยกาดท่านนายอำเภอแม่เมาะประเคนพานปัจจัยถวายแด่พระสงฆ์รูปที่หนึ่งขอเจริญพรท่านนายอำเภอลำดับต่อไปขอเจริญพรคุณโยมสมบัติขุนพินิจนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศพป้าดประเคนพานปัจจัยถวายพระสงฆ์รูปที่สองขอเจริญพรลำดับต่อไปขอเจริญพรตัวแทนกฟผ.แม่เมาะประเคนพานปัจจัยแด่พระสงฆ์รูปที่สามขอเจริญพรลำดับต่อไปขอเจริญพรคุณโยมวรันทิตาสิทธิฤทธิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศพป้าดถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์รูปที่สี่ลำดับต่อไปขอเจริญพรคุณโยมจันศรีวงอ้ายท่านผู้ใหญ่บ้านศพเตินประเคนพานปัจจัยแด่พระสงฆ์รูปที่ห้าแม่หลวงอยู่ตรงนี้ไหมแม่หลวงอยู่ครับ อยู่ไหมไม่อยู่เนาะมาเจริญพรคุณโยมอัมพรวงอ้ายประเคนพานถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์รูปสุดท้ายรูปที่ห้าอันนี้เป็นคุณโยมเปิ้ลได้มาร่วมทำบุญโดยเอาซองไปแจกให้ลูกบ่าวซึ่งเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ไปอยู่จังหวัดอื่นๆโดยได้เรียบเรียงมานิดหน่อยนะฮะลำดับต่อไปขอเจริญพรคุณโยมพนิตาพรหมมินทร์และญาติธรรมถวายทายธรรมหนุ่มๆเอาทายธรรมด้านหลังมาวางไว้ด้านหน้าพระ5 ชุดเดี๋ยวจะได้ถวายทายธรรมคุณโยมพนิตาพรหมมินทร์ระบุรายชื่อมาเนอะว่ามีท่านไหนบ้างจะถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์5 รูปและทายธรรมต่างๆนะเจริญพรแม่เพนแม่จันเพนแม่นันแม่จันเชิญครับแม่เดือนเพนเชิญเลยครับเอ็ดมา5 คนไทยทานยกประเคนไทยทานไทยทานตรงนี้ชุดแม่ปันอยู่ไหนแม่จัน
แม่จันเรือนใส แม่จันเรือนใสเชิญเลยครับ ลกยากแล้วก็ทายธรรมทั้งหมดเดี๋ยวถวายเลยก็ได้ประเคนเลยก็ได้เดี๋ยวน้องขวัญเอามันขวัญน้องแม่รูปสุดท้ายมาเลยได้ถวายปัจจัยทายธรรมนะต่อไปนะครับจะได้น้อมถวายปัจจัยขอเจ้าภาพมายืนข้างๆนี่เลยครับจับต่อตรงนี้เลยนะจับต่อเดี๋ยวพระจะห้าประเคนทางนี้นะครับพระอาจารย์จะห้าประเคนจับต่อได้เลยอยู่รอบนอกด้วยนะใครเป็นเจ้าภาพไปอยู่ข้างนอกด้วยอยู่ข้างนอกที่ริมศาลาขยับขึ้นมาถึงข้างหน้าเลยขยับมาถึงนี่จับโต๊ะเนี่ยจับโต๊ะนี่เลยขยับมาจับโต๊ะขยับมาอีกนะครับใครจะมาประเคนขยับหมดเลยจับโต๊ะไว้เดี๋ยวพระอาจารย์มาเดี๋ยวจะได้รับประเคนพร้อมกันพันธิตามาทางนี้มานี่เดี๋ยวพระอาจารย์มาพร้อมหรือยังกันพร้อมหรือยังอันนี้มนต์ท่านพระอาจารย์ครับญาติโยมที่นำกันผ้าป่ามาเนอะท่านใดที่จะประเคนเจริญพรขึ้นมาทางบนใครจะประเคนมาเลยนะครับมีไหมครับที่นำต้นมาครับนำต้นมาเชิญเลยครับนอกนั้นขอให้ประนมมือไว้นะกึ่งกลางระหว่างอกสวยๆเป็นเทพบุตรเป็นเทพธิดาเป็นนางฟ้านะครับเราจะเอาบุญด้วยกันนะเดี๋ยวพระอาจารย์สาธิตรับแล้วเราจะสาธุพร้อมกัน3 ครั้งนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุครับเทวบุตรเทวดาทุกท่านนะครับลำดับต่อไปก่อนที่จะได้กรวดน้ำรับพรมาถึงตอนนี้จะได้กราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมซึ่งมาตั้งแต่เจ้า ท่านอาจารย์มาสมชาติชาตะปัญโยซึ่งเป็นผู้เชื่อมบุญนี้เมื่อมาทอดมาถึงตอนแรกก็ไม่ได้คิดอย่างเยอะปีนี้อาจจะยั้งสักปีนึงเพราะญาติโยมก็บ่มีไข่มาจองเป็นเจ้าภาพก็บ่เป็นยั้งเนาะแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆท่านพระมหาสมชาติเพิ่นก็ประสานโยมปีพันนิตราได้มาทอดถวายณที่นี้จะได้กราบนิมนต์นั่นพระอาจารย์มหาสมชาติชาตะปัญโยได้อู้เอ่ยสักน้อยหนึ่งขอนิมนต์พระอาจารย์ครับครับกราบถวายความเคารพพระมหาเถระหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาคณะทำงานครอบครัวคลื่นสีขาวพระนักจัดการคลื่นสีขาวท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมผอ.คลื่นสีขาวท่านนายอำเภอแม่เมาะท่านพนมพรตุ้ยกาดโยมน้องพนิตราพรหมมินทร์ตลอดถึงศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคนกฐินทานเป็นทานที่มีเฉพาะการเฉพาะเวลาเป็นทานซึ่งมีบุญมีอานิสงส์มากวัดวาอารามต่างๆในปัจจุบันนี้เกือบจะทุกวัดมีกฐินกันโดยเฉพาะวัดที่มีความสำคัญในการเผยแผ่ในการพัฒนาในมิติต่างๆอย่างสถาบันธรรมภิวัตรอาตมาก็คิดว่าเปิ่นมีกฐินแล้วพอดีไปปะกับอาจารย์โดยบังเอิญถามว่าท่านอาจารย์กฐินมาวันใดปีนี้ท่านอาจารย์ว่าปีนี้บ่มีท่านอาจารย์มาหา
ก็เลยว่าโอ้อันวัดสถาบันธรรมาภิวัตน์ของเรากำลังจะสร้างหลายอย่างที่ยังค้างอยู่ที่ดินก็ยังแก่เปิ่นบ่หมดห้องครัวก็ยังบ่ได้ตานกำเตื้อถ้าบ่ได้อานิสงส์ของเรื่องกฐินมาช่วยก็คงจะลำบากท่านอาจารย์แหมเมินก็เลยอูเอยกับญาติโยมซึ่งเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกันได้ร่วมบุญเป็นสะพานบุญด้วยกันตลอดหันเปิ้นลำบากที่ไหนก็ไปช่วยกันก็ได้ปรารภกับน้องสาวคุณโยมพนิตาว่าละปีนี้เป็นเจ้าภาพกฐินที่ไหนบ่มีทุกปีเจ้าขอพักสักปีก่อนนี่นะก็เล่าเรื่องราวให้ฟังก็อู้บ่จบกันมะอันเจ้าจะเป็นเจ้าภาพอีหรอก็เลยเปาะบ่อู้อย่างนักเลยเนาะก็ไปที่วัดบุญญาวัดไปเจอท่านอาจารย์โยมน้องก็ได้ประวารณาตามพระวินัยศรัทธาญาติโยมวัดวาอารามที่ครูบาอาจารย์เปิ้นอยู่นั้นครูบาอาจารย์ที่เปิ้นอยู่ใน ในพระธรรมวินัยเปิ้นจะบอกขอเปิ้นจะบอกไผอย่างท่านอาจารย์สาธิตหรือว่าครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่นั่งอยู่ที่นี่เป็นวัดใหญ่ตั้งแต่ก็มึ่งกันกองกันก็นึกว่าเปิ้นจะมีคนไปทอดแต่สุดท้ายอาจจะบ่มีไผไปเลยเปิ้นก็บ่ปราลบฮือกับไผฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพี่น้องหมู่คลื่นสีขาวของเฮาไปแอววัดแอววาก็ไปลืมถามเนอะหลวงปู่นะถ้าเข้าวัดสาแล้วปีนี้กฐินที่ไหนมาถ้าแยงพอแล้วมีที่ไหนสมัครเลยแล้วท่านจะได้บุญมหาศาลจะบอกปัจจุบันนี้กฐินเป็นกฐินสามัคคีโยมน้องบอกตรงๆว่าเปิ้นก็บ่ใจเป็นแม่เลี้ยงเอียงคำที่ไหนบ่ได้มีเงินมากมายแต่ว่าพอตัดสินใจเป็นเจ้าภาพกฐินเท่านั้นญาติธรรมทั้งหลายถึงสมณะเนาะถึงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่โยมน้องได้ไปร่วมการร่วมงานเปิ้นวันนี้ที่มานี่ศรัทธาญาติโยมบางพ่องสละกฐินเปิ้นมานะขอเลื่อนไปเนี่ยเพื่อจะมาร่วมงานกับโยมน้องเพราะว่าโยมน้องนี่ก็ถือว่ามีงานครูบาอาจารย์เปิ้นบ่เคยทอดทิ้งอันนี้เปิ้นเรียกว่าบริวารซึ่งหาได้ยากมากนะศรัทธาญาติโยมบริวารนี่เปิ้นบอกทำบุญนี่ถ้าทำคนเดียวได้บุญคนเดียวบ่ได้บริวารแต่ทำบุญตัวจวนเปิ้นตัวได้บริวารได้บุญตัวจะเอาอย่างไรทูอินวันก็ว่าวันใบวันเอาคนเดียวเนาะอันนี้ก็โยมน้องพออธิษฐานศรัทธาพอเถอะสะพานบุญที่มานี่ทุกคนเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะอันนั้นเป็นประธานจองเฮาบ่ได้ก็ขอให้ภาคภูมิใจวันนี้ได้ปะกับท่านในอำเภอแม่เมาะเปิ้นไปเป็นปลัดอาวุโสที่เมืองปานก็กินสุกกินดิบด้วยกันนะชาจีนบนขอนมาด้วยกันแล้วนะไปทำงานสิ่งแวดล้อมเปิ้นสู้มาทุกอย่างณปัจจุบันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนเมืองปานเปิ้นไปทำงานที่หันก็สร้างอย่างไว้ฮือนักหนามากับย้ายมาอยู่ในจังหวัดเรามาอยู่ที่แม่เมาะก็ได้เป็นท่านในอำเภอที่นี่แม่เมาะบอกว่ามึงเฮ้อไปไหนแล้วอีวะ ก็เป็นนายอำเภอที่สนิทชิดเชื้อกับท่านอาจารย์สาธิตตั้งแต่เมินมาแล้วก็ดีใจกับศรัทธาพี่น้องบ้านเฮาแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้ที่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่ได้เมตตามาวันนี้ก็ในฐานะกระผมเป็นสะพานบุญและเป็นผู้ประสานงานก็ขอกราบในเมตตาครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่เมตตามาเป็นลักเนาะเป็นที่พึ่งคือกับครอบครัวขึ้นสีขาวคือกับพระลูกพระหลานแล้วก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบุญกุศลที่ตั้งเจ้าภาพเปิ่นได้อย่างได้ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนขอให้ได้เต้ากันขอให้ได้เปียงกันจุผู้จุท่านจุผู้จุคนครับอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพแล้วก็ขอศรัทธาญาติโยมทุกท่านอยู่ดีมีสุขกันจุผู้จุคนสาธุสาธุลำดับต่อไปเจริญพรท่านในอำเภอได้มาพบปะพูดคุยอนุโมทนาบุญกับพี่น้องตลอดจนถึงพระคุณเจ้าสักน้อยหนึ่งเจริญพรวันนี้เราโชคดีท่านได้ท่านในอำเภอดีเปิ้นลุยการลุยงานมาตลอดขอเจริญพรก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับแล้วก็พี่น้องศรัทธาที่มาในงานกฐินนี้นะครับก็เรามีอย่างนักกะว่าจะได้รู้อูนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ว่าร่วมกันมากฐินมาร่วมมาทำบุญด้วยกันนะครับในโอกาสนี้ก็ต้องยินดีต้อนรับสู่แม่เมาะนะครับแต่ที่มาจากหลายที่เนาะและก็สำหรับคนบ้าน
เฮาเองคนศพพาดคนศพเตือนเองนะครับคนไม่เหมาะเองก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ว่ามีศรัทธาอยากทำบุญด้วยกันนะครับขอบคุณครับสาธุลำดับสุดท้ายนั่นเจริญพรท่านสสชนธานีเชื้อน้อยนะสสพรรคก้าวไกลเขต 3 ลำปางได้มากล่าวต้อนรับแตนนะอาตมาภาพขอเจริญพรกราบนมัสการนะครับพระอาจารย์สาธิตธีรปัญโยแล้วก็พระอาจารย์ทุกท่านทุกรูปนะครับแล้วก็ขอสวัสดีนะครับท่านประธานกฐินนะครับในวันนี้แล้วก็รวมถึงท่านนายอำเภอพนมพรนะครับท่านนายกสมบัติแล้วก็ท่านรองนายกสุวรรณท่านรองนายกสุนิสาและรวมถึงการไฟฟ้านะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์นะครับในฐานะของตัวแทนของสถาบันธรรมาภิวัตรก็ขอต้อนรับนะครับนักศิลป์นักบุญทุกท่านมาว่าวันนี้จะเป็นการมาติวัดครั้งแรกนะครับหรือหลายครั้งแล้วถือว่าวันนี้หมู่เฮามีบุญร่วมกันนะครับขอทุกท่านติดองค์ทานนะครับสนับสนุนกิจกรรมของสถาบันธรรมาภิวัตรการกระทำของหมู่เฮานะครับเป็นการทำนุบำรุงพระศาสนาแล้วก็ขอหวังว่านะครับปีหน้ากฐินปีหน้าจะได้พบทุกท่านมาสนับสนุนสถาบันธรรมาภิวัตรเพื่อเป็นรักเป็นแรงเป็นตีพึ่งทั้งใจครับของหมู่เฮาเจ้าแม่เมาะนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านในวันนี้ตัวครับขอบคุณครับสาธุก่อนที่จะฮับปอนเนาะมีญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญโดยเฉพาะโรงทานประมาณ 3-40 กว่าโรงทานมีคณะกรรมการที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรเปิ้นทำแกงเพชรข้าวสวยแม่กาบแก้วสีอินแก้วแม่สมใจปีบ้านใหม่แม่บัวเย็นจันทบทำขนมและน้ำดื่มนะพระสุทธิชัยถาวโรขนมแซนด์วิชนะท่านสสชนธานีเชื้อน้อยเป็นน้ำส้มเกล็ดหินมะนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลศพปาดเป็นข้าวห่อคุณบุษบาจันทิพย์คุณรัตนาอินตาเป็นข้าวกะเพราไข่ดาวคุณโยมชนิภาบุญมาเทพคุณโยมกมลเดชอุดมเวชยนันท์เป็นขนมนะท่านหน่วยประจำจังหวัดสภาองค์กรของผู้บริโภคจังหวัดลำปางซึ่งวันนี้ท่านรองประธานสภาท่านอาจารย์นิกรผู้ช่วยศาสตราจารย์นิกรพงษ์กิ่งแก้วเปิ้นก็ได้มาร่วมทำบุญโดยเปิ้นเอาขนมจีนน้ำเงี้ยวมีกรอบน้ำดื่มมีคุณโยมมาลัยแก้วปัญญาฟูมีคุณโยมอัมพิกาวงวังเป็นน้ำดื่มมีคุณโยมนัทธินีธีรคำนะเป็นพัดพริกแกงสดไก่ไข่ดาวลอดช่องมีน้ำนะแล้วก็มีพระณัฐวุฒิสิริจันโทเป็นน้ำหวานคุณโยมดารณีผ้าชีวันเป็นขนมจีบสอบต.อุเทนแก้วจมคุณโยมวัชราพรทายรินเป็นขนมโดนัทจิ๋วคุณโยมคำสุขโยธินเป็นพัดมีกรอบขนมจีนคุณโยมกรการเลิศหนองหานเป็นต้มไก่โรงเรียนซบเตินเป็นขนมจีนมีคุณสมศรีอินทวงศ์เป็นก๋วยเตี๋ยวพัดคุณป้อสีโพแก้วสายข้าวเหนียวหมูกระเทียมน้ำดื่มท่านผู้ช่วยสสวัชรพงษ์แก้วมาลาคุณโยมมัชชิมาแก้วมาลาแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านสวนป่าแม่จางเป็นผัดซีอิ๊วมีท่านรองสุนิสาทิจูเป็นข้าวมันไก่มีคุณโยมอัมพรวงอ้ายเป็นขนมจีนน้ำยากะทิรัดดาวันปันเตแคบหมูไส้อั่วข้อนึ่งแต่เจ้าไอ้หนานวุฒิชาติบอกว่าบ่ได้กินน้ำพริกถ้าจะไปบัดดาลเพิ่นมดเหี่ยก่อนนะมีคนโยมท่านผู้ช่วยพิชยาที่มาท่านผู้ช่วยลอยคุณโยมอรพินเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวมีคนโยมศรีวันมณีวงศ์เป็นน้ำส้มดีโดคนโยมอ้อมแต่เป็นพัดซีอิ๊วคนโยมประนอมเปี้ยสายเป็นน้ำสมุนไพรคณะบ้านโคกหัวจ้างเป็นส้มตำกองจิตอาสากฟผ.แม่เมาะสครีมแล้วก็คณะพี่น้องบ้านทุ่งโป่งตำบลเมืองปานอำเภอเมืองปานเป็นไทยแล้วมีแหมหลายท่านที่บ่ได้มาร่วมกินร่วมทานกันในวาระโอกาสนี้ก้าวกับผมต้องกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาทุกรูปที่เมตตามาร่วมกิจกรรมผมเองบอกค่อยมีเวลาไปตอบสายมือแตนมือครูบาอาจารย์พยายามจะปลีกตัวมันมีเวลาแต่งานมันนักหนาจารีในพื้นที่ถ้าวันไหนมีเวลาก็จะไปวันก่อนไปที่เวียงป่าเป้ามีเวลาแล้วก็หลายช่วงก็มีการมีงานแต่ถ้าหลังจากนี้ไปถ้ามีเวลาช่วงไหนจะไปตอบแทนวันนี้หลวงพ่อดอยเปิ้ลมาเพราะว่าเปิ้ลหมายไว้ว่าจะไปเทศมหาชาติ
ในวันที่ 17-18ถ้าจะได้ที่จริงมีประชุมสภาผู้บริโภคนะเดี๋ยวจะได้ดูคำกรรมว่าจะยังได้ อาจจะต้องไปตรงปุ้นนะต้องกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงทุกรูปที่สำคัญที่สุดท่านเจ้าภาพกฐินประธานกฐินแล้วก็ญาติโยมผู้มาร่วมกินร่วมทานท่านนายอำเภอท่านสสท่านนายกท่านรองนายกญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญกันขอพารานิสงส์ผลบุญที่หมู่เฮาได้ตั้งใจตั้งจิตกระทำไว้ดีแล้วนี้ขอจงมาเป็นตบะเดชะเป็นพระวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่งพระคุณเจ้าพร้อมกับญาติโยมทุกผู้ทุกคนนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญเข้าถึงซึ่งโลกียะและโลกุตระสุขกล่าวคือมรรคผลนิพพานอันเป็นการสิ้นทุกข์อันเป็นการดับทุกข์โดยเร็ววันทุกคนทุกท่านด้วยกันเถิดสาธุสาธุสาธุอาจารย์ก่อนที่จะรับพรพอดีคุณน้องพนิตราพรหมมินทร์พร้อมครอบครัวจะมีผ้าตุ้มนำมาถวายครูบาอาจารย์นะครับเดี๋ยวขอน้องพนิตราช่วยส่งผ้าให้กับน้องบ่าวได้ยกถวายทีละองค์ยืนขึ้นเลยยืนขึ้นเลยยืนขึ้นจะก้มตัวลงน้องยืนขึ้นยืนขึ้นเลยส่งต่อไปส่งต่อองค์ละผืนนะครับทางเพศเอาไว้ห่มยามหน้าหนาวแต่ตอนนี้จะเข้าหน้าหนาวแล้วครับเป็นผ้าตุ้มครับเป็นผ้าตุ้มเสิร์ฟเลยส่งองค์แรกนี่เลยองค์ส่งต่อเลยนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลศพปาดเดียวอยู่ก่อนเนอะคุณโยมพนิตาพรหมมินทร์จะมีผ้าคลุมตุ้มไว้เข้าวัดนะจะแจกหลังจากที่เขาไหว้พระจบแล้วตอนนี้กำลังแจกอยู่ตรงนี้หรือเปล่าผ้าของอันนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุฟังแจกเลือกก็ได้รอไหว้พระกรรมก่อนครบหรือยังรอไหว้พระเสร็จก่อนค่อยแจกเนาะอันนี้ถวายพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ก่อนนะฮะครบแล้วครับโอเคลำดับต่อไปกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์เจริญพรญาติโยมทุกท่านได้รับศีลรับพรเนอะเจริญพรตั้งใจรับศีลรับพรเนอะยะทาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันโตสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทมณิโชติระโสยะถาวิวาชันโตสัพพโรโคสันโตมาเตภวัตตารายโยสุขีขายุโกภาวะอภิวาสิเรสานิจังโวตปัจจายโนจัตตารโอมาวัฏันอายุวันโนสุขังภาลังกาเลนะทินนะปัญโยเวตามาชาลากาเลนะนังอาลิเยสุโอโชโพสิตาเทสวิปัสสนามานาตัดวิปุลาโหติทักเยตัตถาอนุโมทันติยะวัจจังกโรนติวานาเตหินาโอนาญาสาภาคิโนตาสมาปะอาวานาจิตโต
นางมหาภาลังปุญญานิละโลกมิงติปานินานติภวัตุสัพพมังคารังขันโตสัพพเทวตาสัพพพุทธนุภาเวนัสตตาโสทิภวันภาวะโตสัพพะรังรักโตสัพพะเทวตาสัพพะธรรมาเวนัสตตาโสทิภวันตุเตภวัตพามังคาราขันตาพระเทวสัพพสังฆาโนภาเวนัสตตาโสทิภาวันตุเตอันธรรมยังสาลุการังกโรมะเสสาธุสาธุสาธุบัดนี้บุญทานเสร็จบุญสิแล้วนะครับขอทุกท่านภาวนากันสักเล็กน้อยเนาะเราจะได้แผ่เมตตานะครับเจริญพรทุกท่านได้ยืดตัวให้ตรงเอามือขวาทับมือซ้าย หลังจากนั้นก็หลับตาลงเมื่อหลับตาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อเห่านั้นสูดลมหายใจเข้าลึกๆเบาๆหายใจออกยาวๆเบาๆหายใจเข้าลึกๆเบาๆหายใจออกยาวๆเบาๆหายใจเข้าบริกรรมหรือภาวนาในใจว่าพุทธหายใจออกบริกรรมหรือภาวนาในใจว่าโทเอาสติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมของเรานั้นมาไว้ที่ลมหายใจถ้าจิตมันแวบออกไปก็ดึงเข้ามาจิตมันแวบออกไปก็ดึงเข้ามาเมื่ออยู่กับลมหายใจสมาธิแปลว่าความตั้งมั่นสมาธิแปลว่าความแนบแน่นถ้าจิตของเราตั้งมั่นหรือว่าแนบแน่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเมินเนี้ยสมาธิมันก็จะเกิดขึ้นในเวลา 2-3 นาทีต่อไปนี้กระผมอาตมาภาพจะงดใช้เสียงเพื่อที่จะให้พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ญาติโยมได้ปฏิบัติกันอย่างเต็มที่ขอเจริญพรจิตตัสสะธรรมโถสาธุการฝึกจิตนั้นเป็นความดีเพราะจิตตังทันตังสุขาวะหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์และญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันหยาดน้ำแผ่เมตตาแบบพื้นบ้านล้านนาพร้อมกันณบัดนี้อิตังตานกัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจจังอิตังสีระกัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจจังอิตังปาวะนากัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจจังย
ยังกินเจโกสลังกัตตาพังกัมมังสาเปหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันโตโสนันโตโตเยเตวาอัสสมิงทาเนอาจิคาตาทิกายโยกาสัตตาโหนโตสัพพสัตตาโสขีอัตตานังปาริหารันโตมาตาปิตาสุกิตาโหนโตโตขาปามนจันโตสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนโตโตขาปามนจันสัพเพปิยาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนโตโตขาปามนจันโตสัพเพอายัตตาสุขิตาโหนโตโตขาปามนจันโตสัพเพเทวาสุขิตาโหนโตโตขาปามนจันโตสัพเพอาจาริโยปัจยาสุขิตาโหนโตโตขาปามนจันโตสัพสัมปตินังสามิชันตุโวต่อไปจะได้กราบลาพระสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับวันตามิพันเตสัพพังอาปาราทังคามาธาเมเตมยากาตังปุญญังสามินานุโมตาพังสามินาตังปุญญังหังตาตาพังสาธุสาธุอนุโมตามิจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะราสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวแห่งกรรมปีนันนำไว้พระกรรมก่อนพระกรรมอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิลำดับต่อไปขอนิมนต์ครูบาอาจารย์ช่วยแจกผ้ากับนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุนำโดยคุณคณะของคุณโยมพนิตาพรหมมินทร์เจริญพรคุณโยมพนิตาพรหมมินทร์ไปตั้งหน้าคุณเนอะแล้วก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ไปตั้งหน้าคุณครับจะได้แจกผ้าปันคอเฮือกะโยมยกไปเนอะนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลศพปาดมาเข้าแถวหน้าศาลาเนอะต้องอนุโมทนาบุญกับท่านนายอำเภอแม่เมาะท่านนายกท่านสสชลธานีเชื้อน้อยพี่น้องการไฟฟ้าท่านรองนายกญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มาร่วมกินร่วมทานกันเนอะแจกผ้าตั้งหน้าพุ่นเนอะกับขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนทุกองค์นะครับกับขอบพระคุณป้อยแม่ศรัทธานาบุญทุกท่านนะครับ
ที่เมตตามาร่วมทำบุญกฐินสามัคคีณสถาบันธรรมาภิวัตน์อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางในปีนี้ เพื่อที่จะได้ปลดหนี้ก้าที่ดินเพื่อกับทางวัดนะครับ ขออนุโมทนาขอบคุณคุณน้องพนิตาพรหมมินทร์พร้อมครอบครัวญาติธรรมโดยเฉพาะคลื่นสีขาวทุกตนทุกองค์สรัทธาทุกท่านทุกคนอันนี้สถานีวิทยุ FM 96 วัดพระธาตุดอยสุเทพพี่นานวุฒิชาติก็เป็นตัวแทนมากับคณะศรัทธาขออนุโมทนาครับท่านพระครูใบดิกาประเสริฐประสันโนน้องพี่โหน่งอภิญญาพี่ประสันโนจากวัดดอยสุเทพขอบพระคุณนะครับคณะศรัทธาของน้องขวัญชุติการวงชมพูบ้านเมืองกายอำเภอเมืองเชียงใหม่ขอบคุณคุณแม่นงนุชไข่งามคุณแม่เครือวันดวงปันสิงห์คุณปุญญนุชพันชัยคุณพี่คณาพรปักคำนาชากาแฟขอบคุณคุณแม่จันเพญแม่จันเพญคำโมทาแม่แก้วคำแก้วแม่พัฒนันที่มาร่วมบุญกันนะครับขอบพระคุณนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนเฮาจะได้ปลดหนี้ก้าที่ดินให้วัดเพราะว่า200,004จ่ายไป260,000ก็จะเอาเกือบ400,000ฉะนั้นก็จะต้องปลดหนี้ปลดสินกันวันนี้ขอบคุณนะครับทางในส่วนของทางสกรรมหนึ่ง สตัวนะครับสกรรมหนึ่งคนโยมจะแจ้งยอดหนูมดมาตังเพลูกมานิกรรมนะอันนี้เงินกฐินของการไฟฟ้า5,000เป็นเช็คเขียนลงหันกรรม 5,000ของการไฟฟ้าเนาะประกาศยอดเลยการนมัสการพระคุณเจ้าทุกลูกทุกองค์นะเจ้าและสวัสดีนักศิลป์นักบุญที่เข้ามารวมในวันนี้เนี่ยเจ้าน้องพรพิมลเครือวิเศษเจ้าหน้าที่การเงินบัญชีที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตน์ขออนุญาตแจ้งยอดการทำบุญนั้นในครั้งนี้รับทำบุญผ่านบัญชีที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตน์6718 บาทรับทำบุญในวันนี้จำนวน 19,998 บาทรับผ่านเช็คธนาคารอีก 5,000 บาทรวมจำนวนเงินกฐินในครั้งนี้ 175,716 บาทเจ้าทุสาธุอนุโมทนาบุญยอดแห่งกรรมจะยอดกฐินในครั้งนี้ขอแจ้งอีกครั้งรวมทั้งหมดจำนวน 175,716 บาทเจ้า
บัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตรณีห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินกฐินทานกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสนายืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตรณีห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจสร้างหลักชัยชีวิตไว้พึ่งพิงทานศีลภาวนาทำให้ครบถ้วนเกิดสุขแท้จริงเพิ่มบุญกุศลสูงยิ่งบุญทอดกฐินทานสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตรณีห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศล